望现代要高了咪真高要能够吞杯界限很ให้บอมที่สู่เราผู้แบ่งทางไว้ไกลเราทวนและน้องหิมที่ได้บอมข้างรวยนิ้วที่กูเทน้องรวยๆกันเองเราเดียวลงกับมันก็ช่วยเขาน้องđã thoát bằng đi tình sinh dễ là lòng trong ring mây cái sớm hơi nếu tiên in đau bom đi thế lúc mây có in thì mây phong linh su na xian mây có băng kriu lao nhiều men có loa lao in sung mây có lu ngắm khó đằng sau xian đại mây ban rui nhiều to câu ba lao thuê nông đi rui cả đi lao khói đi lung cả bên có thuê khâu nông đã thoát bằng đi tình sinh dễ là nông trong ring mây cái sớm hơi nếu tiên in đau bom đi thế เข้าเป้าเลยนะ10 15 am ให้กูมันเตากันกันให้กูมาตัดไก่ปนี้นะบ่มีตรงแท้ให้กูมาเตามินิตปะได้ขัดปงูขัดหลงเขาอันนี้ตรงมงให้เขาปนี้แท้ขัดได้เลยนะทุกนะใส่กองบอมไก่ไหม congregation ก็ไว้เขาฮู้กระทรวงนาทีไทยเหล่านี้มีกี่ทูอันนี้ตรงรากายไก่ทันกัดกุนมีตรงมงเขาให้มีตรงแรงไก่มุนให้อันนี้ตรงเท่าเป้าเลยนะล้าแล้วนะตัดกุดกันเพ่ตัวถ่ายอันนี้กระบำเขาแต่ให้กูมาดึงเรานะมาตาขัดบำนี้พิจาเทใส่ตรงมงของอารัมธนาของแบปติสเชิร์ช IBCC รากายไก่ทันกัดกุดมีตรงมงเขากระตูสุนะเท่าเป้าสุโลนี่ไหมกระสันสาวิมังสาบเขาไกสังหลงไทยไหม General Secretary โคปุนก็ไม่เรนะให้กูมาตาเราพวกนี้ก็แต่อาคัมปนีสุโลนี่ไม่เรนะอันนี้ local church และ in church pastor ก็ไม่เรก็แต่ลอยหน้าตันทันโลพวกนี้ก็ในแต่เต่าทูให้กูมาเท่าดึงพวกนี้เท่เท่าดึงแล้วนะมีเต่าบวกทั้งไปเจียงรีแต่พวกนี้เท่ก็ในเท่าดึงก็ในใส่ไทยไม่ก้อยนัก congregation ก้อยในเท่าดึงโลกของไทยก็มันเต่าทูนี่เป็นนิ่งทุกไม้คริสตาจันเขาเท่าเป้าสุโลนี่ไม้อันนี้ไว้ตรง general secretary คันนี้อันนี้ตรง in charge pastor กับตัวลอยหน้าโลนี่ไม้ก็ในแต่มีตรงบวกทั้งให้แต่กูเล่าของกูมาแจ้งไว้มีตรงไทยฮัลโหลไม่ก้อยในนี้ถ่ายดึงหนูเท่กงคนนี้ถ่ายยูนิฟอร์มปูมีไว้หลังแต่ไม่กุนจะเท่าตะกูเลยท้อยูนิฟอร์มปูมีนนยุดนนไว้ตะเขาไว้สิสิงไก่เป็นนี่นี่สตาร์ทเอาติลูกสวยมีนนดิ่งตรงนี้จะเท่าจะเท่ากันเท่าสั้นมีหลังผมเท่าเขาจะเท่าเฟซดิ่งเตี้ยเท่ามีตรงกำเปากระแปงทั้งดิ่งบ้านไม่กวยปุ่นี้กระหลงเขาดิ่งบ้านไม่กวยปุ่นี้ตัดกวงนะบ้านไม่กวยปุ่นี้ให้กุมันเตาทุ่มมาตาขัดราวงจันเขาไม่กวยนักกิ้งริมเล้าขังเซงหอยเตาให้อันนี้กวยตรงเท่าเป้าเลยนะมีตรงบ้านริกเสียมมีตรงรากายไก่ทันให้ราวงตะเขากัดกุลงมีตรงตานแต่ตานปุ่นี้เท่มีให้อันนี้อุกกันติ้งสังนะนิ่งวงใหม่ขันนี้มังมาบ้ามีตรง
นังแต่ให้อาศัยทั่วนิ้วตรงบ้านเลยอันนี้ตรงมิกเลยเฮาเตานะบำเทชามีตรงละบำให้ก็มาตักขัดสักหวังสุไม่สุนะรากวังตะสักหวังสุเลานะไม่ไว้นมาตักขัดกิ้งริมเรากันนี้ไทยอันนี้ไว้ตรงมินิสเตอร์ตัวนี้นะตานี่ไม่ตรงตาแต่ก็มาตาเราคนนี้ไทยมันต่อมินิสเตอร์ก็เข้าใจสิเราไม่ตรงไทยฮัลโหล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 ไรเลี้ยงไม่เขาก็ต้องระวังตาถึงกูเอ้ก็นั่นไม่ไงมินิระวังตาถึงกูบังของไงแต่ไม่ลงไว้กลำกูท้อติ้งแสงน่ะก็ขันว่างไม่ตวงติ้งมีเรนราน่ะไม่ได้ตาน่ะว่างไม่ตวงไต่ success ที่สุดแล้วไม่ตวงติ้งมีใส่ให้อารมณ์ทนาวง Baptist Church ใกล้ไม่ระวังตะกลุ่มไม่ไกลกระเสียมแล้วไม่หายไม่ไว้นั่นในลาบังกันนี่ระวังแต่ไม่ไว้นั่นทุนกูบังกันนี่แต่ไม่ลงไว้เอ้นกังตั้งรูปบ้าไม่ไว้กระแปงกระแสงที่ระวังแล้วไม่ไว้นี้ไม่ไว้นั่นระวังแต่ทุนกูมีกันให้ลาสังโฆแต่ไม่ให้กูมาสะตอเลยนี่เท่ก็มาไรไม่เข้าให้ส่วนไม่อารีนะไม่ต้องเต้าให้ล้านปลอปนี้กุมเราคนนี้ที่ตายควายแบกที่นั่นอารมณ์ไม่ต้องธนวัง Baptist Church ต้องควายแบกที่นั่นลูกขัดสวรรค์คนนี้ที่ตายคงไปให้กี่แค่นั้นนะribbon cutting สโลนะ Bible เสียมขัดปลาเรากุมเราคนนี้ที่ตายกลุ่มเราคนนี้ที่ตายไม่ไหวนะรักไก่ลงก็ตายไม่ไหวนะ proceed สุดสมโคทำไมกุมมาสะตอเลยนี่เท่ไรไม่ขังให้ไม่ต้องเต้าให้ก็มาลาโลกันนี้เท่ก็เราคนนี้ที่ใต้ควายแบกที่นี่รู้แต่ก็มาสวรรค์ไม่สู้กันดีวะให้ไปตรงแท็บเล็ตเต่าแปะก็ฮิโลไม่ให้ล้านปลนาปาโลปนี้ก็เราคนนี้ที่ไม่ไหวนะกิ้งสัมเราข้อมาตะขัดมาไม่ตรงเต้าให้ไกจังลงไทยไม่General Secretary Irina Rawang Kanina Rawang Bumang Than Mezan เขาไม่ต้องตอบเป็กให้ลาวไม่ต้องไทยไม่เขาให้ฮิลบะไม่ดูเนี่ยนะป้าปลบนี่เท่ New Church Building Thanawang Baptist Church RBCC dedicated by Gachanglong Thai Mai, General Secretary Khapum, RBCC, on 23rd December 2025. เราคนนี้ไต่ไม่ว่านักขังรู้ไต่ควายแบกท่านนี้สวรรค์ไม่สู้กันนี่เท่า
วันนี้บ้านผู้ละข้อถึงกูถึงเทรู้ให้ส่วนสุยเนี่ยส่วนโลกันเทกุมเรากันที่ใต้ไม่ว่านักขังไอรินาบาบลบัมขณะทุปาปลนี้กุมเรานะไม่ให้กัดติ้งสโลนะกันนี้ที่ใต้ไม่ว่านะล้วนมีขังตาไอกลุ่มเราปนี้ขณะบาบลบัมให้กลุ่มลูเขาสุยในปะไดบูเขาเห็นแล้วไม่ต้องรายการแต่ไอ้ก็มาปาโลนี่เท่ร่างนุนกวยไตล้านปะโรไรนุ่งไก่คำกวยไตล้านปะโรหิมได้ไม่หวังกดดิ้วขังหิมได้ไม่หวังคิวเท่าโซ่ก็ไม่หายรีงั้นไม่ไก่เป่าหิมได้ไม่หวังคิวเอแต่นะก็ลุ่มลูสู้ในประเดี๋ยวต้องสมัยก็เห็นแล้วเว้ยไม่ต้องทลายนะไม่ว่านักเขาระวังต้องสวยมที่เราไม่สุขดีวะก็มาไอ้ไม่แก่คำไม่กับปลอกกัดติ้งสโลกันนี่ที่ตาไม่ว่านักเขากลุ่มสองขังตาไอ้กันสารุดับนี่ใส่อารมณ์ธนากวงเชิร์สใกล้ทันระวังในตีโลไม่หายมิสเตอร์ไกสังลงไอ Zonal Secretary ขปุ่ม RBCC เรน่าผู้ระวังน่านเป่าระวังขันนี้บุมังท่านมีจันเขาไม่ต้องร่างกายหายกัดกลเทก็มาไอไม่ต้องริบันให้กัดติ้งสโลไม่ต้องไทยมาตักขัดให้สุขวังสโลนาปีบุงไก่หลอกข้อไอกลุ่มลงไหมปุระวังมีนังตะกลุ่มขันนี้นังตวงตานมีบางครั้งสโลไม่กายหายล้านปลาไม่หายอันนี้ลงนี้นังขังล้านปลาเว้ยเตามีกายหายขันนี้อันนี้ลงเขาหายนังรู้กบันเว้ยมีกายคำหายนังเขาวังนี้ไม่ไหวขังเทลาเราตั้นตะละเว้ยมีกายนวลหายไม่นวลเขานังต้องกายสันพุ่งตั้นไม่กายคำที่สุดละเว้ยกายเป่าเยซูคริสต์จันเขาอันนี้กายกลัวไว้อาเมนไม่ว่านะกดสัมแล้วเขาต่อทอกกระลงทุกกดรับในใจ responsive reading ใจบันใจก็ใส่เราคนนี้ใจก็มากระกันใจก็มาอาชาลดับนี่ไม่ว่านะบอลไม่ว่าแต่ก็มาดุงไก่เราดอไอ้ดุงก็ใส่สุยเราบันนี้ได้ตายกันได้ดินเท้าสองตะขังไอ้ซาเราบันนี้ก็บ้ามเดี๋ยวเจ้านะก็มาดุงไก่เราปะท้อกระบำใจก็ใส่รวยเรากันนี้ได้ตาเราหวังตาสักวังสุไม่ส่วนนะไม่ว่านะไม่บ้ามคนน่ะมาตักขัดดิ่งเท้าเราปะท้อผมเราคนนี้ที่ใจอันนี้อุบายเขา responsive reading นายเมตาไม่ว่านักศิลป์บางคนเองจะเป็นลงไรเอ้ทิ้งปูกันดีดาไม่ปูเราหวังหิมเขากันดีเมตากันเล่าไม่ปูนายพอเราหวังหิมเขาเราหวังไม่นวลตาส่วนท่านเล่าไม่ปูเราหวังบ่มังท่านไม่หิมเขาอันนี้รวยมีกายหายกายกุเราเทระวังตากะโลไม่บำคังท่านไม่ระวังลาด
มาทิวปากริวมีบามคังมันใส่กวนกวงนาไทยโลนาริงเท้าดนาหิมไดนาบะไม่เยซูคริสต์ตวงกายซ้ำเดินมีบามคังละดิ่งทันตวง ordinance กันไอโดยลมเมเลมันยาเตกตูตานสิ้นมีบามคังอันนี้รวยคริสเตียนนาวส่วนสวลไม่บามคังอาลาวนุนตากากุดไม่อินซัมโลไม่คันนี้สร้างจาลไม่บามคังไทยอินใบไม่คันนี้ส่วนสีจังสีมิตาสมลไม่บามคังลุมไม่ไว้ตากเสียมเท้านาอินท่านไม่นุนตาตีนถุยแล้วไม่บามคังป้าไม่นุนลุงไหลว่างไม่คันนี้ระวังวังดีตีได้ทั้งไม่บามคังผู้ขันนี้นานเป่าขันนี้บุมังท่านไม่จันเขาร้อยไม่เขาสนาไอมีกายหายระวังตะกะโลไม่บามขันนี้กระตานตานไม่บามคังกัดปัดโลกันเทจุไม่ตาวอะไรกายสั่งลงไทยไม่ Journal Secretary RBCC ไอรินาปูระวังนายเป่าระวังคันนี้บ่มังท่านมีจันเขามีกายหายกายโกลุมิตวงเทงำคันนี้หิมได้ไหมกระปุ่มหายกระตวงสุดิวอาเมนไม่ไหวนะกระบำบังกระดุงไก่หลบปุท้องกุมเราคันนี้ที่ใต้มาทั้งกริณาโมเดเรเตอรินากะลาลุดามิสุกันอยู่ทั่วอาการให้ตัวเขาเรียนมิสุเหล่านี้แท้ฮัลโหลHello. นี่ตาวทุระวังตะทวนนะส่วนมีกันให้กุมนำมาตะกัดลาละโคนี่กุมนายตาวตะทวนนะส่วนไม่ต้องหูเขานี่ลุงกวยมาตะกัดกุนนะระวังเขาสิละโคขลุ่มเขาชนกูเทกันกระทุยนะข้าเราตันมันมาระวังตาวหินี่นี่ลุรุยนังตะทวนครั้งอันนี้ดิ่งกระสุนนะบ่แม่นี่ต้องลุงสิงทั้งด้วยนังตะทวนงำครั้งอันนี้ลุงสิงทั้งด้วยส่วนลงงำครั้งอันนี้เขาปุ่มตันตีแล้วก็ต้นเงินนำไปแก่เราครั้งนาซเรตจีสุจันกัดกุนในอาเมนฮิมนัมเบอร์ฮิมได้ลูสินกวางไม่กวยนะเจ้าเราครั้งฮิมนัมเบอร์48ปกบอกไม่ให้ได้ยัยใกล้ปกคิวทุกสิ่งไกลหนาเพราะว่าไม่ไพ่ป่าคอเขาลากระหิมที่ได้โคเฮ้จวกเราไม่นุนเลเสียนปุยรักใจเดาโวนหิมได้ไม่ปูตาสักครั้งวิชวนโคว่างเพราะว่าไม่จะหายควันรันนาชวนดีโคชวนนากะหิมดีได้โคเพราะว่าไม่หายได้เยกะลัดงำเมเท่านาสวนโนเท่านาสวนโนสักครั้งเมงำกวงที่หายกะตวงเมชวนนากะหิมดีได้โคเฮ้จวกเราไม่นุนเลเสียนปุยรักใจเดาโวหิมได้ไม่
วนโคว่างเขาว่าไม่ตะหายควันรันนาทวนที่โคทวนนากะหิมที่ได้โคเขาว่าไม่หายได้เย่จำเป่าเราโวเท่านาสวนโนเท่านาสวนโนเฮกันดีไม่จัดไว้เล่ในลาโคทวนนากะหิมที่ได้โคเฮทวกเราไม่หมุนเล่เสียนปุยราไตเดาโวพิมได้ไม่ปูตาสะควงรุยทวนโคว่างเบาบ้าไม่ทหายควันรันนาทวนที่โคทวนนากะหิมที่ได้โคเบาบ้าไม่หายได้เย่กะจันทันเนเท่านาสวนโนเท่านาสวนโนเก้าวันสระไว้เลมันใส่ไว้ทวนโนทวนนากะหิมที่ได้โคเฮ้ทวกเราไม่หมุนเลเสียนปุยราไตเดาโวพิมได้ไม่ปูตาสะควงรุยทวนโคว่างเบาว่าไม่ทหายควันรันนาทวนที่โคทวนนากะหิมที่ได้โคไอ้กุลเล่าไม่บำบุปุยบำเมนางอาตาดายเยอาตาสุงเลาโวกะบำทุยนางเขาไอ้กุบำนี้นางอาตาดายเยเฮทวงเล่าไม่ปูข้าเล่าไม่ปูใจเล่าไม่ปูไอ้ริกุนไหนนางเงกุเล่าไม่ปูนางเขาหุ่นนาไอ้ตัวบำนี้เทนางอาตาดายเย่ปาบรุยคันบุคอจันคุยกันเขางังเล่าคุยบำเมนางอาตาดายเย่อลุกเรียนราคานางอาตาดายเย่ไอปิงลักเคนางอาตาดายเย่เฮชวงเล่าไม่ปูข้าเล่าไม่ปูใจเล่าไม่ปูไอริกุนไหนนางเงกุเล่าไม่ปูนางเขาลุ่มนาไอตัวบำนี้เทนางอาตาดายเย่เจียมไม่กวางภูเขากันไล่ดัดมักไม่ไกลไม่ปั๊มเมอายุงกับภูมิให้นางเขางังเหล่าเททิ้งเสียงลุกสุดไม่ไอสุดดิวเขานางอาตาดายเย่เฮทวงเล่าไม่ปูข้าเล่าไม่ปูใจเล่าไม่ปูไอริกุนไม่นางเงกุเล่าไม่ปูนางเขาลุ่มนาไอเดือบำนี้เทนางอาตาดายเย่กวางดีเลซัดไว้ว่างเลปีเรื่องไว้เบากันภูเขานางนายบำคนนี้เฮริงบ
ram tàu đai Riêng bóng cao đài tiếng sen tàu đai khâu ai luôn bầm đi Ai luôn bóng đi nắng ở tàu đai ye hết thuộc lâu mày phù Đi thuộc lâu mai khá lâu mày phù dài lâu mày phù Dài lâu mai phù ai đi gun mày nắng nghe gu lâu mày phù Nắng nghe gu lâu mai phù nắng khó dùng na ai thuộc bầm đi thế Ai luôn bóng đi về Ai luôn bóng đi về ทั้งโซโลครั้ง hymn number 471ระกวงลัดเวียนเขาอายติงบำเมngăn thuông mập na cả ta chuột mày khuẩn cáo đi cầu nhắc mày khâu hiện đại mày ca ai xuân đi ra quán là riêng khâu hai ai đi nghe đi nghe đi nghe nó mày phu à ra quán là riêng khâu đi nghe đi nghe đi nghe ra quán là riêng khâu hai ai đi bầm mê xoay mắt mày ra quán là riêng khâu ai đi nghe Xoay mắt quay ra quang là chuyện không ai đi nghe lùm xí mày ping mày quan dị à khang của khâu ring mày ra quán là bàn rồi ai ring âm đi ra quán là riêng khâu hai ai đi nghe đi nghe đi nghe vừa lâu mày phu à ra quán là riêng khâu đi nghe đi nghe đi nghe ra quán là riêng khâu hai ai đi bầm mê nó riêng khâu tiếng khâu rùi tàu mù ai thay thế in thui thế giới rùi à bà kiều thá lâu thế Krista rùi à ta an ninh tí su lâu thế ra quán là riêng khâu hai ai đi nghe đi nghe đi nghe vừa lâu mày phu à ra quán là riêng khâu hai đi nghe đi nghe đi nghe ra quán là riêng khâu hai ai đi bầm mê cái táo Krista là riêng khâu hai ai đi nghe Dân mày riêng người tiếng sen khang à ta bóng lò Ung hành thân mày ngầm người tiếng đi thủy ngắm lò Ra quán là riêng khâu hai ai đi nghe đi nghe đi nghe vừa lâu mày phu à ra quán là riêng khâu đi nghe đi nghe đi nghe ra quán là riêng khâu hai ai đi nghe program tao tu khâu mi sun na lan pan mai lu mi goi na son khang 373 hymn number ai ta hau thui lo ta mi goi na thau di na son lo ko
373 จิงบุตรรู้เขาเลยอินเซงเบคอยิสุสาลาเวไอนังตาปาลาสวยดัดจันลักไมราลาเรียนเนทิ้งเก่าทวงไหนริวทิ้งเก่าทวงไหนริวอลุงเขาเรียกวางราหิมกอดไม่ตายฮาเลลูยาไอในลาบะเมทันกูนาสวรรค์ยิสุอาคาอเดงบัมควายไม่ม่วงสิ่งไม่ควายเรือม่วงสิ่งไม่ควายเรืออาตากูไม่พูตาบัมสิ่งมาก็ไม่กันไม่เยก็ของสิ่งไม่มาก็กันช่วยไอ้ไว้ก็เดงเดียนเน่ทิ้งเก่าทวงไหนริวทิ้งเก่าทวงไหนริวอลุงเขาเรียกวางราหิมกอดไม่ตายฮาเลลูยาไอในลาบะเมทันกูนาสวรรค์ยิสุอาคาในริวกันในเขาในลาเทกบักนาในลาเทกบักนาเก้าไข่ตายตามาชุนนาตัดเรทันกูลูสวรรณาในลานาอาตัดเรในริวเขาตัดเรเส้นในริวเขาทิ้งเก่าทองไหนริวทิ้งเก่าทองไหนริวอลุงเขาเรียกวางราหิมกอดไม่ตายฮาเลลูยาไอในลาบะเมทันกูนาสวรรค์ยิสุอาคาVoi nang bam ka lo to ไม่กวยนะตากายไม่เล่าทวนร่างกายกายทันอารมณ์ธนากวงแบบที่เจอสตวงกายทันกายกุลไม่ตวงสอยเหี่ยมไม่กวยรู้คนไหนมีสุขันดีเท่าโดยนะเต่าท่อราวกวงเขาอันนี้ตรงดวนกวยกายกุลไม่ตรงรัสสวยใจไม่กวยนะปีบุมไก่ลอยตุยใจส่วนไม่เบียกทางใจหลบเป็นเทไม่กวยนะกลมเขาปีบุมไก่ลอยราวกวงบุมังท่านไม่หิมขังมันเนียเตกตูตานสิ้นไม่บำขังอลาวนนซ้ำเราไม่ขัดนี้สุ่มเราไม่บำขังราวกวงดีติดได้เท่าไม่บำขังปุรากวงไม่ต้องรักกายให้กายกุลกันเทอันนี้ตรงมินิสเตอร์เลยก็มาเต้าให้ดวนให้ใต้ไก่นะบ่ไม่ต้องสนะตาวนังตะทวนกะเลียงนะนังตรงริงมีตรงละเกียงกายอันนี้กิ้งสับตะคำบอกไม่นังจันเข้านังบังอันนี้กวยนังเรยตีแล้วไม่กายมีตรงรากายกระทันล้นเข้านังบังอันนี้กวยกุดงนะนังตะทวนกูไม่ตรงลูบอกไม่เจนไม่ก้อยนั่นเลยนะใจแล้วนะส่วนสับนับบ่ไม่ให้บอกไม่นังสาวเจนเทนังตะทวนกวยอันนี้ไตไก่ขังพระมาสุนายนบัมเฮไม่กวยให้ปุรากวงเรยกระเจ้าแล้วนะไม่กวยขังสอยเหี่ยมไม่ตรงควงกันที่สุดเราได้ขังปวกใหม่นั่งเขาอันนี้ตรงด่วนนู้นให้กัดกุลาไทยมินิสเตอร์เรยไม่ตรงร่างกายท่านกัดกุลาไม่ตรงปริกายไม่ราลปุนีใจเรานะบัมไม่กันนี้ผมลิงเบียกทั้งเรยกันนี้บายไม่เบียกทั้งเรยนะผมบอกไม่นั่งแต่ทวนกูไม่ตรงลำสิ้นให้ผมบอกไม่สัดส่วนนั้นนังบังอันนี้ไว้ตะไก่นะบังปุนีไอ
ตานปัดไม่กระถอยสาปัดไม่กระถอยปูบอกไม่นั่งหิมได้ไม่ต้องไล่แกงลูกแกงสุงำค้างไก่เปารากวางเลยอาศัยโทนางเรรักกายท่านอารมธนากวางแบบที่เจสเลยนะกัดกุดบ่ไม่ตรงรำในลาเขาให้อันนี้กวางกระดำลาบ่ไม่เขาก็เฮาเท่าไม่เคยรวยเส้นไก่ไม่เผาไม่กล้วยขังก็ทายไก่นลาตรงไม่ตรงพรามที่สุเล่าขังปูรากวางน่าปอกรากวางคันนี้บุมางท่านไม่รากวางกัดทุ่มเรอคัดสมัยรากวางจันเขาอันนี้ตรงดวนกวยกัดกุดกลอยแล้วนะสอยยามที่ละขังปูรากวางปองเขาสอยยามไหนเย่นาซาเรตจีสุจันเขาเลยอาเมนFor now I have chosen and consecrated this house, that my name may be there forever. My eyes and my heart will be there for all time. 2 Chronicles 7:16 Kalam thumi bam hai ata kalum bam khang ai rui kada launa la lo thai ai rui mi ra kai ti he kagan kathui na khau zauna gak lo puni mi tuang ragwang tuang ring me lat keng hai rina nai ba mi tung phom leng members kathui kai khun kathui akhania sai gong na kadam lan sam lo na bam bam mai ka goi nak ho gak lo mi tuang swai hiam akhani kadal lo mi tung swai hiam tai nai bam kan niwo tu mai he hu ka suang na saloni e me goi na ta gai mi lau thuan program haiให้ก็มาตายกุนบำเท11 samite 11:8 ตาวให้มินิตตสัตตายกุดกันเทอันนี้ก็ดวนตายขัดสุนตายไก่ปุ่นนี้ให้ก็มาตาวให้กัดกุดมีตรงตานตายตาโลกันเทริบอนกัดจริงตาโลเทอันนี้ไว้ขังเท่าเปารินตานสุยนตาโลเท responsive reading หลังลอยกันเทไม่ก็นะ opening song โซโลเทเอากรีนากัลลุมมีตรงตานแต่นี่ก็ตรงพาสเตอร์ในตาโลกันเททวนกูเทเต้ามาทั้งตรงดวนตัดไก่ตะขังอันนี้หูคนนายนะบ้าไม่เขาเตก็มาใจสุกไก่โลขังเทโปรแกรมไทยไลน์นะอันนี้ก็ตรงเสดิบเขาฮีโร่นะบ้าไม่เตอันนี้เขาเทสักควงขันนี้นิ่งโตไม่จะนะฮีโร่เอ้มีเขาให้ไอ้ก็มาปาโลนี้ The souls of the just are in the hand of God, and no torment shall touch them. They seem in the view of the foolish to be dead, and their passing away was thought an affliction, and their going forth from us utter destruction. But they are in peace, for if before men indeed they be punished, yet is their hope full of immortality. Chastised a little, they shall be greatly blessed, because God tried them and found them worthy of himself. As gold in the furnace, he proved them, and as sacrificial offerings he looked them to himself. In the time of their visitation, they shall shine, and shall dart about as sparks through stubble. They shall judge nations and rule over peoples, and the Lord shall be their king forever. Those who trust in him shall understand truth, and the faithful shall abide with him in love, because grace and mercy are with his holy ones, and his care is with his elect. อันนี้หูเขากันดีปันตีตังมาราซับราเรียกตัดเรานะอินซุมอินซีเรานะเซงสุไรตัดกันไม่หุ่นกวยที่เหรากวางตรงบ้านบางเขาบ่ไม่ตัวนักดีเท่าก็ไม่ปังไม่มันใส่หุ่นกวยเลยไทยกันไม่กวยแต่
กะนิวตรงคอยแจงไงกะนิวเรียนรานะ tormented สุบะไม่ affliction สุบะไม่ตัวนั้นนิ่งนะบะไม่มีแต่สันสีไม่ได้กะนิวกวยให้ราสับราเรียกตัดโลนะให้กุมรากวงตรงบ้านปวมได้ไม่เขากะนิวกวงนะแจงสุนะบะไม่กันดีรำเขาลุงโลนะบัมเขาตายกันนิวเรียนราไม่นี่ไกนะอาริวกันได้กะลำกิวทูมีตรงเอ็นบานกันดีให้ไกมักไม่รุยนะปฏิไกกะเสกตะไม่รุยอินไตตัวเขากะตรงกัลรินท่านไม่ปัดไม่จะกุมมากันนิวกวยตรงเฟสสุดนี้ให้กุมมาเตสสุมิตัวไงกันนิวมีกะกวยแต่ตาลอยนะตัดกันไทยให้กุมอิเซงครินะกันนิวกวยอินเตาทุสันไกมิโนไนปอบาเมจิสุคริสตาเรกนะวิซิตสุกงดับอินงกันนิวไนเรียวกุมนะกานปุนีคุยเต็มพวมไม่นายดลักไข่กันนิวกวยเห็นเบาไม่นายดลักไข่ให้กุมมากันนิวเรนะรากวงจงบำเพ็ญก็แต่กวงละนะให้กุมมากันนิวนี่รากวงไม่นนไทยจนกะเจ้านะหลงปุนีปอบาเมให้กันนิวตวงกวงติงแสงแสงสุนะบัมปุนีมีให้ลุ่มเหล่านะไทยกันไม่นอนอาคันนี้กะตวงลุ่มไม่ไผดิงไตติมนะดิงบ่มินหุนกวยเขารากวงเลยนะมีตวงลัดให้สวยจัดมังนะกะดีละเว้ยมีให้ไซธนาวงแบปติสต์เชิร์ชตันสานบัมมีให้อันนี้กวยเลยไทยฮูนักเขาอาสาดมังนั่นนะมีตรงรากายกายทันกัดกุดขังแจงรูนะตัดสัดสกิวนันนายมีเขาอันนี้กวยเรียนเจียนไหมคันนี้รากวงเรียนเจียนไหมนี่กวยตรงพาสเตอร์ก็ไม่กันดิปันตีปะลองนะตัดกันไม่ตรงมีขังตาอันนี้สักครั้งสุนันนิ่งเตาไม่กันลาปุนี้ก็ไม่เตะเลยก็เจ้านะก็ไทยไล่ปิบนะให้กุมันนิ่งเตาสัมเตาขังไอให้กุมนะมันใส่หนึ่งไว้จันแต่ปานดาวเหล่านี้Emeritus Pastor จันสุนสานิเท Reverend กบัมไกกาไม่กันไหนมีคนนำดูลงด่างไม่ไกดิมลงเผาไม่ Former leaders or ทำให้เท Pioneer leadersแต่สาเขาไรไม่เข้าใจคำหลวงเปารวงไม่ดีแคนไกทันลงไทยไม่ดีแคนลุมนิ่งลงเผาไม่ดีแคนบันเทาได้กาไม่ Christian Endeavor Leader นำกาเปาด่างไม่ Christian Endeavor Leader and กลันลงกาไม่ First Board of Director Independent Baptist Christian Council มีกวยเตเลตนะใส่อันนี้หูคนนะมักกันไม่พาสเตอร์เตอร์อันนี้ไว้นิ่งเต้าสังเล่าขังเทกันนี้ไว้จงบูมังให้ใส่อันนี้ไว้ปังเขากวางนักเจ้านะบ่ไม่ตัวไม่ไอลุมได้เลี้ยงไม่ไงกันนี้แพงนะบ่มกันไหนกันนี้เจียงรีนะหังซาตัวเหอันนี้ไว้ที่เหเจ้าละนะนุยริบริมนะเปลี่ยนไทยไอนังนี้ไว้สุบะไม่ตรงลุนได้อารมณ์เขานิ่งรับนะบ่มไทยเปลี่ยนนะบ่มกันไหนตัวไม่ไอดิวไกไม่ไอลุมไกไม่ไหนให้กุมันเต่าทุมาตาคัดอันนี้ไว้สักครั้งสุนัขกันนี้ไว้ตามีตรงกัดทันมีตรงรากายคนเต่าทุผิวเท้าปุ่นดิทินะอันนี้ไว้นิ่งเต่าเราไรนะกันนี้ไว้แล้วก็ดำลานสับนะบ่มไทยตัวไม่แต่อันนี้ไว้มินิคัดกันไหนอันนี้ไว้ silent prayer กะลงเขาแต่มักกุมนะอันนี้ไว้ดิ่งเราขังเง่ให้กุมลัดนะไอรินะนุไทยตัวเราไว้ไทยไม่เขาแต่ไม่ไว้นะตรงไก่ได้ขังเง่ไม่ไว้นะมาทิวนะสักครั้งสุนัขมาตะกัดเท่าดิ่งเราข้อไม่ไว้นะริบริมเราไว้ข้อมาตะกัด
ใกล้โลได้บ่ทองโปรแกรมตรงด่วนให้ฮู้กระทรวงนะปาไกโลนี้เทเตาให้มาทั้งเขาริวโลเมลัดสากองปนี้มีให้นำไกสิงกามสน Vice Chairman Building Committee ครีอันนี้กิงเตาปนี้มีใจลอยกันนี้ไทยนุกายไม่รู้ปุยปูพรมครีกิงเตาปนี้มีตั้งแต่กันนี้ไทยกำมุงลำราบไม่ Keynote Address กษันสามีกันกายเขานี่ไว้ตรงดีกันกดีจินรองไม่ Building Secretary กับเขาเรนะกลำกวยแต่กิงเตาสัมปนี้มีใจลอยได้กันนี้ไทยลาบไม่กันอลาวกวยอลาบไม่กันนายปุนี้กุมนับโปรแกรมแต่มาทั้งไม่กวยนะสินบัมตรงที่น่ะตัดไก่ปุนี้ไอปาไก่สวกลงมาคนสินี้ให้กุมมากระดวนอคัดสุนัตัดกดที่เขาตัวน่ะกุมมันนิ่งไทยให้กุมมีแรงเขาเรนะตองมาทั้งตรงดวนสุนันี่ตัดกดได้ขังอันนี้ไว้ตรง Vice Chairman Building Committee ก็ไม่เรนะมีตรงริวลงมีตรงรักษาตรงกันให้กุมมากวงลาลงไม่สู้กันอยู่ท้องใส่ตรงเฮก็มาตรงดิ่งสีเธอรำมักนี่ก็มีตรงกันแต่ก็มีสุดที่กระดาวกระดัดเลยนะสามมีตรงแจงเขาเลยนะมีก็มีตรงกันให้ก็มาโปรแกรมแต่ setting รวยงามนะบ้ามีตรงกันเขามีก็มีตรงเฮกระดาวสามมีตรงแต่สามมีแจงเขาเลยนะมีตรงดิ่งแต่ก็มาเราดัดนะบ้ามีตรงเทเรียกว่านักไทยนะบ้ามีเนียวตรง building chairman ให้ตัดก็ไม่เนียวตรง pastor ก็ไม่เรียนส่วนบ้ามีตรงเทก็มากระตรงรวนรีตอนนี้ที่นักขัดมีตรงริวเรามีตรงลาเตก็ไม่เรียนกระดีเรามีตรงลาเตก็มาป้าปันมันไปหูเขาก็มาเนียวตรงงงเป็นล้วนแต่นั้นติดนั้นนี่ก็มาอันสาเหล่านี้เนี่ยมีตรงโปรแกรมให้กษมเท่ามีตรงงานเขาก็ไม่ที่ให้เรียวเล่ามีตรงลักษณะให้เจนแมนนักขัดสมแจงคนนั้นนางเรียวเล่าของเทแต่ไม่ตรงให้ก็มาเล่าเทก็มากระตรงทรีทเมนต์แต่ตัดมังนาหนุ่มมั่มแจงคนนั้นกระตรงทรีทเมนต์ให้ตัดเทอิมพาลเขากังกันแล้วนะอิมพาลคนนั้นให้เขาหน้าเตะของตั้งสักมาให้ตัวมีแจงคนนั้นเดลีก็เทเดลีก็แล้วนะบัมมีตรงกันเขากระตรงทรีทเมนต์แต่ตะไคร้ดับบัมมีตรงกันเขากระตรงลำตอนนี้อันนี้ทันเทไกน่ะก็มีส่วนที่เกี่ยวกับไม่ให้กระตรงสุนุเตตินาเรน่าใหม่ไม่แต่เดียวนะบัมเทก็มีส่วนที่เกี่ยวกับไม่ให้มีตรงโปรแกรมเขาจะทุกกระตรงเท้าทุกสุนิปุนิธาสาเหล่านี้ไม่ฮะตุมแจงครณะอันนี้ใบไม่ตรงออปชันให้สุเทก็ไม่ที่ให้visual เขาสุนัขก็มา recording โซลานามีก็ไม่ให้ตันครั้งนี้เอเรนสุเทก็ไม่ให้มีแต่เผาเหก็มากองตังงมาเคก็ไม่ที่ให้ไปนะอันนี้ลุงเนียงเขานิ่งงำมึงไม่ตรงไหนที่ก็ไม่ชดเกตไหนขาดเลยก็ไม่ให้ treatment สุนัขมันไม่ลงเขาตันไม่ตรงที่นักขะงวงนั้นไม่ตรงกันเขานั่งเลยนะสาเหล่านี้ไม่งวงไม่ก้อยเขานั่งสาเหล่านี้ไม่ตรงลัดไตกติดนะสินโทงามไม่แต่โทนั่งฮีลาวนั่งสาลาวแต่ไม่ตรงลัดเหนียวตีกดเทสากดเทก็ไม่ตรงกันเขาก็ไม่ให้แต่ก็ไม่ตรงกันเขาเป็นสินสีเทก็ตรงนิ่งติง reasoning power สาคนนี้ก็เขาให้มีก็ไม่ตรงนี้เราเทก็ไม่ตรงกันเขามีตรงกันเขาแต่ท่อนังสาเหล่านี้ไม่ตรงกันพิจารณาคนนั้นไม่นัดแต่ท่อนังสลาวขังสลาวแต่นั้นก็มาสากดไม่ตรงกันเขาก็ไม่เห็นไหนขาดเหมีตรงลัดแกงให้ฮีเล่าขังนั่นเลยตะกมนะก็ไม่เห็นตันไม้เทก็แจงแต่ตันไม้แล้วนะก็ไม่เห็นเป็นตัวนี้เชื่อแล้วนะฮีนั่นนู่นเทมีตรงนงตะมาเตี้ยขัดทุกก็ไม่เห็นก็มาฮีเรานะมีตรงเห็นกังไม่ไหวขังก็มาไม่เห็นก็มาปลาเราเท่า
akin suna kamay te kamay he patngam magpuni kumlaw today kamay te kuma hipan na kamay hitipan mi tong thai kamay he paina ningam makhe komisot ke megwai nata riu soi na riu law mi tong tai talaw makhe kamay ha komisot ke kamay rena hi law mi tong la keng nata wang tang sak mo me aju ni nai na bam noi mam sin tho ka khin suna ai rena kuma pa đạo lao khủng thay rồi liang me khâu ra quảng ta đai na thon kuwei na ko ma hi lau the kalam thu 13 June 2022 khâu rồi new church building khang tu na ra quảng zan khâu ka go lau lana church ka than hai tan ka hau thai kum lana asai 23rd December 2025 khau church ka than hai ka zaujian pan khoroi inauguration hai sutau bam tong thai ma hi ta ko ma hi lau mi tong the ko ma ka bang khau ta zau kai dam khau asai tong mong khau minister sulauni mai khau pum john tong secretary KSCF tong President KSCF Pastor Dikin Goy Sakhwangin Goy Thanagong Baptist Church Alu Puidon Thanagong Nam Khau Nai Bam Mai Phomling Tong Kapi Kaga Gong Tang Lau Bam Mai Goy Khani Kamong Ka Thau Khang Gong Bam Mai Goy ta ra Gong Zan Kharoi Nei la zengai seng nei la zengai mai seng 200 way asai date 23 December 2025 hai new church building inauguration tong ti me khau hai mai gwai na nei la in sam lo tho kom lana nang niu tong kong kan mai ra soi tai kai got ka tam lo na ra kwang tong soyam pham puibam khani kata ka gun nai na kalum puikai ting pui maroi na ti so lo deu khang mason na zeng hoi ai mi ani tong building chairman subamai khani ani tong pastor sumai makan mai purina katong mitong riulong mitong la sa khau ko ba he kuma mitong la the mai kwai na gong na bam mai kwai khau gong tang mo mai thai ma khe ko mai rena mai kwai na khau pan dau lo thau tra kuma mi he sina lo do mitong the kuma ka khin suna kuma ai sam mitong the kuma sai hai kuma mi tong lon te ko ma ta kai lo na ma mi tong the ko mi long khau sai hai mai goi na ta ka zan akha kha suna ko ma pan tau lo ma mai azu nai the ko ma ka kum ka gan gai mai ti lo na niu ti he pan ti ra gai mai ti lo na mi ko mi tong sira ra mi tong kai bam khon sni mai goi na mi khai ra gwang khau ka got sam lo mi tong mong khang hai mai goi na gwang lo na nang niu tong kong kan mai sin ka mai tong ka gan te rai pal hona guang na me goi na nang neu tong ra soi te soi go dong lo thau tu na ko ma sa tau lo te pi do ngan khau du thre na khre na guang mai he ju me goi na te he thana gong Baptist Church members he ju me na re na nei la me le ka zau na neu goi na ta thon reu lo me tong thai ko ma sai hai neu pang khao niu rina sa khong su biu ra me ni niu tong emle ni ka tong sin me azu te kwang tang lo na gal lo na mi tong kalom mi tong kai ko hai ai ni got lo na mi ko mi tong dam nei hi tho ai ni la tau lo ni di ngai ta na ko ma ka tong sin me azu te gal lo na kwang tang lo na ba me khang ta ni thana gong Baptist Church members hi ju me na rina nei la me le ka zau na 200 way te me tong la san na ni ko ma sa lo ni the ma sai hai me goi na ta akhat suna satangam ma khe mi tong mong khang gong lo me goi na ta
ระวังจันครนักหนึ่งเดียวแต่นากงแบบที่เชิร์ชตรงเมมเบอร์สิจูมินารีนักเรียวละเว้ยทำไมเหตุสารเรานักก็มีตรงเด้งให้รวยเราไม่ส่งเทไม่กว่านักตายนักทันก็ไทยไงเทอันนี้ไว้ตรง building committee ตรง vice chairman ครินะหรือลงมีตรงลัดซาแต่กิ้งเรากันเทโปรแกรมกระดวนมาทั้งสุนัตกุดเขานูไกไม่รู้ปุยปูพรมไว้เตให้ก็มาแต่กองเราเท่ามีตรงตั้งกันนี้ไทยกำมงลำราไม่จนะก็มาสามีตรงไทยมีให้ keynote address จนะสานิเทมีแต่นี่ไว้ตรง building secretary เลยนะมาทั้งแต่ก็มาลาเราแต่ปนี้เต่าทูอันนี้ไว้นุกายมีตรงรูแต่ปุยปูพรมคนเดียนะกิ้งเต่าสำดีเขา
thuần cụ thế bùi bù phom gọi rồi nọ nó gai mi tung lùแต่ส่วนจุ้ยnóส่วนเรากันthếมีนิ้วgọi hè rằm có gọi nóเขาลูคนนี้ลัดคนนี้สุยๆนะบ่มีนนแท้ให้ก็มามีตรงพรมเลงก็ทูกันนิ้วgọiนี่ก็ตู้สุนะให้ก็มาดิ่งนะบ่มีนนแท้ยุดนี่นายแท้ Sunday school นี่นายแท้ก็มีสวัสดิกิปุยปูพรมนี่ทุกไม่ขัดแท้ตัวไม่ให้กันนิ้วแต่นี้ก็มานิ่งเตานะสาเตาเราไม่ตรงแท้มันเตาให้นิ้วตรงโปรแกรมด่วนให้มาทั้งไต่ไก่ขังสุดที่เขากำมุงลำระไม่มีให้เป่ากระดิจินรวงไหม building secretary กับเขาเรียนะเตาไม่ก้อยนะกิ้งเตาสมัยกันที่ลาเด็กเขาทางคือกันที่เราแท้เรื่องไม่เขาไม่ก้อยนะเรากวางเจียนไทยไม่เรากวางอันนี้แต่กระตุ้มกระดัลโลนะบ้าไม่เรากวางแต่ทวนกูเราไรนี่เท่กระจายกิจทุใส่มิตรวงโปรแกรมสินนะบ้าไม่หายตัดก็ไม่กันเขามีกุมาตานะรวยสินนะกระมงให้ลานังปั๊มปนีทำไมสินี้นิ่งมั่งนะก็มาเล่าไม่ตรงเทดิกิก็ไม่เรียนเสียเล่าไม่แจ้งใครใช่ก็ไม่นุเล่าไม่แจ้งใครกันนี้ไม่ก้อยเรียนนุเล่าไม่แจ้งใครไม่ตรงกันให้ก็มาลาเตาหรือว่าไม่ตรงเทโปรแกรมไทยไลน์นะกำมงลำติดไม่กีโนตแอดเดรสตัวเทไอให้ส่วนบางคนสินี้ New Church Building ก็มีที่ตรง Secretary ขัดสุมิจังครมีตรง Church ตายงงมีตรงล้วนเขาอาทิตย์นั้นสินี้ก็มาร้านดาวเราของเทร้านบอมโคที่ไทยไกสินะนายเทก็ไม่เกก็กันแต่เจ้านะไอซาขังก็มาจันจีนะสาไก่ขังวิแต่นะก็มาไอกระลำปนีเมื่อวันนักการกระแสก็มาแทงสัมเราเขาอาหูเขาพี่ตรงจัสนายเท่าไรรับตัวไปกันเขาตันสู่ตันเต็มแล้วไม่ไปนอนตัดสักควงสู่มีตวงกันให้ไม่ไว้นะลานสำเราเทมีนนตุรินะระหว่างเขากลุ่มละแสงใจเราไม่ตรงไปใครก็เตากระหนาสุนับไม่ไว้กจิกกจูไว้เลยนะก็นิวตวงภายกามแต่สวีนะตะกุดอุไม่กันเขาใส่ไม่ตวงตานให้ระหว่างเจ้าเจียนไปใครตานะว่าไม่ตวงไงเราไม่ตวงเชิร์ชไทย1961เขา establish สุเป็นตวงเทวิตวงนำไกลหลวงนำสู่นำดิมนกวงลงรับตุเมกันเขาตัวนี้นะไม่ตวงฟอมเลงให้เรากวงรอยกระปีสนะก็มากระเสียบเราก็ไม่ตวงพวมเทจอร์สอายุนี้ตานะระกายกูนะกระลุ่มนะกวงไงกระโหลไม้เขาจาร์สขัดตาเราไรนะก็แกงกระแสปิวเราเทเตาสนัดดุงนะว่าไม่ตรงบัมเขาก็แกงกระแสระกายกระเสียมเท่าเรานะรักกลุ่มไม่ตรงบัมสนัดปิวเราเทก็กุมก็กันโดยพงวงนะติ้งกุมไดมันจูบิลีโกลเด้นจูบิลีไงตั้งก็ไม่ตรงเชิร์ชเทก็กุมกันไทยไลน์นะเรียนตีแกงสู่ข้างนอกมาไกก็มาเมดิเค building RCC ตรง building ให้ตานเท่าไม่ไกปงเทจะไม่ให้กุม2011กุมไทย general meeting เขาพงปันนะติ้งกุมรู้ตวง plan project ให้กระเสียมเท่าเจ้าโลโคนั่นนะก็มา
กับเพียนเท่าเราไรก็ไปตวงไทยแล้วมีเข้าใจก็มีที่กังคัดกันในนั้นสิมีขังแต่กระสูสนาตานะบอมกันนิ้วขังดำเราเข้าตัวนั้นตะไรก็ไม่เอานำดนลงแดงไม่ภาษาสุนัก็แต่ให้เซเมนขังเราเว้ก็ไม่ก็ต้องเซกเตอรี่ขังเป่าลุมลงเป่ากะไม่ก็แต่ให้ก็มันเราแท้กันก็แสกให้ไม่ต้องโปรเจกต์ตัวไปตัวก็ไม่ต้องไกนี่โซ่ไกสู้ซ้ำสู้ขังตัวไปกันเขาเสียนดุยเรนตานี่ไปแจ้งครินะpolisi ajo ka pian ka zat na ka gan ka sek ka nai ri na tan sui na ta lo we committee ke sansi bi jang khre kum 2013 September apu samai nam dol long ka mai hai ta rai ta kan thai chairman su su da ka mai ta rai ka bi tang tai Secretary Mr. Lum Long Pau ka mai karana suna mi tuang tan tai ko ma ta na 2020 ngan na ko ma ta lo kan tuang ai mi tuang project hai mi tuang plan hai ra rồi ze loi thai ra gong le no loi thai ka phian thau rap tu mi tuang ting kum khon na tinh cùng rút lúng khẩu tên là tầm là 10 years plan khang thề là resolution của ta có mấy lâu cần thề tinh cùng rút lúng khẩu tán cây rồi cây này mày là mấy tay fundraise này mày pesa sen đuôi tụi bay tông thiệt khẩu tụi bay tông system khẩu suni sâu tụi bay tông hỏi bay nó cặp hiện là kì hay có một quần thế plan lấy riêng mày Golden Jubilee hu có ta cái khung cái thủy nó có saving box lâu na bấm mày tại Golden Jubilee tuang kamong hay lôi rap cái pitang mấy tuang saving box ta New Church Building khang guan lâu đã đi khâu tu na mấy tuang ngài huay tu mày tăng mà thăng tinh cùng của ta saving box tại New Church Building khang guat lo da kan tu ngai mi tong saving box ta ai khoi ko thui na kho lo the ting kum kho collect suriang kan nai han pa liang kan nai na ko ma tai nguang thai mi tong saving box ta ka mai mi tong ting kum ka hau rap ta mai kho thui da tarik tamru November khâu tay có mà ngăn hàn khắp lâu con tông thế cả lệch số khắp lâu con tông nghe second plan hai min là biểu mà khay ta cặp hiện đã thay cặp hiện đã bị gầnเขาcái lệch bùmตะเบียนอคัดรวยที่เข้าเท่ากับไม่ตะเบียนที่งามมักตรงไหนนี่ลูกป้าสิงคัดนะไฟในหายตะเบียนผ่านสนะเราไกลที่เข้าตัวน่ะดิมเราน่ะให้ที่นี่ตะไก่ไทยคณะขัดตุปิกันเขาก็กุมไทยลายนะลูกป้าสิงคัดไฟในตัวไม่ตายบิวมาไข่ไฟทุ่มหาบเราตัวน่ะสิงคัดนะไฟปงูให้ตาเบียนตัวบำถอยหนังเท่ตาเบียนผ่านตะเท่ากับไม่ตาเบียนรวยประการเขาวงต่ำของใหม่รวยเรานะรวยนะตีขังเท่ตัวไม่ตะมาหนูนะกายของต่ำมาไข่แต่นะบำได้ไม่ตีนี่นายตัวไปใจเพื่อนนะเสียนจะทุสนัด2021ตัวติงกุมงันนะไม่ตัวเสียนดำตะก็มาตะกัวไงนับใกล้แหลกกระถุยเขาติงกุมปุ่มไปดีใจ
งวยไม่ตรงนงตะลบตินอคัดให้ใกล้คุณกระถุยตะเขาตีกวงในเข้าตอนนี้ก็มาดิมเราได้ไทยมีเข้าใจก็เลยขัดเขาตินอคัดตอนนั้นซาโลไม่เข้าตรินะบูนะตินกันไหนตีโลไม่ไหนเทกระตุ้มตีโลไม่ไหนเทซาโลไม่ตรงกระสิงก็ตรินะบูนะตีกวงเราไม่ตรงมันใส่ไก่สีนานายกันเนี่ยลัดสิไม่ต้องรีคอร์ดเขาบำควันสนิให้กวยแต่รีคอร์ดเขาก็มาฮิโลนะบ่แม่ให้ตั้งแต่2024เองไงเขา General Fund ครินะจัดตัว General Fund ครินะ 50,000 ให้เราปัดเราได้ที่เขาตัวนั้น 50,000 ให้นี่ New Church Building ตัวเสียนขังสนะกายปัดเราได้เทขณะไม่ต้องเสียนบำกวยแต่กระติดนั่นนะความง่วงไม่ต้องเสียนตัวนี้นะไบเบิลเลยนะนุเรามาบำนุเอตัวเรื่องนุเรามาบำนุเอดิกิเสียนติดแสงติดได้นี่ไม่ทุกกระเทียขัดเข้าสู่มโนมาแค่น่ะฟันเรสุเทโลนเอาอิติสุเราไทยกระติดในสนิแกงนุข้างกายนุข้างตาให้ตรงตานี้ตาเมาตรอมาใครตาไทย2015 ต้องติงกลุ่มมีติ้งเขากระเทียขัดนี้พงปัตติเข้านะกระเพียนตะเทยไม่เข้าใจกระกุมกระกันไทยไลน์นะเทนเดอร์ตรีนะแต่เสียนเราไกลงานเลยกิก็มาไทยทางคนไกลนะคนน่ะลาเต้าไม่ซาตะไม่ไหวนะไทยเทนเดอร์ตรีนะแต่ให้เขาแต่เราไกลจะไทยมีให้กันให้ตรงเสียกันให้ตรงเสียกระเจ้าเรานะเราป้าสิงรู้ให้บูปมก็มากระเจ้ามาตรีกวงดัดไทยให้ตรงกำลังให้กระริวนะเข้าอาคัดนลงเขาใกล้คุณคัดใกล้คุณกระติดน้ำไม่ลงก็แต่กระเดียงนะอาคัดนิมไกเราดัดอาคัดสุเราดัดกระไก่เป่าทุกขันนะตัวน่ะก็มาตายงวงcontinue สนะก็มาตายไก่นะตายไก่เราไม่ตรงไทยกุม2019กวงได้ไปกันเขา 50,000 ให้ General Fund คนน่ะไก่เป่าเราไทยติดทำไมแต่กระติดนะก็มาควมงวงกันด้วยเราวงกันด้วยเรามันจะตั้งไก่ขิดนะก็สู้กันไทยกวยฮะประกายทุตันเต่านะลงบำปนิเททำไมตัวสุนง่ายไหมไอ้น่ะฮบง่ายไหมนายนะก็มาในล่าคิดให้กินนะก็มากวงไทยกลุ่ม2020เขา2020กลุ่มเดี๋ยวนี้มีติ้งเขาก็กลุ่มกันเลยนะหน้ากวงเขต10 years plan แต่ก็มาตายง่วงใหม่ฟันเรสสุกวงใหม่เส้นด้วยกระบำอาคัดคนนี้ก็มาสุกวงใหม่แต่ก็อามามันก็แสกแต่ก็มาเฮาปัดเทยเฮาไปเหมือนกันเขาNew Church Building ตรงกมิตี้ให้โฟมสุกดิเข้าตัวน่ะ2020กลุ่มแต่ผมสุเหล่าไทยมันมีให้เจมนขังเตาก็ไม่เป่าบ้ามาแค่ไม่ตะไรกันเทก็ไม่กี่กัตเซียมนขังเราเทกันได้ไหมเขา secretary ขังรำไทยมักษณีดิ่งนะบ้าไม่อธิให้นางพงเราโทตนะสานะบ้าไม่ใจใครอันนี้ก็มาโนเราไทย Vice Chairman มักก็ไม่ตัวกระพานสนะเท่าดินก็ไม่นำไงสินก็ไม่เต่าสนิดิกินพงนะบ้าไม่ก็ไม่ตัวนี้ Vice Chairman ขังเราไทยนะ Joint Secretary ขังกำคงบีPYF ตรง General Secretary ก็ไทยก็มาเราไทย
church song cabinet goi ta members kang thei tna ka ma hi lau thai nu lau thai ka ma 2021 tong ting kum wang na bigan khao devotion 5th September devotion service gan khao tan thau na me tuang ka gan te na wang thei tan thau di khau tan thau nu pong thei tna ka phian na wong bi jang khroi ai ko mi thu ka san ka dia leng and bread hai to bi to kum kho so asan sang asan ka dia dai kho so tna ka phian na mai goi na chun ni kho ta mai goi na ka hau mai mai goi de rang ngui mai tun ka san hai 80 sang la kho fit rek ta sat ka dia hai tao niu dong na ba mai hai 40 thaiให้กระเดียดให้ฟิตเรกใดแท้ก็สานันนะฟิตเรกสัตเลงแป้งทางบริเวณดาลังตะฟิตรูเทต่อนิ้วดุงนะว่าไม่ลังให้ฟิตเรกสไตล์เนี่ยมีให้นี้ไม่กว่านักกลุ่มนะไม่ก็มาสโลเข้านั่นนะดิ่งเราจะไทยก็นักกันไทยไล่นะมีอันนี้ร้านนั่นเลยนะแต่ก็ไม่กันเขาไม่กุไม่ตรงกายให้คัสนี้ตานกวงมันน่ะ experience มากให้แต่วิตกมเขาโตตนะเท่าตา draw ที่สู้ก็โตเท่าเขา blueprint ที่สู้ริกิตานเท่าก็โซ่นะอันนี้กับเพี้ยนไทยกับเพี้ยนไม่กันเขาไม่บ่ายไม่เขาใช้แต่เส้นดุยให้ไกสินะกดนี่ไม่ตรงนายไม่แจ้งครับนี่ทุกเสียนให้เราให้แจ้งครับนะอากายนาปกินโรงไม่สตุได้อากายนาสมัยเขาสาจาลเขาตนะดิมปนะพาสเตอร์แต่ก็ไม่พาสเตอร์อันนี้จะส่งบทไว้กระแดงทุกที่ไก่นาปรีร้านะพวกเราสมัยก็ไม่เนี่ยตาเราติดเงาแต่นะไปนักสปอร์ตสุดดวงเราเว้ยอันนี้เสียนตีข้างเสียนลันมาเกยตัวไปมาเกยดิเกเจลาวนั่งตาลาวไม่เห็นเสียปลาวอันนี้เรียกเขาไม่ตัวกระสานกระเดียดฮะไม่เห็นยัยแต่นะก็เขาแต่ซาลาวแต่นะก็ไม่นี่ไหนล้านน่ะเรนด้านะบอมสิเนี่ยอันนี้ตาลาวเป็นไทยตาข้าวลาวเป็นไทยนะลงนิ่งได้นะนุเราไว้นุเราดิ่งไงก็ไม่ดูตาลาวไทยก็ไม่ดูตาลาวไม่ตัวลงก็ตะไม่ตัวเจิร์สก็แบบให้ไทยแต่ลายส่วนนะก็มามิสรีไว้เด็ดตาหนาแล้วก็มาตางวงไม่ตรงไงก็ตอนนี้ไปน่าได้น่ะทนกูไม่ได้เว้ยไม่ไปน่าเรียนได้หรอเว้ยแล้วก็ไปน่ะไรปะหรอเว้ยคัดสนิทเส้นด้วยตีน่ะสุบมถอยหลักมาแกแต่ก็เราหวังใจเขาเท่าหน้าไหนน่ะตาเราในดิ่งเทน่ะลงนิ่งได้น่ะก็มาตาเราน่ะว่าไม่รู้เขาเราต้องเสียมไกลไม่ที่เราไม่สู้กันเถอะก็มาให้ต้องรูปปริ้นแต่นายตังเทตะวีน้องก็เขาก็โซ่ตระดิมนะสู้เขาไม่กันเขาก็เราทีนี้สากันเทสาไกสิเทไม่ต้องลำฮะ13 June 2022ทิ้งกลุ่มตั้งค่ายบูจุนบูตวงตริกดูนักทุ่มบูเป็นน้องกุนียาเศร้าใหม่ทั้งสายปิดเศร้าใหม่ให้ตวงตาแต่ก็มากระเขาเท่าไทยก็นับตามแต่เขาไปกันเขาเส้นดุยกินนี้ใกล้ขุนกวยก็ตะสากายไม่ปงในไทยแต่ก็ลงทุกจ้าสุนไทยกวยให้ดิมนะตาเรากันนี่เดใกล้ขุนกวยฮะก็ไม่งั้นไม่กระสังเขาตาเรากันนี่เดตาเราปนี่เดทำไมตรงลุงกายมันเป็นนายนะสิ่งขันนับไพ่ปุ้งแต่บ่ไม่เข้าตัวนะก็เลยบ่มให้สิ่งปุ้งแต่ละซาที่เข้าแต่ละซาเราไทยด้วยนะไหนล้านน่ะนู่เราไทยไม่รู้ก็แต่ขัดหับเราตัวนี้เหรอไม่ได้เรียนบิวมาไงอันนี้ตรงเชิร์ชเขาเราบอกเลยเซลล์เรานะ government ตรง employees ไปนั่นไหนเอง private job ตานะแต่บ่ไม่อาจุเช่นผีด้วยพี่นะแต่บ่ไม่ไหนเองไม่นี่กวยข้างไม่นี่กวยเขาเนี่ยอันนี้สาดักกันที่เขาตัวดิมงานเลยก็เดี๋ยวแต่เจ้านะครับคริสต์มาสหรือนิวเยียร์ก็เขา
กาวเลยเกนับกันตัวสับนะนั่นนี่กุมเล่าครั้งนี้ที่เดย์ตนะสารสังสูกันไทยกวยเลยนะซาเราที่ปีกันเขาก็นิวนี้ในล้านนะนู่เรานะก็นิวตรงวันมันเซเลรีติ้งกุมมาขายเขาบัวขัดตรงเซเลรีเปตะว่าตีกวงสุยนะตีกวงเราไว้มีนักรีวิวมาแค่ขัดนาได้ดีแฮตาวใส่แต่job card นะใส่ MNREGS มีตัวเสียนบำคนนี้ก็คุณเขากันนายบำนุ่ยกระทุ่มนายบำนุ่ยก็ไม่เกเสียอาคัดหายตีกวงเราเข้าตัวน่ะดิมน่ะให้นี่ก็มานุเราน่ะก็คุณกระกวยนั่นเลยนะคัดสินี้นุมูตัวมังน่ะให้กระกวยให้response สุยนะสโลนะก็มาตีกวงเราแท้มีน้องมิตรงติงกุมหลงก็ตะมวยได้ดิแฮมีให้2023 to 25ลงเขาจบการตรงเสียนให้ deduction สูงให้ตรงตานให้ก็มาตายก็ไปตรงอันนี้ตรงซาเขาให้ปุยกวยนั่นเท่าหน้านายใหม่แท้ตาวรู้ส่วนของเท่าดีเหมือนกันเขาปุยน่ะไก่ใหม่ก็ตรงไงก็ควรนี่ไก่ก็นี่หล่นนี่ไก่รับคัดด้วยแต่กันนี่ให้ก็มาเท่าหน้านายน่ะปัดนั่นติงคู่เรามาให้ก็มาสุกงไปตรงแท้ตามด้วยครั้งตัวนี้กันนี่ให้เท่าหน้านายเดียงไงชาตินี้ชาติมังนี้กันนี่ให้กวางน่ะตาไหลเราน่ะก็มาสุกงไงอันนี้จะคนไทยเทศทำไมกวยไหนล้านน่ะกันนี่ว่าไม่ปุ้ยกวยไหนเนี่ยอันนี้ตัววิกานี่นะโซ่เราไม่ได้นี่ลุงไก่บ้านนี่โซ่ตัวน่ะลุงกวางตรงไงกันนี่กวยให้กันนี่ตรงมีติ้งเขาเราไม่ได้executive members ก็กวยนั่นน่ะตรงติ้งกันเลยกี่ไม่ปุ้ยปุ่มให้ไปช่วยอาคัดดักเลยกี่ส่วนปนน่ะเสียนส่วนน่ะจ้าสกัดทันก็เสียบเลยไม่เขาตีก็ได้เข้าตัวน่ะทีมเราไทยตัวน่ะสากวงน่ะอันนี้ไปนั่นไหนลาน่ะลุงว่าไงไม่ตัวไปช่วยไว้เต่าสิ่งละเก่าน่ะแล้วซีโร่น่ะตัวน่ะใส่ไอ้ตัวซาสินสักลอยไทยมาแกมีตัวซีโร่น่ะตัวไปช่วยมันฮะสิ่งไหนน่ะไปปรุงเองตัวน่ะใส่มีปุ้ยกันในนะบัมปะเนี่ยไอ้คนเขากระทุ่มในนะบัมปะเนี่ยปุ้ยปุ่มฮะเท่าก็ไม่ไผ่ดักก็ไม่ตรงนายบัมปะเนี่ยไผ่ดักข้างใจมาแค่ตัวตรงนายบัมปะเนี่ยแก๊ส2,500ให้ตีกวางข้างเทศนะนู่เราที่ตรงทุกก็เนี่ยก็ให้ความกันด้วยนะก็สิ่งไก่สินะตีกวางเราไทยตาวสานว่ามีกสิงให้จูเวตนะไอซามาเกก็มีเกบุกเล็ดนาวนะเซติปลาวนะครับ celebration committee เลยนะจัดเราขังกะเกนายมีน้อยเขาเตะก็มาจัดเรานะจัดวงไปดิมีเขาตะให้จูก็มาให้เราตีกวงเราก็ตรงไงทำไมแต่ก็มาไทยอันนี้มันไม่เขาแต่ไทยเต่าคนนี้ขัดตัวนี้นะ2025ลงเข้าสนะไทล์ต่อแกลเลอรี่เขาไม่ตะเดียบเนี่ยนะว่าไม่กันเขาปุ้ยกวยเลยนะนั่นนี่เท่าหน้านายใหม่กรมในไทยนั่นนี่ให้ต้นเขากวยใหม่กรมในไทย demonstrate สโลคำเท่าเก่าแล้วจะไทล์ลาดิเกทาโลคำเท่าไทล์มิสทรีครั้งนี้เสียนตีโลคำเท่าตนะซาตะใกล้มาแกตาเราในเดชนะทั้งนั้นนะเตากลัวเขาเต้นนักขันใส่ดงนะบ่มีตรงบัมตะไทล์นี่ก็นี่พุ่งปลาลอย transportation charge ก็นี่พุ่งปลาลอย mystery charge ก็นี่พุ่งปลาลอยนะตาเราไรไม่ตรง charge ใต้ไม่กระบังไม่เขาถามาคุยหูเขาไทล์ install สมมาเขาก็มาตาเราไรก็ไม่ตรงไทยอันนั้นใกล้คุยกันทุยนะเขาตอนนี้ดงบินนะว่าไม่บลัดสิไม่ไทล์ install สโลนะว่าไม่ให้ charge ใกล้คุณ charge ตรง building ตรงฟันเลยนะตาเราตรงมาใกล้ดิเกใกล้คุณกันทุยเลยนะอากายไทล์กับแปกให้จูให้ก็มาแล้วปัจจุบันไทยมิตรวงมันให้อาจูใกล้โบตนะตานสูนะว่าไม่ไหวเขาทันว่าไงให้
ให้จูทุกไกงานไม่ละไกปั๊มปฏิเทศสาธุการเขาตัวก็แปลรู้ใครจูตีมันเทปงูใครจูตีมันเทกันไหนใครจูตีมันเทแต่ไม่ใกล้เลยนะก็เฮาไม่งั้มไม่ตรงแสงก็ตะที่กวงซุยนะที่กวงเราไม่ปานเราไม่ตรงไทล์อินสตอลเราไม่รู้ก็ใส่ใกล้ทันกูนะไม่ก่อยนะตรงจุนะปั๊มไม่ตรงไงสาไรก็ไม่ตรงระบำกวยใกล้คุณเขาเรียนนะกตินะก็มา saving box ก็รวยตวีเขาเรียนนะก็มาเราก็ไม่ตรงกวยแต่ก็ช่วยข้างกตินั่นสิก็มาติดปะเรานะนี่ก็มันเบียวดาวให้ก็มาตายงวงวิกันเขาอันนี้บ้านเขาก็มีที่บ้านเขาแก๊สนะมีตรงกายสุเท่ามาเขาตานเท่ามาเขา40 lakhs นายเทตานี่แต่กระดาษซาเตียมระบบในที่เราปนิไทยตาในเฮานะตานเท่ากันนี่แต่ให้คนไม่กวยในไหนล่านะก็เราวงตะกลุ่มมีตรงกายกับสิบว่ามีเขาให้ไรนะบัมปลาเกยสุดเท่าที่เขาแต่นะมีตรงเสียนป่าตัวเท่า40 lakhs ใส่บ้านเขานายนะตานเท่ามีตรงไทยก็มาตานะว่าไม่ลงเขาจันสนะฮีโร่ก็ไม่เสด็จเรานะเขาแต่นายบ่เมฮิกะเราไม่จุดที่นายนะบัมปันเทก็ไม่เกิดใกล้คนนะ contribute สุกไม่ตรงเสียนก็สิ่งใกล้สิเทติ้งกลมปมตีกวงกันในไม่ไหนตีกวงกระทุ่มไม่ไหนตีกวงกวดไม่ไหน2021เขาเรียนนะ25ลงเขามาตีนะก็มาตีกวงไหมก็สิ่งใกล้สิเท individual ตีกวงไหมก็สิ่งใกล้สิเทใกล้คนตัวงสนติกวงไหมก็สิ่งใกล้สิเทchurch สุนทรเราไม่อาจุไหนไอ้กระจันทุสาละใคร church อันนี้ church สัจเจียนไหม church ไปไหนไปนะทวนกูนะบ่แม่ไม่กล้วยนะเซลล์วิปานคริสใส่ไม่ตรงกายให้สุดท้ายนะใกล้ทันกูไม่ตรงตานะบ่ตรงไงตานะบ่มีกันเขาจะด้วยมาใส่กายสู่สัมโซนะปุ่มเดินด้านหน้าตาไม่กันเขานับกันนี่ก็เกณฑ์ไหนสะด้วยนี่ก็เกณฑ์ไหนตัวที่พี่แจงเลยนะอันนี้ก็มีตีเลยนะกติดนะเดย์นับกันเขาสะด้วยเขากุดไหมใกล้คุณกวยเลยนะแป้งทุบบ้ามีอินดิวิชวลเลยบัมปะเดใส่ไอรวยเกจีให้จูพงปะโลปเนี่ยไอไม่เกจีให้จูพงปะโลปเนี่ยสะข้างไอพงปะโลปเนี่ยใส่ไอเตียนกระซิบในที่ตัวเราเนี่ยแต่น่ะสาวงไม่ให้กิ้วเดกิ้วเขาก็มาดึงนะว่าใส่เท่ากายนายบ่ใส่ไม่กายนายเท่นางแจนใครเขาสโลว์ตะคำทุเดชนะข้ามนะวงตรงไหนนิ่งเขาวงทะเลตัวไม่ตรงรำมาไงกันไหนกันทุกกองเป็นน้องสิไหนซับน้ำหนักนะวงเป็นน้องสิไหนนางแจนนะเขาสโลว์ตะคำโทษตัวน่ะห่วยกันดัดนะอันนี้ก็มีตีห่วยก็มาสุกว่าไงสรินได้เราต้องนำเสียไม่เห็นนี่จ้าสลงสีเลี้ยงไม่ได้เทียมนี้เทียมเลี้ยงไงก็เลยเรื่องใดขัดกันในนั่นเองเราเลยกระติ้วเราที่ไปแจงคนนั้นกระสุเราที่ไปแจงคนนั้นก็เขาหน้าไม่หมักไม่เรื่องหน้าไม่นงไงไม่แต่คัดสนิสักเราเมื่อไรกี่พงปะเรียงปังุสรุปรุ่งสนิพงปะว่าไม่ไหนพงปะเรียงกันไหนกระทุบว่าไม่ไหนใกล้คนตรงดำให้สู้ตราประการเขาสวยมันนะเขามาพงปันนะต่างวงตรงไทยตานแต่ก็มากวงไม่กันเขารวยสิ้นไม่ finishing touch ตัวไม่กันให้ก็มากวงไทยแต่วีไกเขาอันนี้ตรง church ไทย inauguration สนุกเป็นนิสัยตัวน่ะกับเพียนเท่ากับหอกไทยใกล้ทันกุยมักปุยหูเขาที่น่าทุเสียนให้กูเราด้านนี้ตรงไหนกลุ่มเขาโตนะกับเพียนนะกระดาษซาเตรียมนายเป็นเนตนะก็มาอันนี้ดิวได้นะก็มาต่างวงไงนะ church ตัว society สกวยเขานายนะบ้าไหม society สกวย women society เท men fellowship เทอันนั้นฟันที่ติดนะก็มาตะไก่นะว่าไม่น้อยกวยเขาตาเสียนพุงปลาโลไรทุ่งนี่ข้างเซนนะ refund สุดาปรีเดย์
เราตอนนั้นได้น่ะก็ดีนี่คงปะเราไรนะลากสรุปนะสิ่งเด็กประสัดด้วยเฮ็ดคงปะเราตอนนั้นใส่งานนะตะไกนะบ่มีลงเขาอันนี้ปิ้งเรามีตัวหมองนะเราว่าซันคนเรามีก็ไม่นุเราไม่ลงก็ตะไทยไม่ลงเขาไม่ครั้งทุก4บงของใดละ4ไม่ต้องชาร์จดิกิถ้าเราวางนักซันเขาเราเรียนนุเราไม่ลงก็ตายงงไม่แต่รวยเทเราเรียนนุเรานาตีเราไม่ตรงได้นักขังเซ่ไก่กวนเราตัวเทไม่ตรงตาให้ตานะบ่ไม่ตรงเทสรินเมเราวางตะก็มาฟันกูลงนี่ไทยแล้วมาใส่ไว้ตัวนี้ก็มาฟันกูลงนี่ไทย individuals นะที่เรานะบ่ไม่อันน่ะ contribution อจุที่กวงเรานะบ่ไม่กวยตัวนี้ก็มาเราใส่ขอฟันกูลงนี่เองก็ไม่ได้เกี่ยขัดแกะสู้ไม่ตรงนะไม่กิ้งละโลกายมาแค่อันนี้ตรงซาร์ไทยเทียมเมกิแต่ละขัดสาบการเขากิ้งสีไม้ปุ่งไงไม้เขาจาร์สกัดเทียมในบางพอดสนี้จาร์สเจอันนี้งั้มไม่ลงเขากระรำน่ะสุขเขาต้องไม่ตัวจาร์สงสุขไว้ลงเนงเขาตั้งแม่ขัดไหนกุมน่ะที่เรานี่ไม่ไปนานๆกันเด้สะโตเราไว้ท้ายติเกกันขัดนับปูก็สนิเสียนมาให้คาลาโวตัวไม่เหสาธุสาวกมาใครตะกี้ที่เราไว้ใจก็มาลาเราไว้นั่งที่เรามองมาใครนั่งสวยนมาใครทำไมทุตันนักนะซาไม่ตรงทุนายกวงก็มาใครอันนี้งั้มไม่ลงเขามาคำนั้นสารสุนบะไม่เน่แต่นะมาใกล้เลยนิ่งเราเปล่าไม่อันนี้งั้มไม่ลงเขากระรำไปตายแต่นะอันนี้ไล่ไม่ไล่ซุยดิกิก็มาตายงงไปตรงแท้มีเขาเห็นอะไรก็มา New Church Building ตรง Committee Pastor เนี่ยสุ Chairman ก็ไม่ได้ตนะไปนะตายรับสุดิกิเรนด้าไม่นุ่งไงไม่ไทยไม่กระดิ่วนะไม่ตรงสาใส่ก็มาตายไก่ไม่ตรงแท้เจนต่างกันที่กวางเราบ้างไหมให้จู่ไม่ตรงลิสต์ไว้แต่อาคัดสุนัขก็มาบุกเล็ดนาวนักขัดนายนับบัมปนีนักจ้าส่งดีกว่าคนนายนับบัมปนีจ้าส่งดีกว่าเขานายไม่น่ารักไม่ดีกิเราว่าจันครินนะที่ข้างซ้ายมันที่ปัดนับบัมไม่กว่าที่เก่าทางนั่นนี่ตรงซันฮิสุยนะเฮโลนับบัมเทอันนี้เรื่องที่งั้มมาไกลก็ไม่เกี่ยนึงไม่กว่านะรู้เขาเราต้องเสียมบุ้มไหมเราต้องเสียมที่เราไม่สุกนิเท่าทำไมตรงกันมาสาลงในเทก็ไม่เกี่ยคำเลี้ยงไม่เขาไอ้สกายไม่เทคำเลี้ยงไม่เขานี่ตรงซาร์สเขาตาหน้าบ้านไม่กันก็กุดเราก็ไม่ตรงเสียนแต่อากาศเนี่ยดีกว่าบุกขัดแต่ป้าบ้านไม่ได้โทษยังในขัดป้าบ้านสัมปาดังงั้มบ้างปลักให้หนักไทยใกล้ข้างหน้าตะที่นะครับก็มาสาลงนี้อินคัมให้ก็กวยนะนี่กลุ่มกระทุบประดัยก็มากวงไม่กันเขากลัวขัดนะสิ่งสุดสนายลักสุดสนาย 9,905 แต่น่ะสร้างความเทดิจิตให้ไกรังแต่น่ะสาไทยของไม่สนายเท New Church Building ตายคนน่ะไม่ก็ไม่ให้ปาราตินะพังไงกลัวขัดลักสุดนะสนาย 99,005 ไม่ให้กวางเล่าไม่ตรงสิ่งเทแต่ได้ก็ไม่ให้สินสูก็ไม่ตรงเสียนให้กลัวขัดสิ่งสุดนะสรุปกลัวขัดลักสุดนะสรุป 32,375 ไม่ให้ปิวกดกันแท้เต่าสนบานเขาลักขัดนะสิ่งเด็กสรุปนะสรุปไฟสรุปนะตำรูให้แสะลงนะบะเมแสะลงนะบะเมดิกิก็ต้องปิวหัวลงนะปั๊มตะกุมนี่แท้มีดิทุกกุมบกันอยู่ท้อเราไม่ตรงกายเขากุดไม่ให้กลัวขัดนะลักสุดนะสรุปบูสิ่งตำรูนักกันนายไฟทุบนะเด็กสนายปังงูบูให้กดเรานะตาเราไม่ตรงกายแท้
ไม่ว่านะไทยสำเร็จครั้งระกายไกทันกูนะจุดไว้กุดนะตาลกตุสุนีทำไมให้ไทยนี่นั่นได้บำของให้กูมาตาไปตรงล้วนเขาปลานสุกไปตรงล้วนก็แต่ไม่กูไปตรงเทียกให้กูมาตานกวงทำไมแต่นี่ที่นั่นสิไทยนี่บำของดูไปแจ้งคนน่ะมีตรงคีย์โน้ตแอดเดรสใส่กันที่นั่นสิลาขังก็มาเล่านะไอ้ชาไทยมาสินี้ building secretary ขัดสูมาแจ้งมาสาลมีตรงเทนักกันละไงไม่เทไม่ไหวนะกวกโลวไอ้สาลนั้นไม่ตรงกำลังทุกไม่เข้าเรื่องนะลอยหลอกในไทยไม่ไหวนะแต่ได้นะทางกูไทยทนกูเทนี่ไว้ตรง building secretary เลยนะกำลังก็เหตุส่วนเสียนราเรากันไทยเสียนด้วยเหตุกุมนะให้จู่วางตังมาไม่ทำไมเนี่ยให้นี่ลงมาค่ะถ่ายแล้วมองเด้งไทยกรอเฮียนนะกูเราเทตันสาวไม่เหเข้าทุเรศวางตรงสู้ทำไมนี่ถ่ายมาค่ะเลี่ยมได้ดีตัวนายดีตัวลาขัดบูเฮียนนายบางคนดีมีเหเราวางตรงเงินมั่งไม่สวยจัดมั่งไม่สวยเฮียไม่ตัวไม่แต่เลียนตรงนี้ตัวตรงนี้ด่าหอยในมีให้สรินนะหอยในกันเท่านั้นนี่ตรงพรมลิง members ก่อย labor charge ให้กุดถ้วยที่มั่งนักของเทศไอ้นิ่งดิกลำโทแบงสินไทยนะจนชาขันเทศกะปีก็ช้ำเท่าไม่ก่อยไม่เขาตาลมมั่งไม่นายครับให้นิ้วก็ไม่กระแป้งบ้าไม่นั่นนี่ทีเต่ากระแข้งไม่ก็ไม่ชี้หวนไม่ก็ไม่เนียกถ้วยมันเป็นเทกันใส่ไว้ฮะน่ะตานจี้น่ะตานเท่าเราเนี่ยว่ามีตรงเทเสียนให้เกดเอาเซฟสูตรนั่นดีเทมีขังสองเฮียนน่ะก็นมหนุกตรงเทจะไม่ตรงระบำให้นี่ก็มาไม่ลงเฮงเขามากลุ่มต่อไว้ทนกูเทเสียนให้ management สุดๆน่ะสุเรานะกายฮักไม่รากายอันนี้ของทุกกายสิไม่รากายที่เทจะสานุแท้ไม่รำไม่ขังทุกน้อยนี่นั่นนี่บางคนได้แต่กี่ทุกมีก็ไม่ให้อันนี้ต้องเขาเต่าต้องงำปุ่งให้ทำไมให้นิ่งลงมาไงไกลแหลกสิ่งแต่34-35หน่วยนั่นเด้สิ่งใหม่การคัดนักการให้นั่นลงไม่น้นแต่นี้ปาตินเดนะ42ไว้ด้วยมันเด้33-4ก็ไม่แน่ไกลแหลกฮะก็ไม่สดกับสิ่งทุก42ตังนี่ตัวไม่ให้ก็มาสาบานเด้สุยไทยไม่ตรงพรมเล็งตัวไม่ให้ไอ้ก็มาทวนกูเหล่านี้ไม่ตรงท่าอาจารย์เท่าไหร่นักมาไกลเทนต่อทุกมาทั้งแต่ไตไกลเขาลามไม่กันเล่าหนึ่งก่อย Sunday School หนึ่งก่อยลามเราปนี้มีรวยกันนิดไทยใกล้ปัดติที่ไม่กันแต่ก็มาสัมดาเราปะท้องไม่ให้celebration committee หนึ่งก่อยเลยนะไม่แต่ลิชโลดปนี้ใกล้ปัดที่ไม่กันแต่ต่อทุกลามไม่กันกองลาเราท้องYour love kept pursuing. Now that I've tasted your love, my heart just can't get enough. Jesus, you have me. You have me completely. It's your love in my heart running over. Yeah, every day of my life I'll draw closer. Such a perfect love. Oh, you lift me higher, higher. Lighting up my way. Everything is brighter, brighter. With you, everything is better. With you, I am right where I belong in this perfect love. No matter what I go through, oh, I'll keep my eyes fixed on you. 'Cause Jesus, you're faithful, and you are able. Oh, it's your love in my heart running over. Yeah, every
make your home in my heart. You are welcome. Oh yeah. You are welcome. Oh Jesus, you are welcome. Such a perfect love. Oh, you lift me higher, lighting up my way. Everything is brighter. Oh, with you, everything is better. With you, I am right where I belong in this perfect love. Sweet hey Sunday school lao go goi lam sui na lang lo me khang ta ra gong him dai mi su kan diu tho nang niu khani ra gong soi hiam bu na ti lo mi su kan diu tho program hai ka duan sun ta gu da di kho taw hai kai pat ti me gan to na lui ma khon sni celebration committee khani phom leng biak thang roi na hai ko ma samrang sulona ba me mi tong gan hai celebration committee roi na gwang na la lo pu diu tho Ani goi tuang program Thailand na tao tuang gan hai kai party mi tuang kagan te koma nai bam the koma kagan ta na bam mi le ka zaw na ai lat gai na sabam lakhe ti pat ni me tuang kalang te koma ani samda lo mi tai koma ti pani the me he koma sa lo ni the ani Thanawang Baptist Church biak thang roi rami thai sai celebration committee biak thang roi na kathi na me tuang pot bam khon sani samda lo na bam tuang pot hai zian mai invitees goi khani pastors goi rami thai lu sumika goi papa lo mi gan khau ni rina samda an suina samda lo na papa lo rap tui thai gwang na la ra khong khoma mi goi na khau hu ka so na ti thai lo mi tuang the gai the mi tuang kai pat hai ti pat ni mi tuang gan khau ani resa khwang su mai I see pastor sunaba mai kazan sabi mana sami gan khau athui ka mai kamai rena mi tong kai pat hai ti la lo mi tong ta de kuma ta lo pani sakhwang sumai ni goi tong pastor terna gwang na mi tong bang kha gwang ting lo khang kuma request lo mi tong the kum lo kani thai ai zan suna kuma ma thang suna kuma pa pa lo pani rai mi khau zan suna sami gan khau lan chung rai pa mai long jeng kanai mi khau ka mi dun ka mai nung ba khau gai ku su ni pong ka thom mi khau bazi ka mai nung ba ma thang da khorina ka zan suna sami gan khau pau gu dai phau mai siang gai kanai mi khorina kanam zuan malang mai siangai mathang da khorina paukin ruang mai satu dai padai mi khau kazai gai ka mai pung san mai mi he ko mati ba lo pani kham mi khau ti continue suna ti lo khang rai mi khau
เลดกะบำกายกะไม้กะไหนมีเขาเลดนำดุลหลงดังไม้กระทบมีเขาเลดดิมหน้าเผาไม้มีดวงกำลังให้มาทั้งสนะนี่รินเซนไม้พาสเตอร์กันเอาตาวดิ่งบ้าไม้ก็ไม่เรนะมีดวงกายปัดให้ก็มาตีลาแล้วมีดวงตาให้ตาเราคนนี้ตาวให้ไรมิสนะลิสต์ให้ก็มาป้าเราวิทัยกวงบำไก่ไม้เซนไม้อินไวติสกวย VIP สกวยที่ก็มากวงนาลาเล่าขังฮูก็สอนก็มาติดไทยเราได้มีตรงเทไรมีเขากวงนามีดวงกายปัดให้ลาเล่าขังกระผมกักทุกวงมาเคสให้มีตรงซ้ำสู่เทก็มามีโซดิกีก็ขินสนะกวงไม้ล้านสูงไรปาไม้หลวงเซงมีแต่กระกายเป้าขังที่ตั้งเล่าขังก็ขินสนะกวงไม่ถนัดกวงนาลาเล่าขังที่ไทยเรามีตรงเทไม่แต่ก็กายเป้าวังตั้งมาเคก็มีที่บ้านเขาลาเรานะก็มาแจ้งนะตีระดับขังสุขนี่เทกันไหนมีเขาก็ไม่ดุนก็ไม่นุ่งบ้าไม่เห็นนี่ก็ขินสุนัขว่างไม่ดุนะลาเราขังก็มาที่ไทยเราเว้ยกระทุ่มให้เขาจันสนสาดมีกันเขาบาซีกาไม่นุ่งบ้าไม่เห็นนี่ก็มากวงลาเราขังไทยเราเว้ยเฮติกำลังขัดเทเตากันไหนมีตัวกำลังขัดสุดนะไรมีเขาสักวังสุไมอเป้ากูได้เผาไม้เสียงไกก็ไม่แต่นี่ก็มันเจริญนะกวางห้ามลาเราขังที่ไทยกันไหนมีเขาเลยนะจันชนสาดมีกันเขากันนำจวนมาหลังไม่เสียงไกไม่เห็นนี่เจ้าเราหนักกวางลาเราคำทอกระทุ่มมีเขาจันสนสามีกันเขาเป้ากินรองไม่สัตุได้ไม่ตัวนี้เจ้าเราหนักกวางลาเราคำพุทโธด้วยนะบ้านตามเราเขาปะได้มีเขากระจันสนสามีกันเขากระจายไกก็ไม่พงสารไม่บัพติสต์เชิร์ชไม่ตัวนี้ได้ก็มากวางลาเราขังเสียงหอยเอ้ให้แต่กำลังกันไหนมีตัวลังขาดลอยเราได้เทเตากำลังกระทบมีเขากันที่นิ้วสนับไตไก่ได้คางไรมีเขาเลดกระบำกายก้าไม้กันไหนมีเขาเลดนำดูหลงดังไม้กระทบมีเขาเลดดิ่มหน้าเผาไม้มินิวครั้งนี้อันนิวเจอสินะตีลิวเมื่อไม่ตัวปวดบำสนิก็มาสัมดาเรานะบำมีตัวปวดแต่ก็มา
กันนิวโทกันดิปันตีให้บ้านเรานาติงเก่าทั้งส่วนไรแต่กันไทยก็มีโซติกีลงบำดูไม่แก่คนไม่กวยไม่ต้องปวดให้ก็มากวงลาเราพุทธิขังที่ไทยเทไรไม่เขากระบำได้กระบำกายกะไหมแก่คนไม่กวยนะก็มากวงลาเราขังที่ไทยกันให้มีเขาเล็ดนำเธอหลงด่างไหมกระทบมีเขาเล็ดดิมหน้าเผาไหมไงเทกำลังแต่ก็มากระสิงกันให้กระทมปัดมีแจงคือนะกำลังกระทมกำลังขาดทุลอยเราเทก็มีโซติกินเต้าให้อันนี้ก็มีที่เบียกทั้งเรนะสัมดาเราไม่พอใจกตินั่นไม่เห็นนี่ตีลาเราได้ขังก็มากกันแต่ก็มาลาเราจุดคำนี้เทมีตัวกตินั่นไม่ต้องปวดให้เซียนไม่พร้อมเลี้ยงเมมเบอร์สก้อยค่ะนี่อันนี้เรนัสสัมดาเรานะบ้านไม่ตวงมันใส่กวยขังก็มาตีลาเล่าขังง่ายตรงเจอเมนสุนับบ้านไม่จันสุนัขสามีกันเขาแจ้งที่ไม่ได้ไม่ก็ไม่เตระนะกองนัตีลาเล่าขังไม่ตวงบางเขาเก่ากองว่าไม่ตวงก้มหนาอันนี้เรนัสคตินัสนิตีเล่าขังสัมดาเรานะบ้านไม่ตวงจันให้ก็มาสาเราด้านนี้New Church Building Committee กวยขังอันนี้กตินั่นไม่ตรงปอดควันสนิกันนิวให้ที่ติ้งแสงนะเรนราหลักเรานะตาเราไม่ขังตาอันนี้รับใบไม่คัดสนิตีลงเข้ามาบงควันสนิกันนิวตาทนกูเทนึงนิวเรนะเรนราหลักดูเราไหมนึงนิวตัวนิ่งติงปะนะตาเราไหมปุ่มตันปะนะตาเราไม่ขังตาอันนี้รับใบไหมตาเราเข้ามาบงควันสนิมีตัวเซียนมีตัวไก่ปัดกับเราทำไมให้ลาเราโทษทำไมตวงตานให้ตาเราดิโคตนะอันนี้สำเร็จแล้วว่ามีตวงเทให้แจ้งคืนนะคอมมิตี้กวยจันที่ก็มาไอก็มาปะปะเราไรนี้ไรมีเขาดิมหน้าเผาไม่เชอร์แมนไม่ตอนนี้ก็มาสัมดาเราบัมปูกันไหนมีเขากระดีสินรองไม่เซคเรตรีไม่ตอนนี้ก็มาสัมดาเราบัมปูโตกระทุบมีเขาลุ่มหลงเผาก้าไม่ former secretary ปะได้มีเขานำไกสินคำส่วน vice chairmanปังงูไม่เขากำขวางบีกำส่วน joint secretary ใบไม่ committee board committee ที่ไหนมิโซติกิโตมินิวขังติโตอันนี้กำลังขัดให้ก็มาสัมดาเราเนาะบ้ามีนายเทมิเตเตาให้สุลักเฮมิโซติกิเตาป้าปัดก็ไม่ตวงงานปังงูลังให้กวางลาเล่าขังจันชนสาดมีการเขาดิมหน้าเผาไม่มิตวงปอดให้กวางลาเล่าขังเชียงหอยแต่ไหนมีเขาจันสุนสามีกันเขากระดิจินร่วงไม่ secretary กระทบมีเขา
กจันสุนสาดามีกันเขาลุงหลงเป้าก็ไม่ former secretary ปะได้มีเขากจันสุนสามีกันเขานำไกสินคำส่วน vice chairman ปังงูมีเขากำขวางบีกำส่วน joint secretaryให้แต่กำลังขัดเทตาวดดินะมาทั้งเขาที่เราได้ขังอันนี้เราสัมดาลงนะบ้ามีให้นี่เราสักควงสุมัย local MLA จันชนสามีกันเขาดีปูกังไม่ไม่ตอนนี้เจ้าเรานะไม่ต้องปวดกันนะให้กวงลาเราขังเสียงหวยให้นี่ตีคำก่อนฮัลโหลอินทาวนี้ตีดันไม่ตัวกลางขัดนายบ้ามีแจงคนนะกตินิวส์นะก็มาตีเราได้คำครั้งนี้เท่ไรมีเขาไก่งำลงกะไม่กันนายมีเขาอาเซียนเลวกะไม่ปุยมีกันนายครั้งที่นี้อันนิวสักครั้งสมิตรงตานให้กตินัสนี้ตาเล่าครั้งเข้ามาสัมดาลงนะบ้าไม่เจ้าเรานะเป้าสมัยไก่งามลงกับไม่ถึงนี่วงน่ะลาโลกของเสียงหวยกันไหนมีเขาอาเซียนเลวก็ไม่ปุยกับไม่เห็นนี่อันนี้ตรงชาร์สไปนะเจ้าเรานะบ้ามีปุยเทก็ใครไปก็ให้กวางตั้งมากวางคนสนี้ก็คนมีเลยนะไม่ต้องปวดให้กวางลาโลกของเสียงหวยคำนี้มีเขา New Hope Ministry มีให้กันนิวกวางตังไม่ต้องซ้ำสุดเทว่ามีโซติกีอันนิวกันนิวขังตีตังลงไม่ต้องเจงเจ้าแล้วนะอันนิวคอมมิตี้ไว้แล้วนะตีตังลงในเทสามีเห็นนี่ก็มาสาตาลงไม่ต้องเทดาวกำลังขัดได้นะ KSCF Pastors กันนี่ Evangelistมีแปลงก็ไต่หาบได้ไม่กันขัดกันในไม่แต่นี่ก็มาอายกลัวแต่นะปากไก่เราไรนี้ไรมีเขาลุ่มได้งามกะไม่กันไหนมีเขาแซมซันกะไม่ดิสิงามกะไม่ดิถุยงามแกงไม่เทียนได้เป่ารองไม่โอซาลงแกงไม่ตำจะลงป่าไม่เสมแกงไม่กระกุนนายแกงไม่จุแจงลงไทยไม่ไก่นายลงมาหลังไม่ไทยงามแดงไม่ไก่เสียมลงไทยไม่นิ่งเต่าไรกะไม่บัวลงแกงไม่อสินเป่ากะไม่ดิ้งจุงไรกะไม่อดัมเรียมไม่เนเฮเมียแกงไม่กูบำลงด่างไม่ลุงลันหลักเผาไม่ซาฟินลงด่างไม่ไกเลียงเป่าโกนไม่คำเลี้ยงมีเขาอากุย Associate Pastor Emmanuel Baptist Church มีกวยให้ก็มาสัมดาเราบ่มีไทยกวางนะมาทั้งกวางลาเราของไรมีเขาลุ่มได้งามกะไม่ก็ไม่แต่นี่ก็มากวางลาเราของเสียงหวยกันไหนมีเขาแซมสันกะไม่
Samson กะไม่ลงไป Baptist Church กระทุ่มมีเขาดิสิงห์กะไม่สารบุตร Baptist Churchดิสิงห์กะไม่กวางมาแค่นี้ก็ไม่ได้โทษลาเราบัมปุโธปะได้มีเขาที่ถุยงำแกงไม่สัตว์ได้ Baptist Churchปงูมีเขาเตียนได้เป่ารวงไม่เขาพุ่มจิงเก่า Baptist Church ว่างมาแค่นี้ก็ไม่ติดก็มาลาเราปุโธสรุปมีเขาปอบซาลงแกงไม่เขาพุ่มเต่าได้จาก Baptist Churchสนายมีเขาตำซาลงป่าไม้นำไก่จาก Baptist Churchตัดสัตว์มีเขาเซมแกงไม้กระเจนจาก two Baptist Churchสกูมีเขากระโกนนายแกงไม้กระเจนจาก one Baptist Churchรู้มีเขาจู้จ้างหลงไทยไหมรู้บ้างร้อง Baptist Church รู้ขาดรู้มีเขาไกนายลงมาหลังไหมกับเต้า Baptist Church รู้กันไหนรู้มีเขาไม่ไทยงำด่างไหมนำเก้าหวัง Baptist Churchรู้นักทมรู้มีเขาไกเสียมลงไทยไม่แกงล้วน Baptist Church แกงล้วน Baptist Church กวงตังลงมาแค่นี้รู้ประได้รู้มีเขานิ่งเต้าไรก้าไม่แกงล้วน Zion Baptist Church รู้นักพงศ์รู้มีเขาไม่บ้วนลงแกงไม่ดวนไก่หลวง Baptist Church รู้นะสรุปบุมีเขาอาศินเป่ากะไหมปิ่นแจง Baptist Church กวางตังลงมาค่ะรู้นะสนายบุมีเขาทินซุงไรกะไหมสุบุง Baptist Church ให้นี่กวางลงมาแค่นี้รู้นะแต่สัตว์บุมีเขาอดัมเรียมไหมดูแลจริงจัง Baptist Church รู้นะสกูบุมีเขาเนเฮเมียแกงไหมเตาแสง Baptist Church กวนไหม sorryไทยต่างสั่งเอาที่มองนะเทสุยมีเขากูบอมลงด่างไม่ลงแรง Baptist Church ว่างมาแค่นี้ก็ไม่ที่ก็มาลาเราดับปุโธสุยขาดผู้มีเขาลุงลั่นหลักเผาไม้ไกรีหลวง Baptist Church ว่างตังลงมาแค่นี้สุยกันให้ผู้มีเขาซาฟิลงด่างไม้ตำรวจ Baptist Church ให้นิกวางมาคุมที่นี่สุยนักทมผู้มีเขาไกเลียงเป่ากวนไม้แกงล้วน Zion Baptist Church Evangelist KSCF คำเลี้ยงมีเขากษัตริย์ชนสามีกันเขาอกุย Associate Pastor Emmanuel Baptist Church ทำไมทีนี้สักครั้งสุนัขมิตรวังบังเขาของเราขังก็มาเจงขวาย
ให้แต่กำลังอาคัดในแต่ก็มาลอยเราตะเทดาวให้คำเลี้ยงไม่สุนะเจียนไม่มีทวงพรมเลงคารุณะเทียนมีปัดก็ไม่ลูกก็กวยครั้งนี้ก็มาอันนี้รุนะกติดนั่นไม่ทวงปวดบางคนสนี้ก็มาสัมดาลงบะเมมีให้ดาวการสกิลหลังให้ป้าปะเราไรปนี้ก็กลายไปกลัวมาบำหนุ่ยก็ไม่ได้วงลาเราหนุ่มไม่แก่คนไม่เร่งรวยสมีกวยนะก็มาวงลาเราของเจงหวยเย่ไรมีเขาเก๋กระดิ่งไก่เลี้ยวร่วงไม่ปุยกันไหนมีเขาเก๋ลุงนี่เลี้ยวก็ไม่ปุยกระทบมีเขาเก๋ถือจิวเลี้ยวแกงไม่ปุยปะได้มีเขาเก๋ควันเท้าได้เลี้ยวไทยไม่ปุยปงูมีเขาเก๋ดิมสวกเลี้ยวกวนไม่ปุยสรุปมีเขาอาร์บวนเท้าไรเลี้ยวก็ไม่ปุยสนายมีเขาเก๋ลุงไรเลี้ยวกวนไม่ปุยตัดสัตมีเขาอาร์กะดีไรเลี้ยวก็ไม่ปุยสกูมีเขาอาร์ดิมเท้าลงเลี้ยวมาลังไม่ปุยมีตวงการสกิลให้เจโลนะกายไปกงให้เตกวงเราคำโทกงมักตรงนายนี่เร่งรวยสมีกวยนะมีตวงปวดให้กงเราแล้วของเสียงหอยในไทยไรมีเขากระดิ่งไก่เลี้ยวลุงนี่เลี้ยวทิวซีเลี้ยวควันเท้าได้เลี้ยวดิมสวกเลี้ยวบวนเท้าไรเลี้ยวลุงไรเลี้ยวกระดีไรเลี้ยวดิมเท้าลุงเลี้ยวมีหลังให้เจโลนะชีรารามีตรงไก่ปัดบางคนสนิกวงนะหามลาแล้วขังคู่เขาวงเราของเจงหวยการไม่หลังที่เราจะไปที่นักกองนะบ้านมีหลังถ้ากวงเราโทษกุมของเราถ้ามีการสกูหลังหายกุมกันนี้ไทยบ่ายไม่ทกกะกวยนะกุมมาเก่าปนิเทไม่หลังให้กวงลาแล้วขังกุมมาเสียงหอยเย่เท่าสุดท้ายนะเท่าสามสุดท้ายนี่เล่าหน่อยไปนะทุนกูเวตีลุยนุ่มไม่ตรงปวดบางคนสนี้ในล่านากวงหามลาแล้วมีขังตะระกวงตรงสวยยมบูมีตนายมีสุดิวอินเต้าให้เซอร์นัมเบอร์10เขาเลยนะนี่ตาจะได้สุดเซอร์นัมเบอร์10เขาเลยนะ71งันนายการสกิลให้การเท่าไม้ไม่สนิการเท่าไม้ไม่ลังแต่ก็มา select สโลนาอันนี้กำลังตีบายนาทีเทนาเทตาวเรนะการเท่านี่นายเด้ก็ไม่สติกิโตกำลังแต่ขัดตละเคเราแบบนี้การเท่าแบบนี้ปากไก่เราไม่ไล่ฮะปากไก่เราไม่ลังให้กวางนะดิ่งเราของเขามาเซงหวยไรมีเขาลมไทยนะเผาไม่ปุยกังดิ่งเราทนเจ้าเรานะมาทั้งเขาอาร์ทนซุยเลียวปานไม่ปุยมาทั้งเขาอาร์ไก่งามเลียวเรียมไม่ปุยมาทั้งเขาเก๋ลุส่งเลียวเรียมไม่ปุยมาทั้งเขาเก๋การงามเลียวร่วงไม่ปุยมาทั้งเขาตีให้สเปดเลียวเลียวเรียมไม่ปุยเจ้าเราหนักเขาปัดมีหลังแต่ก็มากงเราปุโตมาทั้งเขาตีให้สเปดเลียวเลียวเรียมไม่ปุยมาทั้งเขาตีให้สะบวนปวงเลียวก้าวไม่ปุยมาทั้งเขาลุมจุยหน้าก้าวไม่ปุยมาทั้งเขาจวนปุยรู้ร่วงไม่มาทั้งเขาถ่ายงามเร็วถ่ายไม่มาทั้งเขาแจ้งเล่นหน้าก้าวไม่ปุยมาทั้งเขาลงยิงท่านเร็วเรียมไม่ปุยมาทั้งเขาไม่ถ่ายงามเร็วก้าวไม่ปุยมาทั้งเขาลูกไก่หน้าถ่ายไม่
มาทั้งเขากวงหลู่เลียวด่างไม่ปุยมาทั้งเขาเลวีเลียวร่วงไม่ปุยมาทั้งเขาลูเนียมเลียวร่วงไม่ปุยมาทั้งเขาเกลุงไรเลียวด่างไม่ปุยมาทั้งเขาลูซีเลียวทายไม่ปุยมาทั้งเขากระกุนไกเลียวดังสาวามาทั้งเขาลูจุนร่วงไม่มาทั้งเขาปองเล่เลวกวนไม่ปุยมาทั้งเขากระแสบัวเลวกวนไม่ปุยมาทั้งเขากระซีลูกวนไม่ปุยมาทั้งเขาดิมปีลูปานไม่ปุยมาทั้งเขากันกวงเลวกำสนมาทั้งเขาไกเจเลวกวนไม่ปุยมาทั้งเขาไกจุยเลวกะไม่ปุยมาทั้งเขาลุ่มกวางเลวกะไม่ปุยมาทั้งเขาไกกิมเลวกะไม่ปุยมาทั้งเขาซิมลากะไม่ปุยมาทั้งเขาลุสิงนะกะไม่ปุยมาทั้งเขาฮานากะไม่ปุยมาทั้งเขากัมบุยโลกะไม่ปุยมาทั้งเขาปีไฮส์อดีนาด่างไม่ปุยมาทั้งเขากระเนียมนาร่วงไม่ปุยมาทั้งเขาสุนทุยเลวปานไม่ปุยมาทั้งเขาศิลากางไม่ปุยมาทั้งเขาลูกคำเลวปานไม่ปุยมาทั้งเขาสวยมลูกามไม่ปุยมาทั้งเขานายไทยเลวมาหลังไม่ปุยมาทั้งเขาทันไรหน้ากวนไม่ปุยมาทั้งเขานามีกามไม่ปุยมาทั้งเขาไกนายเลวกวนไม่ปุยมาทั้งเขาบวนถุยเลวกามไม่ปุยมาทั้งเขาแจงง่ำเลวปาไม่ปุยมาทั้งเขาเฮลีเลวแกงไม่ปุยมาทั้งเขากันสุยนะแกงไม่ปุยมาทั้งเขาเบบีกะไม่ปุยมาทั้งเขาลูกกินนะกะไม่ปุยมาทั้งเขาเปรมิลาปาไม่ปุยมาทั้งเขาดีไกสิเลวกะไม่ปุยมาทั้งเขาไก่กวงงำเลวปาไม่ปุยมาทั้งเขากระเจ้ามูมาหลังไม่ปุยมาทั้งเขาลูกคำเลวกวนไม่ปุยมาทั้งเขาไก่เท้าไรเลวแกงไม่ปุยมาทั้งเขาจะเรียงกุยเลวร่วงไม่มาทั้งเขาไก่ปุยกะไม่ปุยมาทั้งเขาสิ่งปวงเลวก็ไม่ปุยมาทั้งเขาเนียมไทยเลวสัสันเกอร์มาทั้งเขากุยผิวเลวแกงไม่ปุยมาทั้งเขากุยถั่วเลวแกงไม่ปุยมีการเร็กสไนนักขัดบูให้อันนี้เลยนะลูกกวยเทจะน่ะสักไปไม่ลังเทเท่ากับไม่อันนี้สักกาแล้วไหมตั้งเทแต่บอมสนี้สักตั้งถุยลักไหมนิ่งปัดงำมั่งไหมก็ไม่นายนะบอมตรงไหนแต่นี้ก็มากระดิ่งเขาก็มาสากของเราของเจ้งหอยกกายไปกวางตังมุกไม่กวยนายบำกันเน่มีกวยแต่เจ้าเรานะเร่งด้วยสุมีกวยใกล้คนมีตัวเต้าหน้าสุมีกวยเดนะกวางนะหามลาเราขังเส้นหวยกกายไปดูทั้งบำนะกวางตังถุยลักไม่นายบำกันเน่มีกวยแต่กวางนะลาเราปัวก็มาตีตังเราขังนี้ก็มาเส้นหวยก
thế đi thế bạn sáng này committee new committee goi rena katit na mai tong pot bang kon sani samda lami tai koma ka gan tai ta na ba mi le zau na koma ka tom mai na sami ta the ti na ding seng lo ma khe ka gan tai sakhwang su me le zau na kom na gong na ham la la me su kham di kho to na ning ba mi tai ma tan pa lo mi tong the mi goi na tan soi lo mai tan ga lo mai wang tang mai goi ta krista jan khol na ko lo wo thau ko mai ai thuk zaw ai ti akhang ti lo me ta na ning mam tong nai ni kuma thai thang jeng na sagong lo da po sami kuma ti thai lo mi tong the dawai kham leng mi su na kham mi khau ni ro sakhwang su mai IC pastor ka mai na mi tong lam kho ka ti na sa lo khang ka ge na mi the ka gan la su lo khang gan ti lo mi tong the thai ko the ka kum ka gan gai mai ti lo sing khiu mai pan ti gai mai ja sang palo na mai ka mi tuang gan gai mai ra wang ta thon ku na pam khang til ba mi ra wang ta re leng ma khau thon ku the kuma ka nai mi khau sai ram thana wang baptist church tuang church inauguration tuang function ko hai new khang minister sulo khang aniu ri kongwa jian nak dan na ba mai gai sang long thai mai John and secretary khapum John mai hani sakhwang gin sunak mai ni won tang lo bam the ka te ni biak thang re thon riu mai ni la mai da mi tong the thum me kho suna new ning konga ka dan na ba mai aniu tong local MLA ne gwang tang lo bam the ka tuang tan sin me ju nai bam dei kumam khon sini mai ka mi tuang thiam ka mi tuang church bam khon sini hai ne tuang church kha dei mai tuang ning mai ka dan me ta gung tang lo ba me khang te ni anu tuang local MLA te ni ka ngan mak dai na thon ku mai da tuang the kuma sai hai ning kong na ba mai new area ko KSF fuel ko na bam tuang ari jen mai ning kong mai rasap area ko chang zai lo na ba min hon pastor non du khore na khore wangai bam the e khang ni ka niu ta ni la mai thon ku mi tong da wei mi tong ta ma saloni e ma sai he jen mai thana wong baptist church tong lu non goi na te ni ram thana wong baptist church tong church inauguration su ni the nang neu wong tang lo khang ke ge na yai tin sa lo na tan goi mong na ngai ting tuan na bang khon sini wang tang lo ni ti ngai tina kaniu ni kalung wang lo na habi tong program ti hai kalun ti hawai lo bam me khang tini raw wang zan khari kaniu tan de thon ku wei thon ri wei mai tong he ma saloni mi tong the ka gan ne kama khwang ge dau tak the ni hai ka gan he kama khwang sing kama ta bam the ko ma jang kre ai sa tau lo mang na nu mai ka sek na ta na mi jang kre thau ding da mi tong the mai ka thu ko mi tuang ram thana ko mai baptist church hai 1961 khorina kuma lungtha wai mai gan ko ta neu ram mai thana gong hai nam ka som rap na lungtha mai tuang gan ko ta association ni gwang na khal lo dan ma association mai non ne me ko te khasani thai lo mai tuang kuma aneu ti ha chen chau long mai tuang gan ni ka se kuma nai kan the mai tuang duration ta 32 years kuma ta kan the mai long ko ta phom leng khani association ta mak nu ma kana ram thana wa mai baptist church hai IBCC na Independent Baptist Christian Council na former pastor non ha mete founders non go in right and sa kan the many go in right spiritual journey hai kaniu rena mai tuang association ko te ka sem chui le sem la wai IBCC ba mai Bible tuang la kang ko la pa me sin de abbreviation ko te kama ai re to bi tuang so bi re to bi tuang so mai te kaniu ka sem lo dut do de mai ri ka danu ba kha to ko me tuang thia khau idea nai hak na kaniu sem lo kha nai kama 32 years de go ram
ธนากวางให้ IBCC Church นะกุมาหลงกวางแท้ไม่กันก็ตารำเชียงรายรำปุกสายไม้รำตะเล่งปงนำกันไหนกระทมไปได้ฮะนิวก็มาตุงนะว่ามีตัวไทยนิวไว้นะสุยฮักไกได้ดิตัวไม่เราไม่ทำไมให้ development ก็ไปในกวางต่ำมาไม่ตัวไม่ก็ได้ลงว่ามีตัวกันก็ได้อันนิวที่ให้ association เนี่ยทรีนิรับมาแก่ที่ตัว private ชนะนิ่งคงก็ดันดมีตัวกันสู้กันไทยนั่นนายไม่นิวไว้นะแต่อันนิวใส่ให้ธนากวาง Baptist Church เนี่ยลิงเรานะบุมางทวงปันตีเขาตะบุยทวงเขานิว development ก็แสนะสนินายบ่มีให้เท่าเรเจลไม่ปานครีเท่าเรนิ่งกุ้งก็ดัลไม่ปานครีโซ่ไม่ทวงและดำตะไม่ก็ไม่ทวงกุ้งไม่ทุกไม่ท้อไม่โตไม่นานหุ่นกุ้ยนะคนนี้ดินก็ได้เราสาก็ได้เราอันนี้กุ้งกวางตวงไม่ได้ไม่ทวงแต่เราเรามองน้องไม่จางครีไอไม่ทวงติดหน่อยแต่ไอราไม่จะทวงแท้ก็มาใส่ให้ไม่ตวงเล็ดบัมก็แต่อันนี้เรียนนิ่งกุ้งบ่ไม่ทุกนาอันนี้ปูนนก้อยนั่นแต่ใส่เผาเรานนทุไทยมาแค่ที่อันนี้ทุไทยแท้ไม่ตวงแต่กุมเตียมที่ได้กุมเตียมที่ไม่ราบัมตวงแท้ไม่เข้าใจ active roles นะสารมีอันนี้ก็กองเราไม่ให้ผู้ลันส่งไรก็ไม่ให้ executive secretaries นะ1986 to 1990เขาแบบไม่พงเราแท้ไม่ตวงกันเขาตายก็ไม่เรียนอารมณ์เขาให้กวางนะอันนู้นกันนะนู้นที่ถอดไทยก็มาไม่ก็อินส์ทุยมาตะบุยสุขโซอันนี้เขาให้ซาจีไม่ตวงมักเดียวก็ลงเนี่ยเขาจะเจียนไม่ตวงก็ดันไม่ตวงแต่นายนะนึงเนวรานะไม่ก็ให้พวมกล่าวนะบ้าไม่เรียนบุมาตวงลำคนนี้บ้านตวงลำคนนี้ช่างเท่าได้เท่าไม่ตวงแต่กามาบ้านปนิดีไอ้นึงเนวไม่ก็กุมบ้านหนักให้อันนี้โซเชียลได้ไม่นายแท้โซเชียลได้ก็จะไม่ก็นักเรียนบางคนที่เขาBaptist เช่นเดียวนั่งเดียวนี้ Baptist เดอิโซชันกับบ้านนี้ Baptist เดกุมจังครไม่ฮีก็เรียกมังนุ่มมาเกยที่ไม่ตัวงให้กุมมากวางขันเรานะก็ไม่ให้กันรำบิวให้อันนี้แต่กุมมาสาวมันตัวงเทอันนี้ตัวงสเตนที่นายบำรับไม่ตัวกุมก็ที่เขาได้ตรับนุ่มมาตัวนี่นายแท้กุมจังครก็กวนเด็กกุมเจ้ากวางปีกันก็ทุอันนี้ก็ขันกันเท่านั้นอันนี้ไม่รามาแท้กุมจังครแต่บ่อยตัวบางปนี่อันนี้ให้เรียนรำให้เป็นกุมเดย์อิโซเชชันก็ให้อันนี้อิโซเชตสุดแล้วคงจะเกณฑ์นายได้ไม่ต้องแต่ก็ขันกันแล้วนะไม่เข้าแต่อันนี้1993เข้าแต่อันนี้กูนะอิโซเชตสุดแล้วเท่อันนี้ต้อง joint report ต้องสร้างเท่เข้าแต่ IBCC แต่ว่าไม่ต้องพวมกูแต่นะอันนี้ต้อง RNBA แต่ว่าไม่พวมกูแต่ joint สุดเท่ไม่ต้องแต่1993เขาก็มาอันนี้ต้องนู่นน่ะไม่ต้องpetition แต่ก็มาตีเราไม่ตัวงแท้ไม่ลงก็แต่กงทุกน่ะรอเราไม่เท่าโซ่กันเขาไอ้โซ่ที่สั่นไม่นอนเนี่ยตัวแซงไม่ได้ไม่นายบางควงได้ที่เขาไม่เขาตัวกวางน่ะคันหรือไม่อันนี้ตัวก็มังนุ่มไหมนังเนวรานะก็บัมนุ่มไหมเนวรานะก็บัมที่สวยเป็นนี่ได้ที่ไม่เขาตัวเย็นก็ดัลแล้วนะนิ่งกุ้งแล้วนะก็ก้ากระหอยเราไม่ตัวมันใส่นอนเนี่ยเท่าโซ่กันเขาน้องบ้าตัวพาสต้ากระสันเขาก้มเขามีกันเขาผู้กำอิดนนี่ขัดเทมักไม่น้องบ้าตรงพาสต้าสุนัขก็น้องให้วิจิตนี่ก็ตุ๊บมากองเราไว้ราไม่ตรงสารเทียมก็ไม่ตรงสารเขาว่ามานังนิวรานะก็บัมนักแค่ไม่ไหวนักเรียวก็ดีโคตรไม่สักตุ๊บสินะสามีแจงครินะผู้ละแต่นี่ก็มากลุ่มเราไม่ตรงเทก็มากระทุ่มไปเขาเท่าท่าประการเขาผู้บาจีให้voluntary evangelist สุนัขไม่แต่บัมตรงให้Church ขัดอินสปอนเซอร์บัมตัวนี้รับมั้ยก็ขังกับพีนี่ที่บัมตัวนี้รับมั้ยที่ท้อก็ไม่ให้เราต้องไม่นอนขังซ้ำเราเดี๋ยวเรามองนมั้ยก็ติ้วเรามองนมั้ยก็ปวดบ้าแล้วนะไม่ตานะรวยนะสัสวนบัมไม่ปูกัดเทให้ปูบาจีเรนี่ก็มากระตุบชี้นะกวางขันเราเทสาวงไปเทไม่ปูเส้นไทยอนุแต่นี่กงกระดันไม่เทอนุบัมทำไมท้อรำไทยรีซีฟนี่เขาจะนายบัมตัวนี้รับมั้ยกุมทำไมท้อนิวรานะกุมบัมไม่ไกลปลักให้ไม่ไหวนะเอโซเชตสุดแล้วเขาที่กุมบัมก็ดีเขาไม่ไหวนะบัมสั่งเดี๋ยวบ้านกวลนะบุมากตรงลำเขาทำไม่ได้บ้านตรงลำคนนี้ก็มานิวกับเพียงกันนะลุงไม่ได้นะไกลเพิ่งได้เท่ทำไมตรงลำแต่กวางสากระตุบแล้วนะ1993กุมแต่ธนากวาง IBCC Church ไม่เขาที่
gane associate lo mi tuang thai kuma sai he mi to me na non sumai thanawang baptist church ko lungba mi to me na non goi ko kadi lo mi tuang la the me ya panti he ting sang sang ring ba khram ke anu ne jan kha panti nu sin ta nu de mai ko mai gan ta mai church ko kom ko roi lo ba mi tuang jai thau lo ba mi tuang sai me tuang status ko me tuang label ko lungpan ba mi hai thau ren do kom ko roi lo mi tuang zelo mi tuang tan ta lo bu so de to pu lan song rai the thau kra pu kam mi don the pu ba ji the mani wei ne rina aniu te tan na aniu tong pressure ta nu kom nu me na non nu lat kum lo anu sa mi la la lo mai da te sala na gom mi jang krina sai aniu mai tuang status se tang la na niu hai sirara mi tuang kai se sai search inauguration su phang na mai ko mai tuang level ko lungba mi hai kaniu ri zelo mai pan kroi kaniu ri khalo mai pan kroi jan kung ka dal mai pan kroi niu mai he magong la ta ba mi tuang thai mi niu to so san mi thun go ni jan bam de area mi tuang go ni ara mi tuang search thiam ta mai jam ri jan bam de jan thuk lo mai jan kung lo mai ti tho mi niu gan thom mai tai mai tuang lam ta ai ra lo ni na thau ding da mi tuang de ba mi tuang lam tra ma khe ra mi tuang search klau na to bam mai tho church surrounding church na ba mai ke sep tong phil ko na ba mi go ni sai inauguration su wa mani pai na ram peng wa ngai church thoi na rai lat gai mini salawai kum chu mai gai pang de mai kum tan gai pang de ma ya ai kum mai tuang tan go ni hai surrounding ko ba mi tuang pastor go ni sai na ram gai lungwang puni mai tuang ka gan khau sam lo dil lo ka tiu lo no mai tuang lai go na ta hai ni ro wa mai non de ding ngai ka tit na bam sini kalau na mai tuang search bam sini ra wa mai non de mai tuang ta ning kung lo na ani u khang tiu lo po salau di lo po mai tuang lai bam ni salau ni ai ka gan ta bam thai lai na kung leng tho leng mai lai bam tho apu gan thum ta apu lan song rai the pu ba ji the hau kre na apu kam idon the ka ne u gan thum ta ne mu na long no mai dei mai ha mi to mi na nan so mai wai ne ka di lo mi tuang la the la gai na sak ni na ai ko mi so tho ka gan ta bam thai lai na ai dui na khoi loi lo ka ne the mai wai na ta ra bo jang thang ku the thuần cụ thế cái party mi gan cái gan ram biểu đâu ta gan thế so cái gan này bam đi hả tại cái khang thọ khoảng gan ní này thì cái gai na tàu hay mi gan hay có mà là lo rút khang cái gan hay mi khâu hay thiệt cốt bị tung thế tàu xa cái cân mày apu lan song ray cái nhiều way hay tuần tu na nhiều invite số long mi tung thế cao long mi tung thế quang tăng ngâm mà khi nào katung greetings or katung message sa tigang mi Thailand pa palo puni the mi kana ko minus ni gan khat to gwang lawo to tuang thai gwang tang long ma khena ai ko ma katuang tai ko ma pa lo ni the greetings to all in the name of our Lord Savior Jesus Christ. I extend my warmest and most heartfelt congratulations to the members of Thanagong Baptist Church on this blessed and historic occasion. It fills my heart with profound joy to learn that the new church building has been successfully completed and that its inauguration has been scheduled for 23rd December 2025. Truly, this achievement stands as a testimony to God's unfailing love, gracious guidance, and abundant provision. At the same time, our joy is mingled with deep sorrow as we remember the late Paul Gaidim Lung Pao Mai, pastor of Thanagong Baptist Church, who faithfully served the congregation for more than 10 years and was called to be with the Lord on 4th December 2025, just 19 days before the scheduled inauguration of this new church building. I convey my deepest condolences to the bereaved family and to all the believing members of the church. May the Lord, who is the God of all comfort, strengthen and uphold you during this time of loss. Thanagong Baptist Church has journeyed many miles over the years through challenges, seasons of growth, and countless blessings. And by the grace of God,
it continues to move forward with renewed strength and purpose. A church is not merely a structure of bricks and wood, but a living community built upon prayer, unity, and faith. I firmly believe that every member, young and old alike, has contributed with dedication, sacrifice, and a spirit of togetherness from the very beginning of the construction until its successful completion. May the Almighty God richly bless the deacon board, the youth department, the women's department, the pastor, and every individual who has offered time, resources, and earnest prayers toward this noble endeavor. I sincerely thank you for remembering me and for extending your kind invitation to this special dedication service. Although I am unable to be present physically, my thoughts and prayers are joyfully with you on this glorious day. Once again, I congratulate each one of you on this remarkable achievement, which brings glory to God and strengthens the fellowship of the church. As you inaugurate this new church building, may it become a place where hearts are healed, faith is strengthened, and the presence of God fills every gathering. May each of you also continually inaugurate God's word, God's love, and God's guidance in your daily lives. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Psalm 118:23. May the light of Christ shine through this church and through each one of you now and in the years to come. Katong message te tau sa ka mai ta mai ren duina na summarize na salaw ni the ai apum kho gwang tangam mak thei kumi sotiki ning thok na kaw long mai khang ta thun ku the I congratulate way thana gwang phomling asai rena December chui na kathum kum sing nai soi na pung nong kai than ku ni thei tana sana ba me hai along ning sing khau nai la meri padik thai me hai historic sumitong occasion na khat thai tana sai ragwang tong soi mang mai ram zian ka zau zian tong guidance akhanim pham pha na tilong me tong soi hiam tong testimony thai to mai he kum san daw lo ni ai sai nai la dai mi tung ting me khau hai nai la mi tung ting me na rap manga zengsi mi tung akhat ni gona bun kariu lo na ba mai mi kyu thu zeng ru sakyu na gat me ho khau December tarik padai nong tai ani wai rin zen mai pastor gai dim lung phau mai ka mai he mak lo kan thei to mai tung sam he su thei ningam magai kai khun min hun ka goi khoni som lau mai tung soi hem te ti lo kan diu thau to mai tang lai bam he san daw lo we thana gong hai kai kai ku challenges azu mi tung phom leng ariu na lungwang kan thei kra do sa ka mai te ko ma ka the mai na lungwang kan pi tung thei ku mi so te ko ra gwang le pat lo pi tung mang na hu biak thang ta goi khang pum tan ka than ti lo purpose ka than pat ti lo na hai ku ma tat gun na ba mi thai hawai ra gwang tong soi hem hai bu lai mi ti lo na ba mai to mai than thiak na thai hai zeng khorena phom ling tu na sa ba mi hai siak taw rui ha mi thai thing taw rui ka siam mi te na rap ma gai te ki to community gwang kariu la na lum lau min hun ka goi na kalum kariu na ba mi te tai church na ni ka wai mi hai kat pan mai nang niu tong pum du bum ha ka goi ha kariu la na nang niu kat palana tan kariu na ba mi tong pan tare sai me hi gwang tang na ba mi tong ngai ra gwang le deacon board nun goi khau youth department khau women society nun goi khau soi hem gai nam bu na ti lo kan diu ai nang niu goi ta thon ku thai he ko mi zeng krena handan na congratulate suai mi tung ting me khai nang niu ra gwang tong him tai ti dai na lung na bam diu to me he salo thai he ko matna sam phai khat lu na ta sa tong sui na ka thum ko hilo mi thai this is the Lord's doing me he po ba me ka per ta lo me thai sarin si me ye ni wei tong mik zao ko ta sai me he apu lan song rai ka tong message duina na kuma I summarize lo da mi tong thai mà thuần cụ thế mấy tuần gần hè có mà cái gần là gái sĩ cần thế cũng là ai cái gần này bằng tí tôi sao tàu luôn ní mấy tuần nghe khá đầu hay
ตีปัดก็ไม่ตรงเมเมนโตแต่ไทยเราคลักให้ไม่เมเมนโตแต่ไปนักกบะนายฮักนัทุติเราไม่ตรงแท้พาสเตอร์กระทุกครับอารัมธนาวงศ์แบปติสต์เชิร์ชไฮ once pastor appoint สุกันนี่แต่ lifetime เดอันนี้ไว้ตาม tenure มากเลยคัดนั่นเดกระป๋าเรามีแต่ปันตีงันเลยไทยผงแต่ก็ไม่ตัดก็ไม่การถูกตัวไงผมน่าเอาปูกันเท่าไหม Reverend กบำไกแต่ 1950 เขาก็ไม่ที่ให้ J.S. Anderson อเมริกาไม่ตรง missionary เลยนะ ordain สุโลไม่พูดให้มีการเขา church leader ตั้งเก่าไว้ pastor ตัวมาเลยมีการเขา 1950 เขาก็จะ ordain สุโลดูนะตัดกันไปตรงแท้มีเขาจะฮิโลมิแต่ this Empyrean certificate is beatifically awarded to Reverend Kabamgai Kapmai, the late emeritus pastor of Tanagum Baptist Church and first ordained Reverend of Khobum Valley. Hilo ko tong eh. Kung wala tana bai minang goy dito ay sakay lakhe tiki kalam akat nai na miniu goy hai tung na dingong mi tong kalam kho te thuk na hilo kan tong eh. Mi ki thu tabui subo tu mi gan kho. Mi gan kho tai ko masalo eh. During the chronologically inchoate interdenominational doctrinal defensive stress and tumultuous pace from 1950 to 2002 as a lifetime service in the Lord in a closely associated church service. Hay kum na hilom itong te kum izeng kurina may gway te paano bam tito kaniu gway ti he sa dangam lakhe kum izeng kurina hilom ite zeng na koy te zawlo no mi ko gway de ni kum zawlo da tho tu mai tong labam he kum salom itong te makagan he man ma khang ni su kai de kho ma taw hai ma thang tai kai da khang sakhwang gin tong latsa tumai he wang ni kho sakhwang gin tong latsa ko he sai bong gan ngam pu siangai khori na gwang mai ka khang he ko ma taw he ka gan he ti lo mi tong thaเรียงไม่เขาอันนี้ก็จะดำให้เราวางตัวถึงกูกันไหนไม่เขาใส่มีตรงใกล้แทนกูมีตรงฟังก์ชันเขาวันปีสิ่งเราว่าไม่พาเซอร์กันนี้กวางไม่พาเซอร์กวยกันนี้เจ้าตัวมันสุกันดาวกวยกันนี้อปุยอันไหนกวยกวางนั้นไม่กวยใจมาในล่าไม่ตรงสลามแต่ก็มาตีก็มาไอตาวติงทอนบ่ไม่ให้นั่นนี่กองนบ่ไม่กว่าทุกกระดัดกุมนั่นนิ่งของไงนิ่งไงก็อย่างทุกมีอารมณ์ธนากองตนกาวไม่จาร์ใช่อตัวงจาร์ใช่นายกุมอาศัยเงินไม่ก็กุมไอบ่ไม่ตวงไทยมีตวงจาร์คือได้เท่าเฮ้กุมามีตวงจาร์คือไอคริสเตียนสปอปิตวงเฮ้กุมากันดาวกวยสามเรียนกวยแต่ต้องไอไทยดุดอุดดิกิตาวเทียมไม่กวยทุกมาเอาแต่ไทยปลักเทมาไอให้ตาวให้สิงไกรำได้บัพติสต์เชิร์ชเขาก็มาพอมาพาสเซอร์ก็มาไอพาสเซอร์พงเราไรไม่เทมามีตัวเชิร์ชเขา Independent Baptist Christian Council ตัวน่ะในบ้านมีตัวกันคนนี้ก็มาGeneral Secretary ส่วนน่ะกันดาวไว้ไทยก็มาจวนก็มาตันตายงวงไม่ต้องแจ้งคนนั้นมีอารมณ์ธนากงตรงลุงลัดคนนี้กวยเท่ากับมาอันนี้กันแสไทยไม่ต้องแจ้งคนนั้นใช้อัตไตสคงกินสุนัขเก่าเรานะกับกันที่เราไอ้มันตะกัดดิ่งเท่าไม่ต้องไทยว่าอัตไทยมันวันนี้ต้องแจ้งคนไม่ให้ไอ้ไรมันก็รันดาวเราไม่ต้องไทยก็มาอัตที่ให้มาใช้กวยไทยนะไอ้คุ้มง่ายก็ไม่กันเขาจาร์สมีเซสเขาอาคังกับกันตีเท่ๆตัวจาร์สมีไว้ในลาเท่นี่ซาแซงมากที่นั่นและแกงกับสวัสดิ์ที่คุ้มไทยไรของเท่ทำไมก็ตัวนิ่งไม่จ่าที่นั่นก็มา
ไม่ไกไม่ก็มาหนุยพ่วยตรงเท่คงง่ายไปกันก็เลยนู่ทุละช่วงกันกันติ้งแสงนะก็มานายนู่เท่ทำไมตรงจัดทะเลน่ะใส่ตัวสาด้วยมือกูเมสเซจฟังเท่เนล่าเท่หนุยพ่วยว่ามันตรงเท่ก็มาอายตอนนี้กันเตะลาติ้งแสงละเกก็มาใส่ให้อารมณ์ฐานะกวางตัวนักก็ไม่ตรงไกลล่วงให้รัศบเขา colorful สบายตัวนี้กระปองไก่นะปองไม่ตรงไกลล่วงแต่รัศบไก่ไม่ตรงไกลล่วงแต่ให้ตรงปังเขาอารมณ์ฐานะกวางก็ไม่บัพติสเชอร์ชนี่นะกันไก่ไม่ชนะปองสุยเลี้ยวชนะมาปองมันไม่ตรงเชอร์สักเทศเนี่ยก็ไอ้สักนะบัมตรงไงก็มาทารายเขากล้าโมเดลเตอร์สักไม่ได้อันนี้วันนี้ชาติอามูชาบิดาเทพงเราไรไหมตาเราไรไม่ก่อยตัวมังใจก็มาใส่ให้มังเผาผมตรงนี้นะก็อย่างที่กันอยู่วันนี้ท่อให้ก็มาจาร์สกายไม่ค่ะก็เสียบงั้นละนะก็มาให้ก็ไม่ต้องจาร์สเขาให้กันอยู่เลยนะสัมปงปิงเอาพงละนะก็มาดงละนะก็ตัวเมมเบอร์ก็เลยนะในล้านบ่มีแต่เฮาละนะก็มากันอยู่เลยนะมีดวงบัมปีก็ดงละนะกันอยู่เลยนะอาเมนนะจุนจินะกาวบ่ไม่ให้กุมปิเตก็มาลงรุนนี่มีดวงให้กุมกันอยู่เลยนะมากุมเราก็มีดวงกันอยู่มังเราก็มีดวงมันเราก็มีดวงมังเตก็มาใส่ทุกันอยู่เลยนะกันดีปันตีรวยนะก็มาตัดใจนะตะกันสินทอใส่อันนี้เลยกันอยู่ตัวมังแต่อันนี้เผานะให้กุมมีดวงร่างกายกายไม่ชาวตาที่ไม่ให้ชีนะฉันบอกแค่กายไม่ตรงกาย building ทำไมให้ก็มาอันนี้เลยนะลงเต่านะรากว่านะก็มาตีเราไม่ตรงแท้ให้ก็มาฮากายตัวอโมฮากายตรงบาบิโลนก็เถอะก็มาสาลาเว้ร่างกายให้ก็เสียมทำมันลงมันที่มีตรงกันก็ตัวใจนั่งนิ้วกายเท่ากายสำกายไม่ติ้งเจ้าไม่ตรงกายเขาลงอยู่งั้นละนะอัตกลุ่มมีตรงกายเท่ากับเสียมเอานะบ่ไม่นั่งนิ้วก็ให้อัตวงเสียงไกลเราปุณิเทนั่งนิ้วเราตานรอยบ่มสินี่ก็มาไกลเนี่ยละเต่าได้ละแค่ก็มานั่งนิ้วเขาให้ก็ไม่ตวงเสียงที่เราปุณิจะเหมือนเขานั่งนิ้วเราเท่าก็สิ่งก็เท่าตลอดนะทิ้งได้ต่อได้เท่าละนะร่างกายอัตกลุ่มมีตรงกายแต่เสียมเท่าตัวนะก็มาสักกันนี่ให้ตัวละดันก็มาใส่นี่เราก็เรางุยมีตัวลงเขาอันนี้ตรง church building ให้ก็มาเชื่อมเท่าเราเท่ก็เชื่อมเท่าเรานะต่อตัวรวยเราเท่ใช่ไม่ตรงตังเลยเท่าอารมณ์ก็ให้เราก็ต้องช่วยยามนี้ก็มาลาเท่าผมเท่แต่นี่ไงก็มาหน้าหนึ่งคนนี้นิ่งติงตักไม่ลุงก็สิ่งคิวไม่ให้ก็ไม่แต่เราก็ต้องช่วยยามก็ตรงลุงกุนไม่แต่ตาเราจะไปจงแจงเลยนะให้ก็ไม่ต้องช่วยยามแต่อันนี้ไว้ตรง churchกายคนเว้ยคนนี้ก็มาที่เราคงเท่ที่มันจะก็มาไอ้ก็เต้นนะก็มาละบังกับคุเรานี่มีตรงเท่ให้ก็มาใช่ให้อารมณ์ธนากงจงจอร์จงรุนรีให้กล้าโมเดลเตอร์สักก็มาเรียบเรียนอากูก็บังไกให้ไรก็ต้องรีบเรียนซ้ำมาไงออเรนภาษาที่ลอยเท่ไม่ให้ British government ไม่กันคุยนะก็มันก็จะได้ออเรนดีเลยก็มาก็ไม่แจ้งขัดมีตัวอาการแจ้งก็ตัวออเรนพาร์ทสนะก็มาเอาส่วนนู้นมาให้ก็ไม่นายน่ะลุงเท่ามีตัวชาร์จขาดไปตัวไงก็น่ะก็นี่วันนั้นปันที่รวยน่ะตัดไปตัวแจ้งน่ะไปทั้งก็มาเป้าดุนนะก็นี่สนาดิมนะก็นี่เว้ยก็มาทั้งพุ่งไก่ไทยให้ก็ไม่ตัวลงก็ได้ไอ้นี่น่ะไม่ตัวมิชชั่นทำไมให้เท่าไรก็เท่าอารมณ์ธนาคงให้AB มิชชั่นทำไมตรงบังก็ให้บังอะไรนะ1967ก็ตรีนะ Independent Baptist Christian Council ทำไมให้ก็มาพร้อมสุวิตรงนี้นะมีกันก็ได้ไอ้นี่นะ General Secretary ส่วนนะก็มาสโลว์จานะเรคคอร์ดจะไม่ตรงกันไม่กันก็ได้ก็มาส่วนนะบ้านมีกันเขาให้IBCC Christian Council ทำไมให้อันนี้ไว้ตรง Mother Church กับบัมทุกให้ธนากงไทยก็มาเชียงรายคนนี้นายเทก็มาปุ่งชายไม้นายเท
ให้กุมนะลุงกวงไม่ต้องกันเขาให้กันนักเต้าตัวบ้าไม่กันเขา1990ตังเถอะอันนี้ไว้แต่พงเราไรไหมเงินสู้กันดาวไว้แต่ปันตีรวยนะตัดใจก็ไม่นี่ไปนั่นไหนเถอะให้กุมก็ไม่ต้องเขาอันนี้ไว้ตรงจาร์ใส่แสงเท่าได้เท่างามไม่ต้องให้กุมไม่ต้องลุงจะเฮาไม่ต้องกันเขาให้มีกันตัว R&B ที่ใช้มีนิวเวอร์นี่นะท้ายมุกบัมชนีหายนะเจเนเรนสเกตรีชูนะบัมที่แจงครีนะหายเขากังแล้วนะอันนี้ให้ก็คัดนะนั่งนิว IBC ตัวนักข่าวไม่ต้องพ่อไม่นินท่อบัฟซิสเล็กคัดสินเขนาตัวมาเอ้ยก็มาอันนี้ก็คัดนะสามตัดเเข้าตัวนะก็มาก็นิวเลยนะกวางเกรียงไกซีเกรียงไกซีไม่ต้องกันเขาอารุกันสู้กันดาวไว้เขามีตัว IBCC ตัวกัลล์นี่มาไงไม่กระต้านไงที่ผมทราบเลยอารุณาจันทร์ส่วนปันสามกันเขาต่อผู้กล่าวลงเลยกันนี่ให้ direct I think นี่มันทุกตลาดนะก็ตาไอ้ชาไม่ต้องเลยโอ้เลยอันนี้ IBCC ให้นี่ R&B เลยขัดนะเด้กุมาอันนี้ให้ต่อกันไงบ้างมีกันเขาอันนี้เวอร์ตาอันนี้เวอร์นะตัดสามเขาในการสำเร็จบ้างมีตรงกันเขาอันนี้นี่กุมาR&B ทุกกุมาลายนะโซเชียลช่วยไม่ไกลผมเท่จะไม่ให้ไกลใครมากันเขาเงินดาวผมให้กุมาใช้เนี่ยอัตกรรมไอ้ตัวกันหน้าผมมันก็ขันไม่ตรงอย่างใครนะไม่เลยไอ้ไทยไกลสินท่ออินดิเพนเดนต์ไทยไกลนี่เด้จังโอ้คิวเอฟเอนั่งไทยไกลแบบนี้อินดิเพนเดนต์ก็รินาตาวR&B ก็ปานะไทยไกลตัวนี้อินดิเพนเดนต์ไทยไกลตรงที่ทำไมก็ขันนะเด้ก็ขันเจ้าก็ปรีกวยแต่ไอ้กุ๊บไม่ทุกข์ก็มาสานี่มันที่กี่ตัวปรีกวยแต่อะไรนะก็เขาซ้ำนึกกันเขาก็ไม่โอ้ยตะไคร้เราเท่านั้นโอ้ยตะไคร้เราไม่ไทยลายนะก็มาจอร์จก็สู้กันได้ไว้ต่อไอ้อันนี้พอมาลีดเดอร์หนึ่งไว้เท่าก็มาบาปตาหนึ่งนุ่มไทยนุ่มนึกกันก็ให้ไอ้เจเนเรนสเกตรีสุยกี่เท่า1993ตัว Assembly ก็ให้ไอ้กระจายมาให้ก็มากระจายมาเส้นนี้ลุ่มลงเพราะตัว Joint Secretary สุไม่ตรงไทยไลน์นะมีกลุ่มนับคงกูนะก็มาละดิ่งไก่เท่าถึงเราไม่ตรงกับเขา1993ตัว Assembly คือนะอันนี้ IBCC Christian Council ให้ R&B ก็ Associate สุริเขาตัวไม่ก็มาละดิ่งไก่เราไทยไลน์นะกลุ่ม1994 December 5 to 6 นงบาR&B ตรง Assembly เขาอันนี้ไว้ตรงภาษาผู้ความกายอันนี้ไว้ตรงภาษาสุรไม่ดุนนะอันนี้ไว้ตัดแล้วนะมีตรง Assembly ก็ตัวนี้นะก็มาAssociate สุรตรงไทยก็มีกี่ตัวAssociate สุดตรงนี้กี่ตัวมาเจอร์เนี่ยก็ฮิกายเราเนี่ยตรงไทยทุกนะไม่ต้องกุมนะกวางกริ้วเราตรงไทยจะไปตรงไหนนี่อันนี้ก็ตรง history ให้กุมไม่ตรงกันเขาให้อันนี้การก็ถุยนะเขาไม่ตรงธนาคารจ่าใส่เทียมบำเพ็ญท่อมาใส่เราบำเพ็ญท่อก็เท่าไทยการนะก็มาลูกเขาลัดเขารำกวยนะเขาช่วยทิกที่นะก็มาตัดไม่ตรงจ่าใส่ทางการก็ถุยก็สักบนตรงไหนก็มาไบเบิลก็เจ้าใครไม่ตรงกันคนนี้มันสู้กันดาวกวยให้ที่รู้จักกันแต่หมดสินท่อไบเบิลให้ก็นิวสินพาดีนี่อดีตนิ่งติงนะกันสู้มันสู้กันดาวกวยต่อผู้ลุมนิ่งเลยกันอยู่นี่ไบเบิลสกูลลาร์กันส่งเสียนี่ก็มาอันนี้เว้ยไบเบิลก็สตาร์ดี้ฟังวิธีละนะอันนี้เว้ยนะIndependent Baptist Christian Council ตัวนั้นก็มาลิงก์ปะเราไม่ตรงเดียอันนี้ไว้ตรงไพ่ดิ่งทราบตรงไหนก็ไม่อันนี้ไทยมันไม่ได้ก็มาอ่านนะใช่ตีนิ่งตัวเราได้ไม่ตรงเดียเห็นก็มันนะต่อทูอันนี้ R&B ก็ต่อทู R&B ตัวไม่ได้แท้ได้กันเถอะ RBCC นี่
รอกไม่แบบคริสเตียนคาวน์ซิลตัวตะกันเทไรก็นี่เรื่อง IBCC ไอ้เนี่ยเด็กกลายมั่งไหมกลาอาริสักกันก็มาก็ขันได้ดีไหมเด็กก็ใช้ตัวกวางตังเทให้ก็เลยต้องใช้อารมณ์ธนากวางซาใส่นี่ท้องใส่กุฎท้าเลยนะมีตรงซาใส่เราก็ต้องสวยงามเราเต่าแล้วนะเต่าได้ไม่รู้เขาใกล้สู่เราไม่ใจติ้งปนจริงงแบบนี้ดุยได้กงแบบนี้ก็มาสุปุนงมาไกลจะใช่ไม่ถูกกุมนักก็มาการไกลไม่ต้องจาร์สุนัขบำกันนี่เท่าตัวไม่ต้องและแกในฉลองรวยไม่ส่วนนี้ท้องกูเถอะทวนกูเถอะโปรแกรมมาทั้งตะไคร้ตะขังเต่าให้ลงบาทั้งรวยกองใหม่อาปูกามอินโดนรวยป่วนใหม่กันมาซามูเอลกาบใหม่ก็ไม่นิดดุยนะสาลปนี้ไม่ตั้งกันนิดเทสวยเฮียไม่รู้แต่สัมดาโลโทไม่สวยเฮียไม่รู้ตั้งกันนิดไทยอันนี้อุปังเขาสักวงสุมัย Chairman Hill Areas Committee คันนี้ MLA 54นงบา STAC ก็ไม่ให้วางตั้งแล้วนะบัมเทกะขังไม่สวยเฮียไม่รู้ตั้งแต่กะขังก็มากะกันที่เราคนนี้เต่าใส่ซามูเอลขังกันที่เราแท้ไรเลี้ยงไม่เขาอันนี้ตัวดำลงไม้ทิ้งพวกกันดีด้วยป่วยปตากระนั้นแต่ดำลงไม้รักของตัวใดนะทั้งคู่ไทยมาทางเขาอันนี้ไว้ตรง SARS leader ไว้เขาบอกมาใหม่คันใน society ตรง leader ไว้นั่นเป็นได้นะทั้งคู่ไทยอาทิตย์กระแสไทยมีนิสัยของให้ไทยมั้งมีนิสัยของไทยไอ้ทุกอาจารย์เต่าชาวพระก็มีที่ไทยอาจารย์ once kau par kon temu temu bijante kazeng to prophet akhazan apur ada phok sina azai khang ne Samuel sam he prophet akhazan na apu he pastors lo me the 30 years 30 above years kon de mai ngom ya asai kom hai March that 15 này thì mai ta kan the mai haiมันนี่ทางวังตรงซาร์สตัวกล้าดาวโอ้โหสักไก่ก็ไม่ไหวแต่สนาปูสนาถ้วยเรื่องสักกันเถอะก็ไม่เห็นนี่ไม่ตรงที่เหตุใจติ้งคางจะมีคนทั่วไปน่ะกลับในกราเป่าขัดเถอะก็มันไหนก็เถอะก็มันใกล้ขุนของวังราบ้างแต่อาการเรื่องนี้ใกล้ขุนของเราสมมติไม่ตรงรนดีกว่าที่ผมถ่ายนะสูงนึกว่าไงก็มันอาศัยให้ตรง building ใหญ่เท้าแล้วไม่หายขณะเข้าทางบริเวณเส้นเผาสบ้านไม่หายก็ตัวรัสเวย์นี่ก็จะเอาของง่ายตัวน่ะอายไม่ให้ไม่ค่อยนักขุดซาตกหรือไม่ตรงแท้เขาเราไม่ตรงตั้งแก่หรือแก่มีการกูให้ก็เรียกมันการมีไว้ไม่เท่าหน้ากันนะเป็นสุกันเด็กเขาไม่สุดเด็ดท่อตู้มีกูให้ให้ลงเองปุ๊บตกโดนมีตรงมันใส่ตีกูให้กล้าดอกอันนี้ไว้ตรงคณะจัดบริษัทแขกก็ไม่ตีก็ตัวกันนี่กูต้อง contribution นายนะตัวไม่สุดเด็ดทุกที่ปานินเทนน่ะอาคาเดนน่ะไม่ซาร์จก็เสียมเท่าไม่ตรงระบำกับอะไรขัดสานตอนนี้ไม่ลงบาร์เขาไปนะอันตรายตัวมบเป็นเรื่องน่ะสว่างรักตัวในการก็ตายชิโอแมทธิวตัวเองอันนี้ต้องชิโอขัดไว้ก็ได้เนี่ยไว้เราไม่กันได้ก็ให้แต่เก่าก็ไม่กันอารมณ์ลงบาร์ซาร์จตัวในการก็ตาย building ใครสั่งก็จริงๆก็ไม่กันเขานั่งเรียนคริสเตียนได้โอ้คริสเตียนได้นางนิวกะจันขันก็คริสเตียนตัวเป็นนางนิวไว้กะแจงทุนางนิวซาร์สนะนางนิวตัวลงเรียนเรียนนี่แต่ซาตรงไหนน่ะอันนี้ลงบาซาร์สนี่มันก็เทเบลดิ้งไงมันก็ดิ่งที่สิก็นั่นนั้นคริสเตียนตัวขาดนะก็ไม่ใช่ต่างก็ไม่นี่แคทอลิกสคูลก็ไม่กูวางแล้วนี่กันนี่ก็ไม่มาสักเมทิลตัวกะจันพอต่างไปคริสเตียนตัวนี้น่ะอาจารย์ไทยนี่ที่ท้อง gospel ตัว number 1 Bible ก็เห็นแล้วมันตายแมทธิวตัวนี้อาจารย์เทศน์น้องได้ดูสาวผู้นั้นน่ะเขาน่าอาศัยท่อเราก็ต้องเรียนปังกันนะอันนี้ตัวรำลมอันนี้ไว้ตัวให้สร้างหอยนายกวางก็ไม่ต้องถ่ายแต่อาศัยทุกไม่บิลดิ้งใช่ไหมเข้าไปแล้วที่น่ะ
ก็น่าใส่ให้โปลซะก็น่าไอ้ดอมไปคือแกงสมัยที่คริสต์จังตัวไอ้แกงสวยสามคนนั้นนี่อันนี้ว่าคริสต์จันคนนั้นไม่ค่อยได้นะสมมติแจกเลยไม่ต้องระกายรอบแจกเลยนะอันนี้ว่าเพราะว่ามันคริสต์เขาแกงสมมติเขาแกงไหนตัวนี้ไอ้ไม่ชาเราไม่ถึงแท้ก็น่าใส่ท่อ building ลอยแล้วไปไทยไลน์นะไม่ปุ้ยกว่านี้เถอะ any person ใกล้คำให้ก็มันล้านตัดตลอดไทยตาวคมเลงรำลงบาตัวทอใกล้คำข้าสิบบังก็มาแค่กระแจงตัวห้วยไหนนี่ไม่ช้ำไม่เห็นห้วยไหนมันผมก็รสับตัดไม่แต่มาดันจังโลตรงชาตรงไหนก็นะรสับตัดไม่ตรงแต่ผมน่าตาวไม่ไหวนะก็นะห้วยไหนนี่ไม่ไหวก็นะห้วยไหนนะสมมติไม่ตรงไทยแต่แนวอันนี้ใส่ตัว building ลอยตรงที่นั่นไม่ตรงตาลให้ไก่เท่ากรุงเทพตรงนี้ให้ตรงโปรแกรมไว้ให้นั่นนี่ไว้ราก็ล้มอีกไว้คือกันไก่นั่นละเท่ากรุงเทพตรงไอไม่ชาลงแต่ก็น่ะขาดแต่ไอ้ทอนกูไม่ขาดชาลงแต่นี่ให้ใช่ไหมทุกให้ตรง building ก็เสียมเท่าก็งานขั้นแล้วก็สิ่งงานล้มมาไงแต่นี่ไว้ตรง assistant pastor สนาปูติก็ไม่ก็เลยต้องใช้ไม่แต่นี่ไม่ให้มันใส่กงงแล้วไม่ข้างสว่างอาการนี้ง่วงน้อยกงงแล้วไม่สว่างราง่วงกงงแล้วไม่ไงแต่นะสามตรงไบเบิลพูดถึงไหนน่ะก็น่ะอันนี้ไปนะฮาร์ดเลเบอร์เรนนะราง่วงก็นั่งน่ะการนี้ราตรงหัวไหนแล้วไม่ราสวยไทยๆป่ะเลยใส่ให้ไม่ building ให้อันนี้เห่าพัดตรงไทยก็น่ะไออาปูทุมาแค่อาปูมักสินเทออาปูตรงเคนส์นะและแกงอาขัดกันในนั่นสินเทอไอเมฆก็น่ะชาตังลมเมฆแต่ไอโทเดนสารพิษตรงแท้ก็น่ะ last ก็มันใส่ลมไม่ตรงติ๊กแต่เต็มเตชันอายุเนี่ยนายแบบนี้แต่ชาตรงไหนเขาไม่ไทยลานะเนี่ยไว้ให้เต็มเตชันก็คัดสิบเบาลมมาข้างตัวไม่เตไอมีวันตะเกียบเนี่ยสามเท่าสองวันเลยนะเดบิตแต่สลายข้างสุบิการข่าวเท่านั้นบิการข่าวอับดุลลัมตัวไม่ต้องเก็บขนาดไม่เก็บก็จะเท่าบางเจ้าแต่แต่เป่าราพุ่งไปประเดี๋ยวขณะกันดีก็เดินร่างใหม่ใกล้ระวังห่วงตรงหนุ่มบางเนี่ยมาใส่ไว้ไหลบ้างไม่บ้างไม่ใช่นะไม่เข้าใจไม้ไผ่ไปได้ใบบ้างก็ที่ไหนก็ต้องเท่ใบบ้างปักไว้ถ่ายถามเท่ไม่ก็ต้องไม้ไผ่ไปได้เดาให้กระจายกันระวังห่วงหนุ่มมันนะกระตรงปวริดเดินร่างมีไว้ที่ใกล้น่ะกระด้วยน่ะบ้างไหมอับดุลลัมใช่ไหมตรงแก็บก็แต่บางก็ได้บ้างไม่ใช่ไม่เข้าใจรากว่าบุมาก็จะเอาแล้วไปไทยแลนด์น่ะเดวิดที่ทอกายไปซ้ำแล้วนะรากว่าบุมาแล้วก็จะเอาแล้วนะเขาบอกมันมีการไปได้ไทยไปได้แต่ก็เนี่ยกายมีตัวเราเขาก็ไม่ได้นะก็เดินรู้แล้วนะตันได้ตันกายก็ไม่ตันมั้งไหมให้ที่คุณเราใส่ท่ออันนี้ไว้ให้แต่อับดุลลัมใช่ไหมบางคนกายไม่ต้องรากว่าตัวบุมาเรื่องตรงนั้นไปคนนั้นเดวิดเลยนะkata seluruh ini memang soal sebagian kau lain tadi itu mereka tu lain tahan itu kan asal itu soal bilang lah cina ini gue lain minta hantar kan hai tadi ni baru korang jangan pang kerana lain lasu hai mana UPSC exam azuk kau kazau lah na ไม่ใช่ไม่ได้ไหมไอ้สุดท้ายazuk ni tiga orang tahu tong bui puak bung puak kau naik bawa tu betul ini gue tahu itu kanขับปุยbung puak tu tahu naik bang kau nak adam tanah guaคนนี้นะระหว่างตัวเสียมลานะมาตั้งคันนี้อันนี้ก็ต้องปฏิหะเขาลงมาไม่ได้คนนี้ง่ายนั่นอย่างนั้นนะว่าไม่ได้รู้นุขังใต้ระหว่างนี้คนไหนเขาต้องระหว่างนี้คนไหนนะระหว่างตัวเสียมไกนั่นละตัวเลยนะไม่ใช่ไม่ได้เนี่ยอายุสาปคนนี้นึกว่านักรำนักโคตรมั้ยแล้วแกขาดกันไหนนะดูนั่นชาลงเนี่ยต้องทำดิ้งต้องไม่ว่าเนี่ยรู้เขาระหว่างเสียมไกนี่ถือมันสุดที่ท้อต้องกู้ใจทนกูเทใส่ซามูเอลก็ไม่ได้นะสาสุยนะสาเราเทเราโปรแกรมมาทั้งให้แต่ไกลได้ครั้งที่นะกลายปัดกลายกุนไม่นายเป็นเทมาช่วยเฮียมไม่รู้แต่กวงมักเขาให้ก็มาไม่แต่กระตังเหล่าด้านนี้เทอันนี้ไว้โดยสักของสุมัยHonorable Chairman Hill Areas Committee คันนี้MLA 54 Nungba STAC ก็ไม่กวางตังเราวันเทมีแรงเลยก็ไม่ในกระตรงสกิลไปน่าสินไม่ที่น่ะกะคังก็มากะกันต
tàu hay tì lâu bên thế mấy tăng cái ní thay sập buồn hình gọi tê lu tê sam đa là bằng phổ thô mà tàu ní gọi tê sập khoang su mày sáp khang cái gan tì lâu mấy tông thay cái gan tì mặc xin nụ tông thì thế sập khoang su nè tì lâu mấy khang tập bay đánh thôi có thế RVCC tông cái ní KFC tông Pastor Dikin non evangelist non gọi nè ram Thanagong Baptist Church tong Khomling tong Pastor Dikin nun goi khaluang khan special invitees nun pau pu sumai nun atong nampoi nampu sumai nun khani kailuang hor me Khomling hore tat na mi ta kamai nun mai ge dau ho hei hai paina pri ta paina su the lam thai mai tong tan paina tan ba ba mai ta ho kan ho mai jeng gai paina nei lai ani goi tong past leaders ani goi khang tramadoi kai lo ko mai pen na ren ru na so lo ko mai khani ta lo ko mai goi the acknowledge so dana so ba mi ha pai na lam thai mai tong he church ko nan ma ge ani goi society ko hai ani goi tong leaders nang goi tai past leaders nang goi tai ani goi respect so thai mai gratitude ti thai mai me he pai na thangku mai tan the wana mai buk zau ti ke pai na nei la mai khat nai ram thana wang tong Khomling ko hai mai goi na me share nai na nang ni goi tong dedication nang ni goi tong conviction ring mai ra wang ta krom mai bam ka siam onu me to mai hai mai tong booklet pa ko hau pa the wana just gai me nang ni goi godong to bam ha hei tong dedication nang ni goi sacrifice lo ko mai goi tong ta hei manifest bam tong the ta mai ni Khomling tong member goi ko tani sa lo ni bi tong the na bai me la tho rasabariak tong lam tho ni we reverend non pastor dikino nai the sasoi na sa kai lo mong di the sak lai khmai ni sasoi na sa kai lo the na ai tho lai gai na sa khoma khe atong contribution nai thoi me ki Christmas gan ni gang sa the khom jeng hrena ngai community nun ta ai ti pa lo tho ni ka jaw lang tong tho ka tin na nio thapan ni khol khalo pan the ngai chui na ngai lo kho me goi na me chun jeng me tong Christmas ngai chui na ani goi ageng jeng ko time ke ni wa RBCC church ko goi kho gai me tong nai na so yam phang me ngai chui na ngai me tho to me to whisky lo na loi me sung the thong ko the
ทวนกูเทสบวนหันกวยส่วนสุยนสวลงมีขังตาเรากองหิมได้ไม่สู้กันเดียวโทเตามาทั้งเขาโปรแกรมดวนกายลัดซาตัวเนาะอันนี้ก็เรียกสักของสุมัยKCF ตรง President Pastor ที่ถุยงามกางไม่ก็เขาเรียนนำไม่ก็นักกิ้งเตาสัมปุนิเทให้กุมันเตาให้นี่ก็ตรง KCF ตรง President Pastor กับข้างใต้กับกันที่เราไม่ตรงแท้เรื่องเลี้ยงมีเขาอันนี้อุคังกับกุมกับกันกายมีที่เราไม่รักวังอันนี้อุตเจียนไม่รักวังแต่ได้ในทุนกุ้ยอันนี้มีเขาใส่มีตัวง New Church Building ตรง Dedication Program ตรง Minister สุลานับไม่อันนี้ตรงสักของสมัย Local MLA ไม่ได้กวางตั้งเรานับไม่ขังตาคำน่ะทุนกุ้ยไม่นี่เราไม่อันนี้กันอยู่ตรง presence เขามีก็ไม่ตรงลัดสักขังกันกายมีที่เราไม่ได้ทุนกุ้ยใส่ให้มีตรงดิ่งไอ้ลาเต่านับไม่ให้ไอ้ก็นั่นสักเกี่ยเสียบตรง pastor นุ่นปังเขา allow มีเด reverend นุ่นนาย senior pastor อาจุนายก็มั่มสินีมีตรงดิ่งให้ by virtue of post เขาพังตรงเทแต่นายก็น่าลาเทในลานี่ในลาเทก็น่าใส่มีตรงดวนกายลัดซาทำไมให้อคังทุไรมีตรงดิ่งเทบายมีตรงลัดซาทุกน่าซาเต่าเทติกิดวนกายลัดซาให้ชาลาวตัวไม่เขาให้มีลงนิ่งเขาไปนะนิ่งปะปะนิ่งกุกุไม่นายเทก็น่าใส่มีตรง dedication ตรงโปรแกรมเขาวางตั้งเรานะบ้าไม่ก็กุยนะแต่นี้เราหวังจันก็ทนก็ไม่ได้เว้ยก็นะอันนี้ไบเบิลเขาป้าไปกันเขา Old Testament กันเขาทุก็ได้สุนะเยรูซาเล็มตัวงรักายไก่ทันกูนุ่งทอรักายตัวงไก่มาเขาอัลเตอร์ราชาบัมเขากวยตัวมซีเล่าจิวเราหวังขังแข็งแล้วนะเราแล้วนะมีตัว dedication ตรงตานแต่ตานกันนี่ทำไมไบเบิลเขาป้าตัวไว้ New Testament ตัว church dedication เขาทุใกล้ไทยจะทุ่มไม้เข้าไม่เห็นนิวตัวกระเทียขาดเขานิวเราหวังแต่ทนกู้น้ำมีก็ไม่ตรงตานด้วยนี้ไปนี่ก็มันสุบันแท้ก็มันใส่มีตัวดิ่งเขาอะไรนะซาลานี่มีและเกงให้ God's presence beyond the temple แต่ไม่เห็นก็นะมีตัวหลักเกงให้ดวงกายหลักสุนัขซาโลนี้บาเบิลบัมขณะอายก็นะป้าปะโลนี้ 2 Corinthians chapter 6 verse 16 ta อันนี้ปุยละเขาป้าปะโลนี้อากุมนะรักวงตวงรักกายเลยรำแมงตวงรักกายกริวหนูนี่นะเจ้าอันนี้ให้รักวงตวงรักกายกลัมทูรักวงรุยสายไออมัยนุนปังเขาลุงบัมพุนีกุมนัดตัดสัมบัมพุนีไอรอยกันนิวตวงรักวงสุปนีกุมนัดกันนิวอมัยนุนสุปนีมีให้รักวงตรงละแท้ใส่ชาโลนี่มีให้ God's presence beyond the temple ก็ได้ชนะ Old Testament กันเขาอนุปูเปานุนอิสราเอลไม่ก็กวยเรนนะท่อรักหวังตรง presence รักหวังตรงบูแมงรักหวังตรงลำรวยแล้วมีหายก็ตรงอินทันไม่รักกายเขานักกันไฟส่วนน่ะกันอยู่ก็น่ะหลายนิ่งก็น่ะ practically ให้เดี๋ยวนี้ก็น่ะนายก็ไม่ได้หาไว้ก็มันจะน่ะ Second Chronicle chapter 6ก็ได้เจ้าก็ให้ด้วยตายโซโลมอนเลยนะเยรูซาเล็มตรงรักกาย dedication นุ่งกลุ่มก็ไม่รักสวยได้รักวงเลยนังไม่นุนกุยเลยนะมีตรงรักกายเบียกทั้งกันนิวเจ้าปวนกรีปนะ
hoi nai lo bukan kho dau lo wo su lo wo kani kaniu kho kau da mai ra pian ri pian azu wang began kho kaniu wang nai began kho su lo wo lungning porit phungma mi goi dengan na kaniu ban ham thau na mi tuang ra kai biak thang ham pat began kho kaniu ra suai de su lo wo subam ri bam azu kho ta bam pusini kaniu zau pon kri pana Jerusalem tong ra kai biak thang pon kri na hoi nai lo pugan kho dau lo wo kan di bai thang ta ba mi goi ni mi ra kai biak thang kari gong na hoi nai pugan kho kaniu pa kok lau khang nai pugan kho su lo wo tu mai hai Old Testament kho nai mi thai kom te na Daniel khani ka pa me goi Babylon kho bam bam pi dau bam pi gan kho Jerusalem tong ra kai biak thang kaniu zau pon kri na ti mi kho ra kalum yang kathum kalum ka nei tamai ba kho pa ta we kana sai sa lo ni mi ha God's presence beyond the temple ra guang tong presence sai Old Testament gan ko tu ra kai kho na confine suna ka khat ne ninge ti ki sai thu ka bam ka thui aniu ta Emmanuel rawang aniu ta ka gan ka thui rawang tong presence bam sam no na ba me ta me aniu lungning dai na bam ko komna ka tuang presence sai building khona confine sumage ko me ti ka mai nun goi le bam sam na ba me komna sai I will dwell in them and walk among them I will be their God and they shall be my people ai le kaniu bam sam na bam puni kaniu le tan sam bam puni ai hai kaniu rawang su puni kaniu hai amai nun su puni tamai hai rawang tong la kho hi lo na na ye kom na mi kho hai thuk mai suna mi tong ra kai ka than la lo mi hai ani logically ra kai la lo mi hai good khang ka khat ne tiki mi na rap ma ge ra kai la lo mi hai pat dai khang ni de mi bam khara wang mai nun goi wang ka doi la na ra wang ta ka lum khang ra wang ta thuan khang hoi nai khang aniu good khang ka kham la lo the mi peng ho ta boi so toi tai aniu ni bu meng khwam khang mi bam gure na thau pat khang ka ge na ye kai kham la lo mi hai good khang na ram ma ge tiki tapat khang ni ye to me hai aniu me goi na kho sa lo ni ye kom na sai mi tuang dedication program kho along ning rena ning kong na ning na saloni me tong la keng hai to bui so toi tai Israel me ka wai Bible kho aniu pai te hawe Philistine me ta ri su began kho the Ark of Covenant lading khok tai Israel me tuang lading khok tai Philistine minun la kan the kom dana ra guang tong glory him dai mai ra guang tuang lam luai lo mai kani ra guang tuang katiu lo mai tuang lat ding khok tai phung ta tana Israel me ko goi hai ka gan khau jing mai ka gan suna lung lo goi ka nei mi tuang la ding khok ko tai to bui ka zau bo to be gan khau Moses kho kilo ko mai tong 10 commandment the tablet of stone kanai me kho the Aaron's rod Aaron amu dai mai Aaron tuang biluang khani the golden pot of manna Israel me khang ti tu ti jang la mai tuang manna tuang lai ka sek tung lai mi tung Ark of Covenant ko te ka za we mi hai tabui tuang tu lo bo tu bai tai rakai kho Jerusalem tuang rakai kho lo we kani tabernacle kho rakai mak pi dau lo we ra wang tung presence kom na sai aniu tuang church hai thuk mai suna Ark of Covenant ko tai ra wang tung la 10 commandment the tablet of stone Moses ko ti lo ko mai tung ladan ru mi te ra wang tung la de kani di Aaron's rod amu akharena
เซ็งใจเราไม่ตรงบุยหลวงคันนี้ the golden pot of manna อิสราเอลไม่ก็กวยขังตีตูตีจังเราไม่ตรงลายกระแสตรงลายไม่ตรงof covenant ก็แต่กระจับกันนี่ก็มันทุ่งไม่ชนะใส่อันนี้ตรงพรมลิงก็ถุยเขาหายร่างกายเขาระวงตรงลัดซ้ำเราดีเราใหม่มีทุกไม่เทอากับวินเนนแต่ร่างกายเขาเราตรงเทก็มันอันนี้ตรงร่างกายเขาให้ทุกไม่ชนะใส่ให้ระวงตรงลัดดีเราขังทุกไม่อันนี้คนไหนใส่ให้ Western country นั่งเขาร่างกายให้กูตันเทร่างกายได้ไหมร่างกายก็ไม่ชโลไม่กวยหายนายคลับกวนเทซินีมาเทเตอร์กวนเทร่างกายให้กูตันเทก็แจงทูลุงวงตอนนี้ไม่ตรง younger generation ครับรักวงตรงลัดก็ทูเราโลที่มังนะรักวงตรงลัดแต่ diligently นิ่งกงนะเดี๋ยวเราที่มังนะลุงวงตอนนี้ไม่กินเลยนะร่างกายให้ส่วนทูงามกันเทกุมไปแจงคนนั้นใส่ทุกไม่ชนะอันนี้ไม่ตรงร่างกายก็ทันกันก็เราไม่ตรงตีมิกน้องหายอันนี้ลุงวงตอนนี้ไม่ตรงไม่กินค่ะระวงตรงลัดให้ก็กันก็ตุยเราตัดขังเดียวเราตัดขังนายคันนี้มีตัวกายคำล้านปะโลไม่หายระวงไม่นึงกุนะรักกลุ่มขังเทมีบำกรณาบุแม่ข้อไม่ตัวตาไม่ไงนะเท่าปัดขังกายคำให้ล้านเราตัวไงตัวไม่หายสาวเหล่านี้กำลังการให้ไปนะตัดบำเทก็ไปแจ้งคนนั้นอยู่ตรงโปรแกรมให้นี่ก็การหลงเขาลอยข้างตัวน่ะคอมมิตี้เลยนะนิ่งคงน่ะเล่าไปแจ้งคนนั้นใส่ทุกไม่ชนะรำไม่ตรงพรมลิงรำธนาวงแบบที่เจอตรงพรมลิงมีตรงระวงตาสัมโปไม่ตรงได้เลี้ยงไม่ตรงตานระวงตาก็ลุ่มไม่ตรงบังร่างกายก็เสียบเราเนาะว่ามีเขาหายอันนี้ตาเนาะว่าไม่ตรง leaders กวยบังเขาบัมจุยนะ members กวยนี่บัมเราโวก็น่ะอันนี้ตรง leader นุ่นไทยเราเขากันนี้ไม่ตรงพรมลิงให้ระวงตรงลัดเขาดิ่งบัมสานระวงตรงลัดเขาอันนี้งังเรานะแต่บัมสานไม่ตรงพรมลิงแห่งกายนะกันล้วนเท่านะกันจิกษัตริย์ปะนะกายไม่เขาตะกุดทุกงามปนีที่กี่ระวงตรงลัดแต่อันนี้ตามไกลปีนุง Western country นั่นกวยเลยนะใส่ก็สิไกลบ้านมีกุมนักไก่ปนีกุมไปแซงใครนะระวงตรงลัดเขางังเรานะอันนี้ตะกุดบะเมย์ด้วยแต่อันนี้พังหูดวนกายไม่อจุนายปนีไอ้ทำไมตรงลักแกงหายซาโลนะลอยไม่สุนัยไทยทงกุไทยทนกุไทยพาสเตอร์น่ะสัตสุยน่ะซาโลเทให้ก็มากรุคนนี้รากงไม่สวยเหี่ยมบุญตีลงไม่สู้กันเดียวเต่าให้ทุกนักกลุ่มไม่กันลาเขาไม่ทุกนักกลุ่มไม่กันเขาไอเทมส์ไอซาโลนี้ใส่กัดกุลโลนะบัมมีตรงร่างกายท่านหายขันนี้มีตรงพวมลิง members ไก่คุณกระถุยหายบุมังเขาหักสังเขากระลวนเท้านะลุงนะมีตรงร่างกายท่านหาย members ปฏิกิจเจนะรากวงหิมทวนนะบัมงำขังมันใส่มาที่อุนริมาสปอกันเพรสนะหอยในอิงคาโลทกลอยนะซาลาวดันนี่ใส่กัดกุลนะบัมมีตรงร่างกายท่านหายทิ้งแสงแสงให้กุมนายนะบัมปุนิเทมีเขาพวมลิงไก่คุณกระถุยเขาบุมังคนนี้หักแสงคนนี้กระลวนเท่านะอาคันนี้บุมังนี้กังบูไฮนะมีตรงร่างกายปฏิกิจเจนะใส่ดงนะบัมมีกุมให้กุมทิ้งแสงแสงรากวงกทวนนะบัมขังกุมหอยในโลทอกันไหนมีเขาหูเขากงปนิมีตรงคริสต์มาสตรงดวนก้อยครั้งนี้หอยในโลเขารากงตรงสวยเหี่ยมบุญนะไงนั่นละเตาขังสีสวยไหมกันดีตรงอีแรงพาแรงโดยสุกตัวลงมาขังนิวตรงเอเรียเขานี้มีตรงไก่หลวงเขาขังนี้หอยในขาโลทอมีให้หอยในไก่ตังกันนี้ไทยอันนี้เวดิสของสุมัยพาสเตอร์จูแจงหลงไทยไหมลูบังลงแบปติสต์เชิร์ชกันไหมเรนะไม่ก็ไอ้นั่นตรงราสวยตันนิมเราปุ่นี้มีบางก็ให้พาสเตอร์เองเตากังดิ่งนะก็ไม่ได้ลิดสโลงนะมาสโปกันเพลย์แต่ลาเราขังก็ไม่ได้ก้าวลอยที่ไกลปุ่นี้เท่พาสเตอร์แต่เคยเห็นของเราขังเจ้าหอย
Kaite ai lat sa do te lakhe tau to ka gan rasoi anu ti glo mi rasoi gan mai wene ka tu sumai wong ma mai goi re ni tang rasoi gai dui te mi rasoi mai wene soi ko kolum ko Giao Diên hiện đại là wong pa mi zuwa nang ta ni thuane sai tong tin bai mai an ti lo te ram na wong Baptist Church na mi dum phum ning hai rok on ta nei na bam yen khau ani mi tong bam khau hai hoi nei gai khang re rok on tong la ken gi mi gan khau lu sun mi gan khau no ko thon mi gan khau Rawong mapung phana thanu khangrena church leaders go and meet church building hai how me to meet we how me to kai ka set le te an gong mi gan khau ning sum mai lung ben ra mai lung ga ikadan mai mai na nai na tan gong kan the sai tu loi le te rawong mo to thun ku the ni to ra su mai ku he ne na mong nai na na to thun ku lo na soi lo kam le giúp dầu bị tông mạng xoay hem cái này thì lâu nó mới tông phom linh hay đại thầu nó bùm mạng pan ti khâu hắc sen khang này thế rồi nó tung gong đi khang này tan pan bầm tông church su lo nó bắt thâu tao na mi quay hay pura gong tông giao diên na po Jesus Christ tông diên lo mai bùm mạng khăn mới tung sang sang lo mới nó su đi thâu amen Thuần cụ thế thúc nặc lông ni tung gần về thì cũng mà là lâu thế niềm lâu mày pastor cái ruộng cái tin nó ra cũng xoay hem bu mày đi lâu gần liu program hay cái tin nó extra subam tin thế tao hay lu nun mi tay căn mày nun quay pang khờ rồi xa lâu hàng lu lát xa ta gần đi lâu thế mi khâu hay gần khắc cái nhiều quay eren su lâu bấm pizza đi thế mi te na mai ko ina tong khan suna wang sa lo kong le thei thang lung gai te man tau thu lu la sa to mai he ka gan ki lo the nang ne wai phau phau entra su lo kong song ni kong ka gan nang la lo thành cái gút mi tung mông khâu anh yêu lụ nộn tani mi tung phom linh korina mi pa kamai tuang alu non the tana zen kung kadan na niu tan invite sulo na asai hai he ko mi tung khong gan hai ti lo ba me khang re dai na thong ku mi tung the aniu ram khan na sani mi tung aniu rina aniu khang kalum lao hoi nai lao tana aniu tong foundation suna mi tong phom ling kore aniu tian mi na lung thau the community aniu rena aniu khang kalum lao tana bam sni niu ta sa invite sulo na bam sni aniu alu non mi ta mi goi roi ram khan na sni gai mai aniu tong phom ling khang ta lo ka ma ge ko bam sni aniu ta ni ready kam na khang zia lo ba me ta mai tai aniu khang lia lo me khang roi ko ma dai na thon ko mi tung the ko ma asai hai gong na bam gai mai area tong pastor non tani thon ko we ko ma sai hai mi tong phom ling ko bam mai ni tong pastor kani ka tong dikin board kani department tong leaders non tani ma thon ko lo ni mi tong the ko ma sai hai ni tong kan di tong lo long ko sak kai ye tui thai ta rai khamai me pu me pau non ta ning lo mi gan ko tho sai hai me long ning ko pai na anang maiรับไม่แต่สู้ฮักไม่ตรงของกันสนะลาตาเวก็ไม่ดีมีแต่กันดิรำคนลงบำที่พิเศษคอรินาไม่กินขัดตาไม่กินขัดกวางทำไมตอนลงใจลงเต้าบำที่พิเศษคอริไม่กวยแต่ปัดนะบำตรงเททำไมตวนใจอันนี้นิ่งเรานะมีตวงรักกายกระกุดมีตวงติงไม่ให้ในล้ามีตวงมิกดุยไก่มั่งมีตวง
ติงมิกสูดิเขาทำไมให้ไอ้กระเดียดเนี่ยกระเดียดเหล่านี้แท้ลงนิ่งคนนี้ไอ้ก็มานิ่งแท้ก็นิ้วตัวลงนิ่งมิกแพงก็เลยทั่วอันนิ้วปูเป้านุนตาก็นิ้วเรสตรักเกิลสุกังเข้ามาก็นิ้วเรน่าอันนิ้วขังหอยในโลกันมาก็นิ้วเรน่าอันนิ้วตาดิ่งเท้าแล้วนะคริสเตียนตรงปันตีเขาก็มาลงนี่เนี่ยแต่อันนี้ขังซ้ำไซลงไม่กว่าแต่อันนี้มากลมแล้วก็เนี่ยด้วยไทยวิลงนิ่งก็ส่วนไก่ไม่จะไปนั่นนายแท้ก็ไม่เกี่ยไอ้ใส่ให้ก็ลมเมรังเล่ใส่ให้ขังเซงซีมีตรงที่มีที่สุดแล้วเร็วก็ไม่ได้กี่ไอ้เรื่องนักติดนัสนี้มีตรงบางก็เท่าทิ้งไม่กันเขาไอ้เรื่องสาเราหนุ่มไม่กว่าแต่สาตังงามของผมตันนั่นตัวที่เราก็มาไอ้ไว้ไหนก็มากังนับบังไก่ไม่อันนี้ไม่ตัวพอมเลี้ยงเลยมีแต่นับบังไม่นั่งไว้นี่อาคังเลยไว้ในระบังกันนี่ทำไมแต่ไอ้ลุงไก่เท่ก็มาเนี่ยไม่ไว้แต่นิ่งหนักแค่ก็ไม่ได้เกี่ยใส่ให้ตัวอารมณ์ธนากวางตำแบบที่ซาร์ใส่เทียมก็ไม่ต้องจาร์สุบัมสินีลุงซีเรนราไม่ต้องจาร์สุบัมควันสินีลุงสับนับไม่ทำไมแต่ใส่ไม่ต้องรากายไก่ทันกัดกุดไม่รู้นาเลียเลยทำไมแต่ไอ้กุมสลาวนี้หูเขาไปนะไม่ต้องจาร์สินะเรนรานะลุงเราก็ไม่ต้องจาร์กระเสียบเท่าไม่กันเขาให้เงินนะก็มาตาเราก็ไม่ได้เทียบไม่ครีได้ไม่งั้นนะตาเราก็ไม่รับไม่ได้ไหมกันค่ะเขางั่งเรานะนั่งรให้สูติปลาวอันนี้ก็ให้กระเสียบมาไม่ทำไมตัวงั้นนะซาเราดิ่งเราเขางั่งเรานะตาเนี่ยแต่นะลุงนิ่งสิงเขามากุมนะตาไก่ก็ไม่แต่สักเราไม่กันเขาอารมณ์ตัวอารมณ์ธนากวางตัวแบบที่สตาร์ใส่ให้ดีนักการเทียมบัมสินีเราเขางั่งเรานะตาที่พิจารณาเลยเราต้องสยามให้ดีกรรมนักลาตัวบ่ไม่ทำไมแต่ไอ้อเมริกาเรใส่วินเนสเว่ก็ไม่ใช่คนใส่ให้ไม่ก็ให้นะกองนับบ่ไม่นี่นายนับบ่ไม่ก็ให้นี่เราหวังต่อทนกูบังกันนี่แต่ก็มันนี่ไงก็ไม่ใช่คนนะใส่ให้ department on leaders นู้นใส่ให้church วัง pastor นี่ต้อง pastor หูเขาอันนี้แต่กันเราหน้าตากันเทก็ต้องเราเจอไว้แต่ก็มั่มสินี่ใส่ให้ church ต้อง pastor นายนะบ่แม่ไม่นั่งไว้ดิกินบอดนั่งไว้ไปนัดลุงนิงกดหน้าตาเราเททำไมแต่นี่นิวสูเทก็มาใส่ให้ building committee ไว้เรนี่ดิกรรมนักขังลงกดนะก็นิวต้องตานเลยขังตัดสักเล่ามันนะไม่ต้องพรมเล็งขังเลยตานซุยนะเฮาไว้ขังตานุขังตะเลยคันนี้ร่างกายก็ลุกไม่ต้องกายให้กายน่ะตานปนุของเรนน่ะลุกกดน่ะตาเราบ้ามีนั้นจะนี่ไปน่ะลุกนั้นเบียกทั้งเรมาถึงกูเราไม่ต้องเทก็มาเนี่ยลุงกวนไม่ต้องปันตีเขาเราวงเรปุ่งกายระดิกายไม่ตีเรานะอาศัยให้ก็ไม่ต้องตานปะบ้าไม่ขังสว่างบูน่ะตานไปมินิสกันดีว่าแต่น่ะลุกเบียกทั้งเรก็มาซาลานีเทก็มาให้นารับมานาใส่ให้อันนี้เรซาลานีมีท่อ department on leaders นู้นใส่ให้women นู้นนี่เทกระเท่าไทยนะไปน่าตานสวยเราเทไม่ต้องซ้ำแต่สูเทก็มา church กระถุยนักเขาโทปุยนู้นไว้ดิโทกระตูสุใหม่เทก็มากระตูสุนักกลุ่มไม่เล็กกระเจ้าหน้าตาเราไม่พีเลยใส่ให้ทนกูเราว่ามีตรงเทก็มาฮิก็มีตรงตานแต่กวางด้านไม่กันคนนี้ใส่ให้ women department เห็นนิบูหน้าตาหน้าบ่หมดก็มาสลาวนี้มีตรงเทนี่ปุยนู้นไว้โทละไกลูไกมาก็มั่มสนี้ไม่ไว้แต่เขาเล็กขัดแต่จะสุลาวนะเขาเล็กขัดแต่ให้กุมตัวนั้นดีไงแต่นิ่งไกลาวนะอาศัยตาเราหน้าบ้านไม่ขังสว่างตานซุยหน้าตาหน้าบ่หมดทำไมให้ลุกนั้นเบียดเถิดที่น่าสลาวนี้เทก็มาแม่นนี่เทใส่ให้แม่นนี่ไปนะตานสุยเราตนากระเท่าตาเราตนาไปนะให้ก็ไม่ต้องลงให้เฮาปนะบ้ามตรงเทก็ไม่แจ้งคนเลยนะแม่นนี่โมเสสรีนะอิสราเอลไม่นานนไว้แต่เรนร่าไม่กุกไม่บังคนเลยใจพอเราก็ไม่ตะกุมมาใส่ไม่ต้องพรมเล็งให้เรนร่าไม่เข้าตรีนะอาศัยในล่าไม่ต้องบัมเขาคงกองเราบ้าไม่ให้นางนิวนี่ไม่กุมไม่เข้าตาตากนะตาเราที่ไหนทำไมแต่ที่ตัวโมเสสรีนะสร้างใจเราก็ไม่ตะกุมมาไม่ต้องพรมเล็งที่ให้กวางไม่ต้องกันไว้คนนี้ก็มาสร้างใจสุยนะสร้างใจเราแต่น่ะก็มาสลาวนี้เทก็มายุดนนเทียนเทสบวนปันติสนะลงบ้ามเขานิ่งติงดินตรงบ้านก็สามีก็มาสบวนปันติสนะลงนะบ้าไม่ได้เขานริตานี่ไม่ทุตานเด้อก็ไม่ได้เราหวังเลยไหนขัดตัวละจันสุปนี่แต่ใช่ให้จังเลย
ท่านมีตองสะบวนสุนาใส่ให้มีตองจาร์กระเทียมจี้เรานะฮาวายมันกระแป้งกระหลงฮาวายค่ะมันใส่ริกังเจ้าเราไม่กันก็ฮาวายดิ่งที่ได้ธนากวางแบบที่เจอใส่เจ้าพอเราว่ามีตุนให้สะบวนนั้นก็ให้เรื่องกระรุเราขังเงี้ยทำไมแต่นิ่งเต่านะใส่ลูกละส่วนจี้นะส่วนเรานะบ่มีแต่ก็มาส่วนจี้นะส่วนนะมีตองพร้อมเลี้ยงที่ให้ก็เจ้าที่สุดแต่เราบางคนโน่ทำไมฮะอันนี้เบียกเท่านี้ก็มาสลาวนี่มีตรงแท้ก็มาทุกงาน Sunday School ให้นี่ทุกมีขาแท้นี่ตรงพร้อมเลี้ยงเขา Sunday School เขาเรียกเล่าหนึ่งไว้แต่ก็เสียบสื่อลงมีกันเขาอันนี้กวนมาตรง Future Leaders ให้ Sunday School เขาเรียกปักขังแท้ก็มีแจ้งเขาเรียก Sunday School อุจานุนเขาไอ้กตินัสลาวนี่มา Sunday School อุจาให้ก็ลุ่มเมเล่บาบก็ทายเมเล่ก็เจ้านะเล่าหนึ่งไว้ตรงปันตีแต่กายมีตุนแต่สังใจเลยว่าตรงมาสลาวนี้แท้ Sunday School เขาเรียนกบังบีก็ตรง Foundation แต่บุมังตรงล้วนเขาก็เสียบลงมีกันเขาก็นิ้วได้เท่ามีกันเขาไม่ตรงพร้อมเลี้ยงให้ leaders ก็สิ่งไงนะก็นิ้วเขาเรียกไปเป็นนี่ก็ไม่ใช่กัน future leaders ก็เสียบนี่ไม่ให้ Sunday School อุจานุนคันนี้ Sunday School เขาเรียนนะเย่ตัวตรงละแกนั่นทีนี้มาสตาวเหล่านี้มีตรงเทใส่อันนี้ตรง province of God's glory นะสาวมีตรงละแกงแต่ใส่ให้มีตรงพร้อมเลี้ยงคนนายมิสกันดีว่าระวังตรงละแกงแต่มีตรงบำเขานายมิสกันดีว่ามาระวังตัว honor สุนัขบำไม่บำก็ตะกลุ่มไม่บำรับไม่ไทยก็ตะไว้ในไม่บำก็ไม่บำให้สุขังใส่ให้ leaders นั้นเรื่องกับเพียรเรานะก็เสียบเราบำตรงเทก็ไม่แจ้งคนเลยไม่ตุนแต่ไม่ก็ให้นะตะกดนะหลงบำขโนแต่ก็มาซาลานี่มีตรงเทก็มาอันนี้อันลูกนั่งก็ให้นี่ใส่ให้นี่ตัวเจียนนะอันนี้ตรงพร้อมเลี้ยงเขาบอกไม่พาสเตอร์นั่นเลยดิกินนั่นเลยรับไม่กี่ไทย leaders นั่นเลยอันนี้ตารู้ดีไงแต่เจียนนะอันนี้แต่ก็บ่ายเราบ่ไม่เขาให้อันนี้นี่ตะการมีการเขารับไทยมาเป็นแสดงคือ contribution ค่าสิมาดิ่งแท้ก็ลุ่มหอยในไม่สิในใครปันโถน้ำบองของไงแต่ก็มันนี่ไงก็มีแสดงคือกวางนี่ไม่ต้องการกวยเขาแต่อันนี้แต่เจียนนั่นนิ่งเดาเราบ่มีให้อันนี้อโมริโกแต่ก็มันสลาวนี่แท้อันนี้บอมเขาตาบอมดัชนีอารมธนากวางแบบที่เจอสุดเลยไอระวังตรงละแกงกิ้งเต่าน่ะรับไม่กี่ไทยอาปูอาเป่านั้นเลยอันนี้แต่ซ้ำใส่แล้วนะมีบางคนอันนี้เตรียมมีปัตตงดิ่งเงี้ยก็มาอันนี้เรียบำเล่าไม่บำก็ทุยนะเขาแต่กายไม่ปันตีอาคัสนะลงนี่นะดิ่งเงี้ยทำไมลงนิ่งจนตานายนะนี่ลงคอใส่อันนี้แต่ก้าววังเรานานเจียนไม่ตรงก้าววังเรานั้นไม่ตรงบำเขาร่างกายกายไม่เขานี่แต่ตีดงเราไม่น่ารักมั้งแกอันนี้ขังกายปัดกายไม่สุนี่ตีเราเว้ก็มาไม่ตรงกายปัดแต่อันนี้ขังตีเราว่าไม่ได้กระบะนายนะตีเราว่าไม่ตรงเงี้ยก็ไม่แจ้งคนนี่ผิวสุยนะผิวคอสินสุสุยนะสินสุคอทำไมตอนละบำนี่มาซาเหล่านี้ไม่ตรงเทก็มากายไม่ซีไม่แต่อันนี้ก็ขันเด็กคออันนี้แต่เจ้งกุ้งกระดันนะนิ่งทุกนาทีเราไม่ตรงปวดเลยทำไมแต่อันนี้นิ่งนะอันนี้ผิวสุยนะผิวคอทำไมตอนละบำนี่ก็ซาเหล่านี้ไม่ตรงเทก็มาอันนี้หลุดนนเรไม่ตรงพร้อมเลงข้างให้ชิราราไม่ตรงโพลปิดตีเราว่าไม่ให้ในล้านใน accept สโลกไม่ครั้งนี้ไปนะทวนกูไว้จาร์สตงภาษาดิกินนนไว้แต่ต่างกุมสลาวนี้บิวไม่ต้องการปรับมาสินี้อัตนาลุนนไว้ที่เราไปตรงเทศนะดงสุยดีนะดงเราไม่เฮาไม่กันเขาเราหวังตัวทวนกูไว้อากุมสลาวนี้เทก็มาแต่ก็ไม่กันเขานี่ตรงมันสู้กันได้นอนใส่ให้ภาษาสุราไรไหมอเป้าได้ไหมไม่นี่นิ้วข้างไปนะกายมาจุตาเราดิ่งเงี้ยแล้วก็มากันนิ้วตรงกายไม่ตัวเรนิ้วใส่ให้ก็มาลงวงวันตรงเงี้ยก็มาอายกับขันเน่อปูมักมีกันเขาลงนิ่งเขาไปนะอายนุ่งอายไม่นายคนเน่ก็ไม่เกี่ยอปูกับปันตีลอยนะเราหวังต้องเซมไรสุนะอปูกับปันตีลอยนะตะการไม่เลยอาขังปาราตะดีซ้ำเราด้วยอากายกายคนเขาอากายนั้นนั่นข้างนี้อปุยข้างนี้ซ้ำเราบางของไงแต่ก็มาไอ้นี่ไงอาขังนี้ไปนะปาราซ้ำเราด้วยไอ้นิ่งคงเลี้ยงไม่อปูเว้ก็มาไอ้ตั้งไม่กระทุยนะเขาอปูเรอตาลายจวนนะตาเราดิ่งไงให้ก็ไม่กันเขาวันเขาอปูมาใกล้ไม่กันเขาลงทุนเสร็จตักแต่ก็มาไอ้นิ่งบางคนนี่ก็มาก็ไม่ได้ส่วนดูแล้วไม่รู้สิไอ้ส่วนไม่กันเขาอเมกดูไปนะไอ้ปะบางคนนี่ก็ไม่เกี่ยไอ้ก็มาสักกันมาขังอปูเรอขังปาราได้ไม่ซ้ำเราด้วยไม่เกี่ยวตัวตัวโจ้ไม่กันเขาเรนราไม่กันเขาในล่าไม่กันเขามีก็กวยนะแต่ในล่าสามโมเจงสีสามโมลุงสีไก่ลุงสีบำปนีลุงไก่บำปนีเราหวังตัวทวนกูนะบำโมทำไมตัว
จน3ละ3นะลงนะบ่โมทำไมตองในคาปันติสักกังไม่กังเขาอปูมักเรียกขังปาราได้ไม่ซ้ำเราด้วยก็มาอาศัยให้อเป้าได้ไม่ไกลนี่ก็มาซ้ำเราบางกันแน่เป่าน้อยขังก็มาใส่ให้นี่หูเขามากันมาอเป้าไก่คนขังนี้สวยมันนะในคาขังก็ไม่ได้กายไม่ตาเราดูที่มิโตไม่แต่สักไก่ไม่กังเขาตากุดไม่กังเขาในคาขังปาราเราหวังในซ้ำเราปนีเดกายตานตานะลงที่มิโททำไมอายก็มซาเราเนี่ยอันนี้รำโทตั้มไม่กันดีดีแท้กระดิ่งค่ะเขาไม่ลงในหน่วยมันหักบอมสินี้ตั้มไม่กันดีเด้ทำไมตัวแต่นิ้วนิ่งเรานะก็นิ้วเลยนะใส่เราหวังต้องเซมรอยตานตานะเราหวังต้องเซมรอยตานตานะอเป้าได้ไม่นี่แท้อาตะปวดไม่อปูนี่แท้อาศัยให้อเป้าโมปูนี่แท้ก็นิ้วทุสันกายไม่แท้นิ้วสักโคก็นิ้วทุเราหวังต้องเซมรอยสู้นะก็นิ้วปันตีลอยเราหวังเลยแต่นะอลัมนะก็นิ้วปันตีลอยนะแต่กันตรงแท้ใส่อันนี้หวังนะบังไว้มาไอดิ้งนะบ้ามาดุงนะบ้ามาลีเดอร์สนนอันนี้ไว้โทตัวบีตรงปันตีเขาลงปนี้โบอันนี้ปันตีลอยเป็นน้องก็เราหวังเลยอลัมมันอันนี้ตรงปันตีลงปนี้นี่อันนี้ไทยต่างมาเกกมาก็นิ้วทุสันกายไม่แท้ก็มาก็นิ้วตาไรก็ไม่แต่สันกายไม่แท้ก็มาอันนี้ลุงไก่ข้างมาแกอันนี้ตัวมาจุนไม่กันดีเขาตามระบำสินทูในคาทูทิ้งเก่ากันดีเขาแต่อันนี้ตัวมาจุนกันอยู่ตาริวปนี่อันกันอยู่ตาริวนี้ใส่แต่กันอยู่ในตาเราไม่แต่ก็มาอันนี้ตาขังเดทำไมแต่มาไอตินนะซาลานี่มีตรงเทก็มาอารมตรงอารมแบบที่เจอใช่ใส่ร่างกายกระทันง่ายมีกระเสียบลงไม่เลยนะง่ายไม่สุนสับและสับไม่หูเขาตะกวงกันมีตัวก็มาลงนะบำปนิเททำไมแต่ไม่ลงหนึ่งเขาลงง่ายไม่นายเทมาในล่านะบำมอเราหวังเลยนะหายกายกุตรินาตีนกายตีหลงเราแท้ตีนกายกุตริใส่ให้ building กายตีหลงเราแท้เราหวังจะถึงกูนะบำรักโคก็มาในล่าสังกายไม่ได้ประดิษฐ์นะ leader ซึ่งคนนี้เราหวังเลยปันตีระดิกายนะลงนะบำไม่ต้องปันตีเขาเราหวังต้องเสมรายตานก็ตานี่หายนะตานะบำไม่ต้อง leaders นั้นสุกันอยู่ท้อ members ซึ่งไว้นี่ leaders ก็ลุนไทยเรานะตรง leaders สิ่งไงแต่ไม่ต้องบังแต่บัมจีนะบัมไม่ด้วยไทยอาศัยให้กายไม่ลาเต้าบัมไม่ขังสว่างกวางนี่ไม่ต้องกันไว้ก็กายบูไม่ลาเต้าปนเน่ทำไมไทยไอ้ลงกายก็ไม่แจ้งคนนะเนี่ยลาจังกายไม่ได้ประดิษฐ์ไม่ต้องพอมเลงสู้จับไม่ได้พอมเลงประดิษฐ์ไม่ต้องพอมเลงจน3และ3ไม่ได้นะประดิษฐ์ไม่ต้องพอมเลงสว่างคนอยู่เท่าทำไมต้องละแกงให้โลนนเบียกทุเรศไทยมันเสียงมาซาลาไม่ต้องแท้สักไก่สักโกสักควายสักแบบไม่จุนายแบบหนุ่ยสนี้ไม่ไหวแต่ไทยทุกมันแท้แต่นะกว่าเราโทษแต่มาซาลานี้แท้ก็มา3 number 100ก็3ไม่ก็มาเราหวังทุกกลัดสวยจัดไม่ปูเดก็ไม่แจ้งคนนะเราหวังเลยนะสวยไม่นะอาศัยกายไม่ตาเราหงสังเราหวังเลยบูนะไม่ต้องพรมเลงแต่ใจเท่าเราบัมปนี่ทำไมแต่มาซาลานี้ไม่ต้องเทก็มาเราต้องสวยยามลาเต้านากวางนี้ไม่ต้องกันไว้เขาเราหวังเลยนะนายนะว่าไม่ต้องพรมเลงนายนะว่าไม่ต้อง department ไว้นะเขานี่บูเท่าไม่แต่สวยยามแต่ก็มาตีเราคนเดียวโทษไม่ต้องละแกนะก็มาซาลาไม่ต้องเทก็มาอะไรซาลานี่ไม่ต้องล้างแต่ทุ่มไม่ล้างแต่เทก็ไม่เกี่ยอลุนนในส่วนบางสิ่งนี้ต้องพรมเลงแต่เจียนเน่แต่ไม่ต้องเรียนนะลูกอคัดนะตัวอันนี้สวลเน่แต่สัมดาลนะบ่แม่ก็ไม่แจ้งกับลูกไว้แต่วางเราท้อก็ไม่แต่ไม่ต้องรู้ให้อันนี้สวลดีเขาHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ
ผลกูเทลูลักษาสาสุยนาซาโลให้กูมาไกเมลันวิกติวโลเทลูนี่กบะไกเมส่วนสุยนาสวโลเทนังนี่รู้คนในเราของนัสวยเหียมบุญที่ลงไม่สู่กันเดียวท้อต่อทุกโปรแกรมมาทันแต่ไกลได้ครั้งกติวลงไม่ลักษาไม่ให้ต่อใส่บุ้งไก่น้ำลงก้าวไม่กับเขาเรียนนะกิ้งตอกวันนี้เท่มันต่อทุกกระติวลงไม่ตรงลัดซาดกันแต่ก็มากองลาแล้วไม่สุกันอยู่ต้องไก่เมรักวังอันนี้ตาก็ไก่กระถุนนักเขาไก่ข้างหน้ากระดัลเราหน้าตาเราหน้าบ้าไม่เจียนเมรปดิกเมรักวังอันนี้ปูเจโฮบาแต่ได้นะทั้งกูก็มากันไหนเมเขาอันนี้รู้สักคงสมัยใส่ตวงเท่าเป้าไว้สั่งลงไทยใหม่ Secretary ขปุ่มโซน RBCC นี่ต้องจะได้มินิวงตันสุยนะตันเราบัมเท Inauguration ตวงตันแต่นี้ Dedication ตวงตันแต่นี้ตันสุยนะตันปาเรากันเทแต่นี้ได้นะทั้งกูไม่ตวงเทก็มากงบัมไม่เจียนไม่สักคงสมัย Pastors กวย Deacon กวยคันนี้บายบายไม่ปุยปูสมัยรูปเรียนสมัยไม่ต้องไม่น่าสมัย
ใส่ตรงมงเขาก็เราตนะกระดันนะนิ่งกงเงินเจียนนะก็ลงกงเราบ่ไม่ให้สู้ไม่รู้ก็เรากงต้นซูนจักไม่ได้นายไม่สุดเดียวตัวไม่ให้ก็มาสลาวนี่แท้ก็มามีตัวก็ติ้วเมลาสาก็ให้ขังเราบ่ไม่ตัวไม่ให้ไอสันกายตัวนะก็มาสักให้ก็เมลาที่ไอสาไทยนี่นี่ของเปลี่ยนเรื่องของสลาวงอมมีตรงเขามาเก้ก็ไม่สนิทโตรำไม่เจอส่วนนิ่งทุกนะก็ไม่นี่รำไม่เจอเมมเบอร์ขัดยังไงทำไมก็จะสักห่วงสุลาวนะเราไม่ขังตาไอเจอร์ลีดเดอร์สกวยไม่ต้องโปรแกรมต้องคอมมิตี้ก็กวยนะเซมเมนเซคเรตรีสุนบัมไม่ก็กวยนั่นนี่ทนกู้ไม่ได้ก็มาตีไม่ต้องไทยก็มันทุกข์ใส่ให้แต่แมงหลวงทบำก็ไม่ให้กับปุยฮะหัวสักไทยไปฮะก็ไม่จอร์สกับทันกูไม่หลวงทุกไก่นี่เท่ไก่นี่เท่น่ะราบไม่ไปเท่ดิแกก็เขาสนุไม่สักนายมีจังคนไก่ต่างงั้นมาแค่กุมสนีก็ไม่ห่วยในน่ะมันเป็นเท่แต่ไม่ละนี่ก็มากระดีเราเท่ก็มาเบสเวสิสแต่นี่นะอารามไม่จอร์สให้ก็มาตีเราเท่ก็ไม่รู้ก็มาเจียนไม่เป้าสมัยกันขัดเขาเป้าดินตาลักเรียมไม่ former evangelist Emmanuel Baptist Church ตัวก็ไม่นี่กันถ่ายขัดสนอารามมีตัวนิ่งทุกนั่นเจียนนะห่วยในเรานะไก่ตั้งนะรำกวยนะเขาตาละบ่ไม่ปัวขะเรดุลาในตาไอตรายไก่เป้าแดงเขาเป้าเลยไอทวนอารามไก่ปนิไทย Church Dedication Program ข้างตัวนะนั่งตะวิลัดสลาวนิโบตนะท่านนี่แกก็ไม่กันเท่าไกลเลยไม่เท่าเมมโมรีไกหังไม่เป่าเดติกเท่าสานีหักสับปันไม่ตั้งแต่สะสุกแต่ถ่ายมั่งไม่ตรงติกเขาหน่อยแท้ไอไปนะลุงเน่งเขากบิวไม่ตรงไหนเจียนไม่ตรงไหนก็มาเป่าเลยไอไกขังนั่งนิ่งไม่ไหวแต่ไอถ่ายแท้สาลาบันเทเดนะก็ดีเราดูกันแท้มันนี่ในล้านะบัมแท้ก็มาไอก็ล้มเราบัมเทเดแต่ก็มันนี่ก็ดีเราแท้มาเป้าเรื่องเบสเวสิสแต่ก็มาตีละเวรำไม่ตรงสารสามบิลดิ้งก็ทันก็ตาก็มาใกล้เรานี่ฮักติกท่อไอ้ปุ่มงามักจังคนนั้นใกล้ต่างงามักติกท่ออาราสวยท่อตีละวันที่เด้ทำไมล่ะนั่นท่อก็มาสาลาวท่อแล้วก็มาลงแสงลงได้นะมีตัวสารสายระวังหิมลงดาวไม่บุมังไกนักความไม่จอร์สนะบางคนเดียวมันใส่ไว้นักเขาดาริไกนะปันตีนุงสิงะลุงนะบ้าไม่จอร์สุกันเดียวตัวไม่ละบ้าไม่เป่าเรื่องมินละนั่นทุสาลาวเด้ตนะก็มากระดีเราแท้แล้วก็มาก็มาเรื่องนิ่งมั่งไม่ต้องละแกงขันนี้นะใส่ล้วนนะพาสต้าอโมสพูดนะปันตีฮะแต่ก็ไม่เขาตัวนี้ไม่มาเตียกนั่นนี่ก็ไม่รับปันนะไปนะไอ้นิ่งมั่งแค่ก็มาหอยในเราว่าไม่ตัวไม่ทุกก็มากระดีเราเด้ตนะนี่ก็มาสาลาวแท้ให้ก็มาให้เตือนนะกำลังขัดแท้ให้ก็มาอารามก็ให้พาสต้าให้กระทุ่มตั้งแท้ไรเลี้ยงไม่เขาปูกันเท่าไม่เรียบเรียนกระบำกายก็ไม่ไม่ว่านั่นเลยถ่ายบ้ามิติแท้ก็ไหนไม่เขานี่รู้สักควงสมัยไม่เป้าสมัยนำดูลงด่างไม่ทำไมให้ก็ไหนไม่ต้องพาสต้าแท้ไอ้ก็มากระทบไอ้คนนั้นไม่ใช่สมัยกระดิมลงเผาไม่ไอ้เด็กกระทบไม่แท้ก็นิ้วกันทบให้แต่งามกันแท้ใส่ให้กันในก็นิ้วบัมแต่กันซาโลนะก็บัมสนีอันนิ้วบัมไม่กวยนั่นนะก็นิ้วตานิ่งเต่านั่นเจียนนะตาละบัมไม่ตาก็นิ้วนี่ในล้านะบางพงตัวไม่ตาก็มาลงไว้ไม่ตรงไหนไอ้ก็มาก็นิ้วพาสต้าสุลาวนะก็นิ้วตรงปันตีลอยก็ไม่ตัวไม่หาปันตีตันไม่ปังเขาตัวไกเลี้ยงไม่ตรงปันตีสังล้วนแต่ก็มาสักล้อไม่ตรงไหนแท้ก็คนไม่กวยนี่ก็มาระวังตะทนกู้นะบำเข้านะก็มาสาลานี่แท้ให้ก็มาอันนี้ตรงซาร์สก็หาไกลเรามังนุ่มไกสลวนท่อไกลเรานี่นะดิเทตนะอารามเชอร์สนะ invitation card อาราม Emmanuel Baptist Church ขัง pastor ก้อยขัง deacon ก้อยขังตีกังตนะ Church cabinet meeting สุลาวนะเท่าล้อมีตัวมันใส่นุ่นเนี่ยไกลนะบางแท้
ก็มาให้ก็ไม่มงเนี่ยอันนี้ปังๆเนี่ยไก่ดังงามในตัวมันแค่ก็กันลิมิเต็ดสมัยว่าไม่ก็มั่มสินทอไก่ตังแล้วไม่เขาตาอันนี้เรื่องน่ะเจ้าไทยแล้วคนนี้ก็เกยนายไม่เขาตาไม่เขาตากันนี่แต่ไอ้ introduce เราเนี่ยไรไม่เขาก็มาอันนี้เรื่องสักควงสนุบไม่Emmanuel Baptist Church ตรงassociate pastor Reverend Dr. Gugong Dai มาตะขณะ pastor ที่ท่าดิ่งเราเขามั้งไม่ก็ไอ้นั่นลุนซาไทยนะบ้างค่ะให้introduce เราไม่ตรงไทยชวนกูไทยก็มากันไหนไม่เขาไม่ใช่สมัย SK สลิลง Deacon EBC Emmanuel Baptist Church ตรง Deacon เขาที่บ้านที่สิชวนกูไทยไอ้ก็มากระทุ่มให้เขาอันนี้สักควงสนบัมไม่ดีไรเป่าวนไม่ดิเกน EBC ทุกเด็กติบัมแท้ไม่ทวนดาวแสนนิวลุนซาไทยแล้วของแท้introduce บัมมีหายก็มาตาเฮมไม่เต้าสมัยเป่าเฮียมแกงไม่ MTS ทำไมเรนากาลีเท่าซุยนะเท่าน่ะไก่ตรงแท้ก็ไม่ค่อยบัมแล้วมาของแท้ก็มา อากายปุนายันทมจะนะเนี่ยไว้ไก่ตรงแท้ไม่ตรงมุงขนุนะก็มาไปนะในลาสั่งแท้ให้ก็ไม่ตรงให้ใส่ก็ไม่ตรงติมิเขาก็มาตะไรก็ไม่นุนตรงปันตีแต่ก็ขัดเราจะใส่ตรงมุงเขาในลาใหม่ก็มากระริ้วกระราไม่ตรงมุงอขัดก็ไม่ลุงหนึ่งเขาก็มาไปไม่ตรงไหนแท้มาเราไม่เจอสตาเจียนกระดันนะตาเราบ่ไม่มันใส่นุนก้อยตอนนี้สักไก่กันแท้ก็มาตาเราจีไม่อาศัยตอนนี้ก็มาตาเรากันแท้ไปนะไก่แท้ก็มา Emmanuel Baptist Church เลยไปนะ related สมัยไปนะ close นะบ่มีให้ตัวกุมคริสเท้าโซ่ตัวเขาไอ้ไทยแล้วไม่ลงเขาPastor โลดซัมไม่ปันติตากันแท้ไม่ริงบัมเหมือนกันเขา1997เขาอารามเขาไก่นะรัสตับไม่ปุยรูทตวงดราม่าเด็กไก่นะปลุกล้มไม่กันขุตาให้ก็มาสลาวเทไก่ปนินีชาร์สบิลดิ้งพันข้างตนะราบกันเขาพาสตาร์นี่เนล่านะก็ไม่ accept สลาวนะแคบิเนตก็ไว้นะตั้งตีดีนะไก่ไม่ตรง journey สวยอารามเขาไก่ไม่ตาพาสตาร์ใช้พาสตาร์โลซัมเลยนะบายทีนี้ตัดเรื่องที่ไม่ตรง journey ก็นะแคบิเนตก็ไว้นะตัดปรีดีตั้งตีดีนะไก่ไม่ตรงอารามเขานะดีเดย์แต่ก็มาสลาวระวงสุยมนายแท้นะก็ไม่กุมสาโลไปในไหนไล่กันนิวให้เต่าทุบมาแค่กันนิวกันบัมกันสาลุนตะกันแท้ให้ก็มาให้ก็ไม่ตรงติงมิกขุดเรนะอารามคนนี้ realization ให้กันแสวงแท้ไม่กันก็ source office นี่มาไงไปนะไก่ไม่นุนตัวนี้กันเท่านุนตัวนี้เรียนราศีกันดิ่งไงติ้งใส่เขาก็ไม่สอดกันเถอะไม่นงแต่อาราม source นี่นะริวซุยนะริวโลนะให้น้องตระรำวัดก็เกณฑ์ไม่ก็กวยเมตเรียลก็กวยแต่ก็ทันแล้วนะลาเต่ารับตรงไทยก็มาไม่กวยนะข้างแต่ให้ก็มาบิ้วข้างแต่ก็มากระเพียดแล้วนะตอนเท่าไทยให้ก็มากระนิ้วไกลแล้วไม่ Emmanuel Baptist Church นะไกลแล้วนะให้ก็ไม่ตวงตอนไกลไม่ตาแล้วไม่ก็ตระนะอารามไม่ Church นะรำมาขปุ่มแจงขบัมไม่ Church กวยข้างนี้มิกตีรักแล้วไม่ตรงตีมิกอาขัดสุกันเน่ทำไมตาลุงนิ่งเขาใส่ก็ไม่ติงไม่ก็ว่านิ่งเต้าแต่ไม่ก็แต่ก็มาสลามไม่ตรงไทยก็มาเราหวังหิมได้ไม่สกันอยู่เท่าก็มารำไม่ตรงซาร์สตรงรนีหะไก่ทุสากันเทก็ไม่สอดีกันเท่าก็ติดนัสลานี้ไม่เท่าก็กันขัดเข้าอันนี้คริสเตียนสนาปุนารานะเดก็ไม่สอดีกันรัสซับใบมันนั่นเรื่องนะไปนะเว็บติดตันนะปนจิงก็มาวงไม่กันขัดนายเทจิงบางกลาน discussion Bible นะให้กงวงมากันเขามาใส่กันใส่นู่นนะธนากงไม่ตรงซาร์สโตมานกันนี่แท้แบบที่ซาร์สโตให้กงกันนี่แท้กันใส่หรือกงตากันนี่แท้กันใส่หรือกงตากันนี่แท้ที่มาริวมาร์สนี่ไม่กันเขาแต่ไปนะก็มาตันนะนายบางคนเนี่ยลุงนิงแต่อันนี้ว่าเราไม่บางสิ่งลุงนิงเรียนราไม่ตัวก็ตัวไม่ถึงกันใส่ก็มานายนะลุงเราเว้ยก็ไม่สอดกันอันนี้ผู้เป่านุนลุงไรไม่นุนเลยนะลุมไม่ก็ตาทุกไม่ก็แต่กันนิวดิ่งติบมาดิ่งเราไม่ไปคนนั้นปนซิงอาจุวงกันนกไม่ตากันนิวฮะซิวนั่นน่ะดิเฟนส์นั่นน่ะว่าเยซูคริสต์จันเขากันนิวติบมาดิซิสันลาละนะกันนิวตวงลุมไม่ไปดิ่งตากลายมังก็มาตะวันไม่ไปคนนั้นกันนิวตวงไป
ปาเนใส่ฮะอันนี้ใส่ก้ายกายไหม building กายไหมสุนนะ dedication program เช่นเต่านะกลุนกษาไกไม่สบวนนนให้เจ้าเขาดงนะรักวังกุนตัดทวนนะบ่ไม่รักวังหิมที่ได้นะบ่มีฮะอันนี้ผู้เป้านนตาไรก็ไม่นนต้องเครดิตไปนั่นนะเย่แต่ไม่อาศัยก็มาสาเต่าลงนี้ให้ก็มาเต่าเฮชาร์สพระดาวนี้นี่ต้องพาสตาร์นะแม่สันสุขขายกันแท้ชาร์สบิลดิ้งก็ให้ไกไม่นนนะก็ได้สนะเวสเทิร์นคันทรีนะทุกก็ไม่ปริไปนะสุดแท้แล้วก็มาเซิร์ชกงกูไม่มากแต่นะแรงกวนไม่กายขังตีปัดแท้ซีนีมาฮอลขังตีปัดแท้แต่ไม่ปริไปนะร้านนะบัมแท้ไทยดูไม่นุนด้วยตัดตั้งนะเฮาไม่นุนด้วยให้ก็มีจังคนนะใส่อันนี้บิลดิ้งกายไม่เดดิเคชั่นสุลมิฮะอันนี้ลุงนิ่งเขาก็กันก็ถุยนักเขาระวังตาสักควงสุตันตนะให้นงตรงเมมโมรีฮะอันนี้ลุงนิ่งคนไหนตันตนะสักควงสุนะไม่ชาร์สแต่เต็นเจียนนะลุงบังคงกะเกนายทำไมละบัมสตาวลนี้ให้ก็มาทุกไม่ท้ออันนี้ตรงฟิวเจอร์ก็เสียมข้อตรงไหนที่ท้อสบวนนุนมินิสทรีฮะสบวนนุนตรงมินิสทรีฮะไปนะลุงนิงกุดนะอันนี้ชาร์สเรนะสินท้าวตรงไหนเขาเรนะอลาวนุนตรงซันเดย์สคูลชิลเดรนมินิสทรีฮะทุกอ่ะอันนี้ตะกุยขังกะเกนายมินิววยตะกเสียมท่าเมรัมมังฟิวเจอร์ทรำคัสนีกายไม่แต่กวงนี้ต้องรำแค่ตัวไม่ตาก็มาไม่ลุงนิ่งเขานิ่งปัดไม่ตาใส่ให้ก็มาสาลานี้ก็มารำมิชาร์สนี่นะยูทมินิสทรีเขาชิลเดรนมินิสทรีเขาหาบ้าวนะอันนี้ตะกุดนะก็เสียมซื้อนะอันนี้ตาวนานุนที่หาก็เสียมนะบัมเขาตัวไม่ละบัมนี่ก็มาสตาวลนี้ไม่ตรงไทยให้ก็มาเรากวงตรงละแกงด้วยนะดิเรามีตรงไหนนี่เขา First Peter ปงูตรงสรุปก็ตะก็มาสละไว้งะแม่ระวังบ้านปวมบังเขานังนิวเนียมกายโยก็ไม่ไทยก็ไม่รินะนุเราไปกันเขานังนิวตะใจเก่าเท่าเราคนนี้สันระวังข้อเนียมไกไม่เห็นทุกเมื่อเนียมไกไม่ตุนตะสุยมนายเนียมไกไม่ตุนตะรำก็ก้อยนะกายไม่ได้ทำไมแต่เขาตีกวงไงใส่มันใส่ตรงนี้เนียบไม่แดงก็ตีกวงนี้ไงลัดกายสาไม่ตุนตีกวงนี้ไงพุทธนะก้าวนะบ้าไม่ตุนแต่มันใส่นั้นกวงนี้มาใครคนนู้นจังคนนั้นเนียบนะกวงไม่นุนตาเรากวงด้วยนะใจเก่าเราคนนี้เก่าเรานะกวงไม่นุนตาก็ไม่ได้ใจไกลเราคนนี้ทำไมแต่เรากวงตรงละแกงนี่แท้ไอ้จังคนนั้นอันนี้อุตาใจเก่าเราขังตัวแท้อันนี้ไว้ฮะเรากวงเขาเนียบไกลไรขังก็เกณฑ์ดิ่งไอ้ไม่แต่ก็มาใส่สตาร์ลนี้ไอ้ก็มาอันนี้ต้องปันตีเขากุนกาสมัยตัวไม่หาสบวนนั้นต้องกุนกานี่เท society ต้องกุนกานี่เทใกล้คุณต้องซาร์สตรงนี้เทจัตติต้องกุนกาสมัยตัวบริสุทธิ์ตัวไม่กันเขา unity สุนสัมไม่ลัดสัมไม่มีเรื่องอันนี้ต้องกุนกาสมิตรงไงนะไทยดูมันนั่นนะสานบะมิตรงไหนเถอะให้ก็มาอันนี้ลุงก็สิงเขียวฮักบัมสนีนิ่งติงฮักบัมสนีลุนซากายฮักบัมสนีอันนี้เขาสุนสับไม่มาก็ไทยไม่ต้องไกลคนแต่เนล่าไม่ไกลคนสุงามมาเกยไม่ต้อง society แต่เนล่าไม่ society สุงามมาเกยไม่ต้อง church แต่มาปุ่งพาไม่ต้อง church สุงามมาเกยไม่ต้องไทยให้แจ้งคนนะเราวงตรงกุนกาเนี่ยสุนแจ้งไม่รับดีไทยกวกเราไม่รับดีไทยให้ก็มาอันนี้ก็ดำลาสัมนะลุงบ้าแม่ไม่เห็นอันนี้คริสเตียนตรงปันติก็ทุกเรื่องไม่เท่ไม่ได้ให้ก็มาสาลงนี้ให้ก็มาอารามไม่จาร์ใส่ให้ตานปะบ้าไม่หาอารามไม่สุนสัมไม่น้อยแต่ไม่ได้อันนี้ม่วงหรือสามักสนินะตานหรือเลียนน้องตรงเท่แต่ไม่ได้ก็มาสาลงนี้ไม่รวยไม่รับมังมีคนสองกายผู้ให้เนี่ยเท่ากันแต่ก็เกณฑ์ไหนเท่ก็มาอันนี้จอร์จเขาขาดนาไอสาลนี้มันนาทีโลเจียนไกปักขังกะเกนายไทยตาวันเขาว่าทีโลเจียนฮะอันนี้จอร์จเลยนะมากว่าช่วยนะสปอร์ตช่วยนะสุดท้ายขังกะเกนายอันนี้ต้องฟิวเจอร์ให้ท่อตารัศบริยาเขาตัวเท่าทุกมันก็เตะซ้ำกุดแล้วนะก็ท้ายขังกะเกนายไม่ต้องกันกองไทย
สมนะไม่ก้อยมันนะรินี่นุ่มมาตัวสาไทยมันนะรินุ่มมาตัวเรากวางต้องละแกงแต่ทุกข์ก็แต่กระทายกุนนะมันใส่นุ่นแต่เส้นใจของตาไปนักเกณฑ์นะฮักว่าแม่ตัวนี้เนี่ยเราไม่จอร์สเขาไอ้กันมาสาตาวลนี้ไปตรงไหนมาอันนี้ริงบัมบิดาขรับแท้นี่ข้าขัดตันเจียนลุงบัมนี่ไม่ตัวไม่หาตัดก็ไม่ตั้งปันตีตัดก็ไม่ตั้งแต่เจียนไม่ละอจุสาบัมสนีเจียนไม่รู้อจุส่วนบัมสนีละรู้นบัมสนีไม่ตระนิ้วขังแกงได้ไม่ตรงข้าสมัครให้ตรงนั้นมาอันนี้ริงบัมบิดาเขากายตานตานุบิดาเขาข้าขัดตัดทวนกู้เรานุไม่ตรงของกันอันนี้ปันตีนายบัมบิดาเขามิดิเทนิ้วขังก็กันกายไม่ตัวบัมมิกาก็มากันสู้กันดาวใกล้สั่งมะเขาสบวนนุนน่ะรัสับตัดสุยแล้วคงก็เกณฑ์ไหนแท้มีตัวเราก็ต้องหิมแต่นึงนิ้วต้องหิมสุขังไม่ฮะทุกมีให้ก็มาเราก็คือเราปุ่มตันก็กวยนะนิ้วลาขังเงี้ยก็มาเกท่าอันนิ้วต้องปุ่มตันได้รับคัดสุงมาเกยที่มีแต่ก็มาสาตาวเหล่านี้ก็มาอันนิ้วกินเขามีตัวร่างกายสุดเตามีฮะนิ้วในล่างนะบ้างของไหนแต่ก็ไม่กันเขากวางได้เบ็ดเลยนะทำไมทุกกายกายไม่หลงเต้าเท่ที่ก็เท่าระกวางข้างระกวางกายเท่าก็ล้มไม่กายเท่ากายไม่ติดมากตัววิจารณ์ขนาดตานี่เองก็ไม่หายก็ไม่โซ่ที่ก็เท่าระกวางด้วยนุ่งเรามาไงริงเป้าด้วยนุ่งเรามาไงก็น่าสโลมอนเขานุ่งเรานะตานกันตรงไหนไอ้เจ้าก็ใส่อันนี้ปูเป้ากินก็ตาลุงซีรันรามีตรงจุกนี่สุดเท่คนในไทยมีนี่กองตั้งสั่งมาแค่มันใส่นี่เตาก็มาแค่เราเท่ก็ว่าไม่จุกเขาตาก็นี่ตานี่บางคนเด้ที่ก็ตานงามมันปันตีตางามกันแท้ที่ใส่อันนี้สันง่ายไม่เตานานุนแท้สันง่ายไม่กินแท้แต่นะอันนี้สักครั้งก็เกินไหนให้แจ้งกระเราก็ตะทนกูบางคนไหนตานี่แต่เนื่องปราบตางามเราต้องรำไงเราก็เดินนุ่งเล้าไม่กันคนนั้นรำก็ไว้ในตานปัดตรงไงทำไมฮะไอ้ก็มาไม่ไว้นะครับไอ้ก็มาสะเตาเหล่านี้ตรงไงมาอันนี้ต้องปันตีนายบัมบิดาเขาหาอันนี้เราต้องตานไอ้น่ะตานข้างก็เกณฑ์นายเท่ไม่แต่ก็มาสะเตาเหล่านี้ก็มากวงดัดไม่ตรงกันคนนี้นะอันนี้เกงนี่ไม่ไกลนี่ไม่ก็ทอรำก็ไว้นะเพียรแล้วนะอันนี้สนาปุนาสุตันแต่นะลุงบัมของเกณฑ์นายเท่ก็มาขับปุ่มเอเรียของนายบัมไม่มันใส่ไว้นั่นนี่อารามิซาร์สแต่เจียนเดียงไงเกเซฟนี่เท่บายบายมินุนี่เท่อารามไม่ขังคอร์ปอเรชั่นให้ไปนะที่สวยนะที่ระบำที่นี่เขาไว้ก็มากันอยู่แต่นี่ทวนกูไว้ที่ไม่แต่ก็มาสลาวนี้ไอ้ก็เลยนะทุกเดือนใส่ให้ปุ้ยนุ่นกูไอ้แต่ทวนกูเหล่านี้ก็มาอารามไม่ตรงวอทซับก็แต่มาเจ้าเราไปท่าอารามไม่ปุ้ยนุ่นเนี่ยทุน่าก็ห่างตานมาไม่ตรงไหนดิไงซีเมนต์เบรกนี่ก็แข็งมาไหมเขาด้วยนะไปบุ้งได้มาสร้างมาแต่เนี่ยนะก็ในปวนจวนแล้วนะก็มาไม่กายไม่นุ่นด้วยตานไม่ตานก็แต่ปุ้ยนุ่นเนี่ยตายงามนะตายมันสบวนนุ่นนี่เท่านั้นก็หักแท้ลีดเดอร์กุนนุ่นนี่เท่านั้นก็หักนะบ่ไม่ปูกุยนี่นะเท่านั้นก็หักตายมันยังไงแล้วก็มาอายก็ขัดแล้วไว้อาสารามไม่ปุ้ยนุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยปุ้ยนุ่นตากันดีเขาเท่านั้นก็ไม่ตันบ่าวไม่ปุ้ยนุ่นเนี่ยนะสาบไม่ตารำธนากรไม่ปุ้ยนุ่นเนี่ยญี่ปุ่นไม่ปุ้ยนุ่นก็ไม่นาลันที่นี่นะก็มาสักวันตรงไทยไปนะไม่ลุงเท้าไม่ตรงไหนนั่งนิ้วได้ตานบ้าไม่กวยแต่เขาไม่กันก็ให้นั่นรำก็ซาร์สก็ตานจางขัดตานบ้าไม่กวยแต่แท็กมันก็มาตานใกล้ไม่ตาการขาดนะการคนขาดรอยรำที่อินดิวิชวลปุ่มมาขาดนะออฟเฟอร์สเราตันแต่นะนับวันกี่ตันแต่นะบ้าไม่ตรงแต่นี่ก็มาสู้เราไทยเข้าเราไทยให้ก็ไม่ตรงซิสเต็มมาบ่ายก็ปังนะอาริวมาเกอารามธนากรแบปติสต์เชิร์ชนะคะไม่เห็นhow it me ha ko ma sa e saloni e ha ko ma sai gai mera me numbering game ra ma gai ra go to ministry kha lungning sam mai ti de man sai talai na bam sin tip tina sura bagan kha tan dai te ko ma tan pangam de ko ma aram me tin kum kanai ki thup na kha he ha crore kha lak soi tam ru tuang kai sungam me te me ha aram me officer ni mage haurina sanda sin me ni mage kama khapo miria ko lungma me pang kho soliang me charge na ban tong de komisor de thor ragwang tong special gift mai ka sai ha ni dung taw ba me ha
ระวงรำเจียนก็ให้ที่กำเจียนนี่ไงตัวเมตาอันนี้สักบางคนไหนตัวเมตาไอ้ก็มาสตาวเหล่านี้ก็มาอันนี้นายบัมสนินะตีปัตตมังเกเททอสุนสัมตมังเกเททอให้แต่ปุ่มตันคัสมาไงก็ไม่จางครนะดูถูกติกตินนั่นไม่ตระนะเรียวก็ด้วยกันบุคคลได้ไม่ต้องสมุดรูก็เสียบเมตนะลัดสับสับไม่ตาอันนี้ปันตีก็ใส่ให้ละเต้าเทรามิจารสะตลายนาทีว่างไม่ตรงตระนะควมก็ด้วยรับบุกันเขากรอเฮียนนะก็มาตานปัดตรงไทยไม่เขาให้building committee นั่นตานรันนะตานมันหนึ่งไทยก็นี่ลุงหนึ่งก็โตหาบางคนเนี่ยตู้ของสังของซิบของไทยมังอ่ะทวนกลมขนาดก็เต่ากลมขนาดแต่ไม่ตรงแต่ก็มาตานไกลเหมือนกันเขากงสิไม่ตรงแต่เมติ้งฮะแต่ไม่ปุ๊บนี่สุบงของไทยแต่ก็มาหนึ่งไทยไปนะทวนก็ไว้ก็นี่ตรงโฟร์นี่ตรงตานไกลไหมกระรำเล่าไหมลักเล่าไหมระวังขังเดินกัดปันตาเล่าไหมเดินเราเราก็ไม่กระวนนะตัวนี้ระวังรัสเซียมไกนะที่เราไม่สุดดีว่าทำไมแต่ก็มาสตาวเหล่านี้ใครก็มานั่งนิ้วสวยๆเท่ทำไมหาไอ้ก็มาสเหล่านี้ก็ไม่ตะไลนั่นมันก็เลยตำรูดาวนั่นไม่ได้นะให้ก็ไม่ตรงตานได้ตานไปไม่ทำไมหาให้ก็เนี่ยนะจาร์สได้ไม่นั่นด้วยนะตานบ้าไม่หาถึงกลุ่มสนายตัดสรู้เห็นนะสวยดาวตานบ้าไม่เนี่ยก็มันไหนที่ก็รำไม่ได้นะถึงกลุ่มก็นายก็ทมเขาก็มาไม่ตรงตานได้ตานไปไม่ทำไมหาเมริกาขัดให้นะไอ้ก็มาสวยแล้วก็นั่งนิ้วเว้ยนะตาทนก็เว้ยทำไมฮะแบบเท่าไรก็คนแบบเท่าไรเนี่ยก็มาสเหล่านี้ไม่ต้องไทยระวังด้วยนะก็กันก็ถอยนะเขานั่งนิ้วแต่ลำลอยตันนะสวยงามแล้วไม่สุดที่ท้อให้ก็มาใส่ให้ไม่ใส่สมัยเรน่าใส่ให้พาสต้าอินเสิร์ตสุนะไอซีพาสต้าสุนะบางปนิเทก็ไม่เรน่าใส่ที่ปะไดไม่เทอารามไม่สารสักก็มาอารามก็โทตามเรามาไงให้ก็กันอยู่ปันตีน่าสานก็มาพงนะบ้านเมรันนะเทไม่แต่การขัดนั่นแต่คอมเพลนสุนะอันนี้ลงมาไงใส่ง่ายไม่ลงก็อันนี้ตรง history Emmanuel Baptist Church sorry ขัดตรงธนากร Baptist Church ตรง history เขาพาสต้านุ่นแต่ไอ้ก็ไม่เกิดตัวเกิดไม่ขาดเนี่ยสู้มาไงให้ก็มาการขัดมาสวงนี้ไม่ตรงลงหนึ่งแต่เราไม่สารก็มาไหนก็มากันอยู่ปันตีน่าสานแต่ก็มาพงก็มาปันตีลอยเราก็ต้องแท้ไม่จางคนนะไม่ก้อยนะเต่าเหอินเซอร์พาสต้าสนับบ้านไม่ใช่สมิธนี้ไม่ก้อยนะตัวแต่ก็ไม่ก้อยเขาไม่ก้อยนะเราโคเปอเรชั่นที่สุดนะที่เราแต่นะใส่ง่ายไม่ลงเขาไกนะให้ก็ไม่ใกล้ได้แต่งามไม่ตุกไม่ใช่สมัยคนนี้นั่งนิ้วก้อยเลยนะนิ้วตรงโคเปอเรชั่นแต่continuous นะที่บัมปนีทำไมแต่นะไอ้ลุงไกไม่ไหนให้ก็มาเรานุ่นสบวนนุ่นนะทุกไม่ท้ออันนี้ education เขาเบสมาไงท่ารัศบเลย education กันไหนฮะตัดกระดิ่งมาไงท่ากุ้งไม่ต้องไปนั่นไหนนิ้วขังรัศบตัดบัมชนิดน่ะ education เนี่ยตัวหลงเล่ามาไงท่าให้แต่เนี่ยก็ถ่ายงามมาใครไอ้เจ้าคนนั้น education เนี่ยรัศบกันไหนท้อตัดดานะก็มาตัดขังก็เกยไหนแท้ไอ้เจ้าคนนั้นสบวนนุ่นก็กันสมานเรียวอันนี้ปันตีกายมิตรระวังเรื่องดำซุยเนี่ยดำล้ำมิตรระวังเรื่องนิ่งมิตรบุยโซตมิตรก็ขันซุยเลยนะนั่งนิ้วตะโกโรนั่งนิ้วของตีเราไม่ตาเลนขัดก็ขัดตัวตีเราวันตรงเดแต่ไม่อาคังตะบุยตีเราบ่ทำไมแต่นั่งนานะระวังเรื่องตีเราไม่ต้องกิฟต์ตาเลนตะกลุนไทยปักขังกระโมทำไมแต่ก็มาสลานี้ไม่แต่กลุนไทยปั้นมาไงท่าตัดเราไม่บัมไทยมันก็มาจังในบัมปนิเทจังคนนั้นต้องตาเลนแต่กลุนไทยนะลงของเกยนายนะสลานี้ไอ้ก็มาปุยปูนุนตนี้สักของสัมปาวสวยๆนะสุนัขลงของเกยนายสบวนนุนให้ปุยปูนุนต้อง blessing church leader นุนต้อง pastor deacon นุนต้อง blessing ลานะลงของเกยนายก็ไม่กันคนนั้นนี่ต้องปันตีเขา perfect แต่ไม่ทุยทิกที่ไม่ปันตีก็ตาลุงอัมปนีแต่ไม่ให้ก็มาสตาวลงนี่แท้ลัดให้ไปนะลุงหนึ่งเขาสานีไม่ต้องไปนะนายก็ไม่สดก็กันนะใส่ฮะปารมิตรสุสังมาแค่ก็ไม่จังคนนะไอ้สักไก่สักูนะกติดนะสลามไม่ก็ฮะนั่งนิ้วเลยนะนิ่งสุยเดลนะไปนะละเต้าไม่ต้อง
ลุงนิงตาให้ก้มนิงเทตะไม่ตองตาละเต้าหนุของตานังนี่ด้วยนะก็ขันสวยนะให้ก็มาลาเราปุโธตะไม่หาก็มาสาเรานี่เทก็มากงดัดไม่กันคนนี้อันนี้ก็กวยนะก็ไกเงินเถอะนะเขาเราวงจันเขาซัมซูแล้วนะคอยในแล้วนะขัดกันกระติ้วแล้วนะดูนะบัมสนินะอันนี้ว่าขัดนะเดตะไม่ก็ตาอันนี้นายนะราสวยก็น่าใจน่าดุดดูว่างะลุงบัมของก็เกนายเทตาวันฮะขัดนะอเมริกานี่บัมกันเดียวขัดคันนี้นะรัสเซียคันนี้บัมกันเดียวอันนี้ต้องราสวยเลยนะอันนี้ปั๊มผู้ใจกวางแล้วนะคอยในไม่ตระนะอันนี้เลยดุงสัมมาเมตาลุงสัมมันเดตไม่ต้องลุงนิงก็ตาอันนี้นายนะเจียนนะลุงนะบังของก็เกนายเทตไม่ละบัมนะตาก็มาสลามไม่ต้องเทก็มาอารามไม่ต้องชาร์จต้องมินิสทรีก็ไอ้ข้าวระกงระไกนะสยามเราไม่สุดที่ท้อตไม่ละบัมเทก็มาสตอเราไม่ต้องเทระกงเราไม่ก็ไอ้นะข้าวสู้จักไม่วัดดิกนะที่เราไม่สุดที่ท้อทนก็เทthuần cụ thế cái tiêu mi tung la sa suy nè cái tiêu lâu thế hay có mà cái tiêu lâu với cái cài bổ rú của ní ra quảng mới xoay hiểm bún thì lâu mới sửa cần tiêu mà thắng tại cái đi khó tao hay gai sam tung lu quảng của ní thế mi gai sam tung lu hay xoan tăng cái ní thay gai sam khăn ní mà nhiệt tẹt chu hay thầu bổ rồi nè tán gai của ní thế mi hay ai thầu đình cái là thế hay có mà nếu vậy trong thầu báu đấy nó tàu gai sầm trong lúa hay xuân tăng cái này thế mi trong program thì cái này thầu đình nó cái gần thì là lo mới số cái nhiêu thôi tàu hay gai sầm lúa thì còn là lo cái nhiêu thôi xuân lo cái nhiêu thôi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ไม่ก็นักเขาเราวงตรงส่วนแจงไม่คันนี้ใกล้ทันกูลงไม่ตรงสวยเหี่ยมแต่ไม่ก็นักเขาเราต้องไม่สู้กันดีวะก็มาใส่ให้กะเกนายตุรานะสมนุมาไปตรงรานะกะเกนายไปแจงครีนะสาส่วนไก่ก็ไม่ก็ตากลิงสาธิตเมสเซสสินเตลูกไก่ไม่ตาโอ้โหก็สวลก็เทลูกหนึ่งก็ไอ้สวลก็ไม่กะติวโลก็ไม่ก็ตาไม่แต่ไอ้สาดริตตา repetition กันนี่เทก็ไม่เกี่ยวไอ้ไม่ขอหายไรเลี้ยงไม่สุนัขแค่พอเราหวังจะถึงกูเอส่วนแม่ขังกันไหนไม่เข้า church leaders ก็ไว้ใส่อารมณ์ธนากวงตวง leaders ก็ไว้นะใส่ให้กุมอีตวงมุงทุกไม่ดิ่งลบขังสายมากันอยู่ตรงนี้ถึงกูเอไอ้ใส่อาลาวมาอันท้าย senior นู่นไหนกันยี่ experience ไหนไม่ก็ตาก้าวจากนี้โซ่นี้สายที่กันอยู่เรียอาจจะสุขวงสุโลไม่ตาเราหวังตรงปลายของไงแต่ไอ้เนี่ย accept สุโลตรงเทใส่ตรงที่มีหายเราหวังตัวทวนกูน่ะในล้านน่ะ praise God น่ะส่วนนั้นไม่ตรงทวนนั้นไม่ตรงที่มีเกยน่ะลมเล่าไม่นั่งไว้เลยน่ะอันนี้ Bible เจ้าไม่กันก็เขาเว้ยกลามก็ท้อไอ้ Bible ไกน่ะปาลักเฮมาตักขัดทุปาลบเนี่ยที่เกท้อกันมากเป็นเสียงครับพงทุ่มสารับที่นั่นสิ10 to 15 นั่งเดี๋ยวไอ้สารนี่มาเดวิดก็ไม่กหายกล้าสักไม่ก็มารักไอ้ก็เสียบนี้เท่กลัมทูโมเสสกันครินาตีโลก็ไม่ต้องนี่อุตส่าห์ไว้สักไอ้ก็ไม่ต้อง Ark of Covenant ไม่ต้อง altar ราชาคุกได้ไม่แต่เล่าไปบ้ามักนะเดวิดก็เสียบนี้ที่ก็ขังปาร์มิตสุมาเกก็ตัวปามในเกยเททุกน่ะเบตซิบาทำไมปุยแต่ก็ไม่เรนะลุงคุยลุงมีตรงปามในเกยเทให้เจงครินาระวังเลยก็ขังปาร์มิตสุมาเกก็บางก็ใจเกยนั่นเกยนักหนาขังโซโลมอนขังกายสู่ขังตีเล่าตรงไม่กายสู่เท่าไม่ตั้งแต่โซโลมอนนี่กรำสินะทิ้งเต่าระวังขังอิสราเอลไม่ไหวตาไม่สิ่งพงปลนะกันดีกับบำบัดทรีนะระวังนะก็เสียมเท่าไม่ได้ก็ตาในลานะอัลลามนะในลานะระวังตัวทวนนะส่วนมีตรงกันแต่อันนี้ไบเบิลก็เขาเว้ยใส่นี่อันนี้ว่าให้เราไม่ทนาวงไม่หายระวังตัวทวนกูข้างในตัวนั้นซาลูนี้กลำทุกให้กูไม่กายมีตรงกายหายเส้นด้วย financially technical กายไม่ตรง engineering ก้าวก็ไม่ตรงกระแทกเขาเต้าตรง standard เขาก็เสียมหรือว่าไม่หายไปในทวนกูเว้ยให้กูมันเกิดระวังตัวทวนกูบางโคระวังให้ provider ก็ไม่ให้อันนี้ของพวกที่เราไม่ resource ที่เราไม่ป่วยทำไมอันนี้ระวังตัวทวนกูนะบางข้างในก็น่าไอให้เบียงนั่นแต่ให้เห็น message ที่จะขังสุดก็มาไงนั่นนี่สาระเกี่ยก็ไม่เกี่ยวกับไอ้ Bible บัมอาคาร์ตุปาลนี่โซโลมอนรีน่ะ first king ไรไม่กวางนุ่นตวงตัดสัตตวงริงนับปัจจัยก็โซโลมอนรีก็มาระวังเขาหอยในต่างน่ะต่างคุ้งน่ะก็บ้านใจเท่าน่ะหอยในบ้านไม่เขาตายให้เขาตะรุยราชาแปลงหัวเขาตายดิ่งเท้าเทก็น่ะไม่เขาตายกวางบ้านไม่กวยนะเขาตายระวังต้องสยามที่ไก่เราดิวขังควันรันน่ะในเทก็ไม่ริษาเทก็ต้องละเรียนไทยลายน่ะก็ไม่นึงเขาสูนจางไม่ติเราไม่ริงเป้าตัวทวนงก็ไม่รู้ก็บังโมเสสเขาสุเราไม่ละเรียนกวยที่วังตั้งเราเทก็มาปากให้ประกันกระบังก็ตาไอปาลักโซโลมอนเนี่ยนะไม่ต้องกายแต่กระเสียมรวยไม่ตั้งใจไม่ต้องลาดเกงหายเราคงต้องทนกูนะไม่สาก็ไม่ต้องลาดเกงแต่ไอ้ไงเนี่ยปาลักก็ไม่ตะกี้ทุไม่เข้าหายอันนี้รีนะลาปัลเราขังไปนั่นไหนไอ้ดุยนั่นสันนี่เราคงต้องโซโลมอนเนี่ยทนกูกันเนี่ยเราคงต้องทนกูเว้ยอันนี้ผู้เป่ามอสีกันคนรีนะไม่ต้อง altar ราชาเป็น10 commandment ไม่ให้เราไม่แต่เราไปคุก
กะกายขังรากายก็เสียมเท่าไหมฮะไม่กันก็ตรีน่ะใส่ success ที่สุดไม่ได้เราหวังจะทุนกุเวทน่ะซาตรงไงไม่ตรงไบเบิลกับบางแต่ป้าปักไก่เหมือนกันเขาไม่กันก็ตรงก็หุ่นนุ่งตาลงไม่น่าจะหับมาใหม่โซโลมอนกันเขาเราหวังตรง presence ให้นายนะบ้าไม่ตาโซโลมอนเนี่ยนะทุนกุไม่แต่ในฮาวายให้กูมาลิขิตไม่กับบางก็ปักไก่ด้วยเหมือนกันเขาไม่ตรงรากายแต่เสียบแล้วไม่แต่ตัวบุยของโซ่ตะเกียกันนี่มีกวยจัดกวย nations กวยเรนะริงมีราวงหายอันนี้ก็ลุ่มมาไหมอิสราเอลราวงหายกลิ้งเงี้ยทำไมแต่ทายกันเดียวกันไม่ตรงรากายก็เสียบแล้วไม่เข้าแต่กลุ่มมาไหมราวงตัวงำตาลุ่มไม่แต่ไม่เข้าแต่ไม่กระบังก็แต่ซาดาวก็ไม่หาเว้ยก็น่ะไม่กันดีไม่กวยเรนะทายรู้เดียวกันไม่กันดีไม่กวยเรนะทายบางปุ่นนี่ไม่ต้องรากายแต่สรินไปตรงเยรูซาเล็มตรงรากายก็เสียบก็ไม่แต่อังไปตรงกวางล้มไม่กวยเรนะไม่ให้มักทุกมักแต่ในที่เต่าทอกก็ไม่ติดทอกอังไปตรง7 wonder ของเราไม่ตรงรากายอาคาเรทำไมกันดีไม่กวยเรนะสานุบ่ไหมให้ก็มาไม่เข้าหายอันนี้เรนะตะบุยรากายก็เสียบไม่ทำไมตะบุยของโซ่ทำไมเราหวังตะกลมไม่ขังเทให้ก็นี่คือ house of prayer house of worshipให้ก็นี่คือตัวนี้ได้บอกมันก็ระวังตรงหลักกับตรงหิมกายไม่แต่ proclaim สุดท้ายขังไม่ตรงรากายก็เลยนะอันนี้ก็เสียบนั่นกี้อันนี้มันใส่ไว้หายไม่สุนัขกายไม่ตรงปันตีสุงันเลยกี้ระวังตรงลำดินตะขังทำไมไม่รากายตรง purpose ขัดไม่ตรงเทไอ้กล้าแต่นี้ดงนี่ก็ขัดไปกันเขาการไทยกวยมากก็ไม่กวยนี่เทการไทยกวยเตาริงเลยบ้างไม่กวยตรง vision ให้ทุกมั่งแต่ทุกการตั้งดิ่งเททงเทใส่ชาร์จก็เสียบลอยรวมเทกูไม่ได้กี่อาตวงลุงไก่ไหมฮะลาวกวยฮะตัวไปตวงเทียบคนลุงได้เป็นนี่บอกให้นี่กวยตรงวิชั่นแต่ให้นี่กวยเด็กขัดแล้วก็ไม่ได้ไล่รวยมังอะไรกี่ไทยดาว history ก็จะไม่ก็เดวิดเลยนะระวังตาไอ้ลุงไอ้กายกายมันก็เสียบมันเลยกี่ร่างกายกรานเราว่าไม่ไพ่กายคนนั้นเราว่าไม่หนุ่มมาแค่นั้นเดวิดเลยนะตัวไปยังไม่ได้ขัดประตงโซ่ตัวไม่กันเขาเราวงตะเจียนแต่ไหนตัวเราวงตะเจียนเนี่ยเราวงตะกลิ้งสิ่งนะก็ไม่ทายเราตั้งกลำก็ต้องก็ไม่เราจิวแกนะอาลาวสุนะพอทุกตัวไม่คุยนะเราวงไอ้ก้าววงนะวงที่สุดรู้ไหมทุกเราวงไอ้ตัวไม่ก็ไม่ทายตั้งสิ experience สุดนะก็มาไอ้อาลาวไว้ก็สมบูรณ์ไว้ใส่รู้ส่วนสุยส่วนใครก็ไม่ไว้ก็ไอ้ก็ติดนะที่เรานี่ไม่ทออันนี้ว่าเราไม่บางคนที่กุมปุ่งสรุปสนัยคนน่ะเราหวังจะทายกับเทศตายกระตวงมันไงเทที่กุมสุยตำรวจเขาเราหวังจะกลิ้งสิ่งน่ะลาตาวันเลย born again กระทัดไม่ดูลงสุนัขปวนได้กันเทศตายกระขังที่น้ำมันสีไม้ที่กุมสุยตั้งดิ่งทราที่กุมสรุปนะเขาสนัยนะเขาก็ไม่เราหวังจะทายอย่างสิเสียนลงก็ไม่เท่ากับปันเตียของมันไงเป็นเทกลำตุลุงวงนั้นไม่จะแสงที่น่ะที่กุมเรียกใดเขาเราหวังจะทายที่จะทอมันสีตากเทก็ไม่ริงเลยไม่ถึงความริงงูนั่นจะท่อเรียกได้ตังคนนี้ only 10 years ถึงความรู้นั่งดีท่านะให้เจงคนนี้เราวงตะกลิ้งนะกลิ้งสิ่งนะไทยโลตัวไม่อายสาโลนี้ปวนก็ทันไม่ตัวไม่หายอายใส่ที่น่ะหับเหล่านี้ใส่ร่างกายกูไม่มีไว้หายอายปวนก็สัตว์สาโลนี้ไม่ก็อายซ้ำสมัยนี่เถอะอาย sequence นะsalah ke kalam tu ai salu ni meg sa ta sa tang lo ni te ani hai thuk naไม่ต้องร่างกายเสียบลงไม่ฮะตัวไปตัวโซ่ตัวไม่แกงเขาอันนี้เราเขาว่าไม่ physically เขาว่าไม่ต้องเสียกายฮะให้นี่ร่างกายทุกเทก็ไม่ติดเกี่ยวทุกน่ะใส่ตัว generation เขาใส่ตัวไม่กินเขาเราคงไอ้ทุกนะอันนี้ว่า you were the temple of God นั่นสามารถไม่หาอันนี้เรื่องไทยเราโคตรไม่อายใส่ไม่ตรงแต่พุ่งกันนี้ใส่อันนี้เราว่าไม่ physical visual ส่วนอันนี้เรื่องไม่เราว่าไม่ตรงร่างกายให้นี่ร่างกายเท่ church เท่ติกิทุอันนี้ตรงทุกไม่ตั้มไม่มาสุนไม่อันนี้เรื่องน่ะลุงนิ่งก็ต้องไปเจอคริสเตียนสุดตรงโซ่ตัวไม่ก็ลงดันก็นะก็เพี้ยนใจเหมือนกันก็ทุกเลี้ยงไม่ตัวอันนี้ติ้งเก่ากูขังเดติ้งเก่ากูนี่นะทุก
ไม่ต้องรากายที่กูโลกของหำมาขนาดก็แต่นั้นผมไม่รู้สึกนะ you are the temple of God นั่งได้รากายทำไมก็นั่งรากายสุเมทันนี่เนี่ยตรงนั้นนะใส่ลุงมันไม่ไหวไอ้แต่พ่อไม่ได้ตัวหำเลยแต่กี่ทบเรากวางเดินกวางนี่ไม่หายทุกวิธีก็กวางนั่นท่า number 1 point humble ourselves อันนี้เนี่ยใกล้นะลิวใกล้นะลุงไอ้ตาอันนี้กันไทยเลยสาลคนนี้ตาวหาอันนี้หัวเขาคงตัวมันนะเนี่ยใกล้นะรำให้ฮักอุตส่าห์สู้เลคเชอร์สู้บอมสิเนี่ยไม่ได้ดิลไม่พูดสู้บอมสิเนี่ยเนี่ยไม่นะเราวงกุดนะลุงไปไม่ตาที่ได้ลุกนี่ด้วยเนี่ยนั่นลุงคงถึงเอาโคติตา number 2 point I have someเนี่ย prayer praying church สู้ขังไม่ฮะไม่รักกายรักล้มไปบอมที่สู้ขังไม่รักกายรักล้มไปบอมสู้ไม่ค่อยอันไหนก็ล้มทำไมตัวทอรักกายก็ล้มมันนี่นะก็แต่เราหวังไอ้นะ you are the temple ไอ้เดี๋ยวนี้สาวตรงเท่ไอ้เดี๋ยวนี้ก็ล้มนี่ไม่ฮะทุกเรื่องนะก็แต่เราหวังก็ห้อยในไปมันใส่สู้เขาตรงนี้ได้เราหวังก็ห้อยในไปมันอันไหนสู้เขาอันนี้สู้เขาใส่ใกล้ทันสุลบางวันนี้เราหวังจะพูดไม่ได้ทอ seek the Lord เราหวังจะพูดเราหวังจะพูดนี่มันอากาศสาปกันเถอะเราหวังจะพูดนี่ไม่ฮะอัลลอฮ์คุยนะกลิ้งสิ่งนะท่านเถียงเถอะนะไทยเราโคตรไม่ซาโลนีเราหวังจะพูดตัวไม่ก็President Kennedy นี่นะกุมใส่รำคัดบอมขาดก็ inaugural function ก็ address สุมิกันก็ ask not what your country can do for you but ask what you can do for your country กันดีไม่ได้นะอักขังกายครับอินเดียเรนะไม่ได้ USA เรนะอินเดียก็นี่หลงไปยังกันมณิปุรก็นี่หลงไปยังกัน government เรนะอันนี้ขังกายไหมขังตาโลตัวขังทำไมตัวงัดทำอะไรอันนี้เรนะรักกายขัง contribute สุโลกตัวไงด่ะไอ้สันนี่มี point อันนี้เรนะเราหวังขังตบุยนังตาโลเนี่ยทำไมใส่เรนะดิสิสลาโคตัวมาไอ้ก็มาดูมาไอ้ซีนะ point ไอ้สันนี่เถอะเราหวังขังใส่รักกายเสียบลบไม่นี่เราหวังขังล้มไปกายเสียบลบไม่อารมณ์ธนาวังสุดสวยแต่ทุนกูไอ้ไม่ได้สักสีตรงเงี้ยต่อไม่เข้าตรินกุดเขียนดังอะไรกี่นางไอ้ให้เราหวังขัง personally ตบุยตาโลเนี่ยใส่ลงไก่ไรก็ไม่น้องต้องปริไปนะสัตย์พาสเตอร์สุรก็ไม่น้องต้องปันตีกูไอ้แต่สันไก่ด่าแต่น่ะสามีไอ้นี่ก็เลยกลัวนะสันนี้ก็นิวสันไก่เราหวังตรงตันสวยนะตาโลนะปันตีหมดเราก็ไม่ไหวฮะสวยมันนะปีรุ่นเขางานสวงนะอาจุนับเป็นบ่ปงนับเป็นไหนเป็นสรุปนับเป็นไหนเป็นเราหวังบางก็ต้องหวังบางปงไอ้ทำไมไอ้ต้องมาสุนนิ่งตัวใส่นี่อันนี้ลุงบางไว้ไม่ไหวนี่เราหวังตัววิตาตาโลก็ต่อใส่อารมณ์ธนาว่าไม่เชื่อกันตัววิตาโลก็ต่อตัวไม่ให้ไม่ไหวนะก็ขัดเราโคตรตัวไม่ไอ้ question ก็สัตว์ปัดเราดูนี่เถอะคำไม่เขา turn from evilซีมีต้องใครเรียกไอ้ใส่ธนาวงไม่ไหวหาไม่ได้วงบางไงไม่ไหวอันนี้ไหวตานบะไม่ตัวไม่หามาเกิดเกิดท้อกันดีขัดสู้ไปเจอคุยนะกันดีขัดสู้ไม่เขา temptation trial problems วงบางนี่แต่อันนี้ค่ะไม่วงบางไม่ก็ตัวไปเทียบกับสุนัขนี่ tackle สู้กันโซ่ลุงป่วนขังไม่เดาขังซีมีต้องใครเรียกรักษาสักขังสู้วงบางนี่เท่ไม่เขาแต่อันนี้ปักไรขังปักไรนี่ลุงเขาไม่ก็แต่ที่ repent ซะไม่ก็ลุงลายในลุงขังคำเรียกมาเขาลุงลายนะ repent สู่คนตัวนี้ลุงลายมีทำไมเหตุบุยเศร้าแต่พูดได้ไปนะ explain สู่ข้างใน topic อะคัดเด one day seminar ลาดันลาโลอินทุกมั้งที่กี่อาทิตย์ละ sentence ปุ่งขารุขนาดสาลนี้เราคงจะสู้แดงก็กวางอะไรกี่ว่ามาตัวไปสู้ที่ถึงเก่ากูเน่แต่ซ้ำไม่กันก็นังก็ไม่ได้ถูกลงมาเลยซีเมตาเลี้ยวก้มเรือกไอ้กูไอ้ตัวไอ้อาลาวเลยตานได้มาคุยไอ้กูไอ้ตัวตานกูมากี่ไอ้กูไม่ได้ถูกไอ้ไม่ต้องปรีเหล่านั้นทราบเป็นกับบ้าทออันนี้มันใส่นวลหายไอ้ใส่เจ้าจังบังคุยน่ะจังแทกมา example ครับไอ้ใส่ลัทธิสาบไม่ก็เขาไปเลยก็เขาแทกไม่ฮะไม่ได้ repent ได้ไบเบิลก็กล้าสางไม่พูดไอ้กูไอ้ตัวไอ้ก็เขาไม่เจ้าจังไม่ตัวน่าลุงมันไม่กูตัวอัลลอฮ์คุยตานเนี่ยมาขี้เหนียวชากันดีนะที่กินลุงไหลก็สาต้องพูดว่าไม่รัก
ให้ปูจะลุงลายไม่ได้ก็จะใส่เจ้าจังไม่จังแถไม่ลุงลายไม่ทา journal zakirnel บ่มีปูตะเผาไม่ปูนายได้ไงให้ปูตรินไอคริสเตียนสุยเดบ่มีจงสุยซะตัวก็ตะไมกะกะขดิงบ่มีตุนาปุลาวนี่นะทอดิงนะทันก็ไม่ตะอุซาไลนังซะสุยหายไปนักคอนวินส์เวคริสเตียนไม่กว่าแต่ดับมิดสุตรงแต่ไบเบิลเขาเคยรวยไม่เผาใบหัดไทยมึงไม่บ่มาเลยไม่ปุยลาวนะหูทุกคนไม่ปุ่นตัวนังซะสุยหังนังซะกันนี่ก็ไม่ติดกับไบเบิลไทยไลน์นะทุกคริสเตียนสุยบ่มีส่วนนังสุยเห็นแต่คริสเตียนสุยเต็ดนังซะบ่มีตัวนังลานเนกลำทุคริสเตียนตัวไม่ทุเยซูคริสต์ตะอากายเป่าแต่ลาโลมินุนกวยเลยนะคริสเตียนซะตรงด้วยYou are not Christian ซะตรงนั้นไอ้ปุยซะมั้ยนังตัวเยซูตะอากายเป่าลามเกprophet อะคัดด้วยก็ไม่ละซะสุยมีด้วยเยซูคริสต์ตะลาบ่มีปูดินะใส่อันนี้นี่ใส่ให้ใกล้ทันกูเรานะใกล้กายก็เสียบเรานะระวังทุกลมไม่กายสุเรานะลุงไล่มันนะกลิ้งสิ่งไม่ระวังเขาลุงเล่ามันนะเยซูคริสต์ตะอากายเป่าเตตนะท่านแจกเทเรามันนะเจ้าจังไม่เขานั่นเลยจังแทกเราใส่ให้ตุ้งกันตรงใครเลียคนนั้นที่น่ะแทกไกลเราไม่น่ะแต่เป็นลุงไล่ไม่เทตตัวสวยเทตไม่ตรงแทกไอ้ที่น่ะไก่เต้าทุนไหนที่ไอ้สันนิหักตรงนี้ตะเกียไอ้สักไอ้ละแค่ซ้ำๆมันที่ได้ป่วยน้ำไม่ได้ตัวยังอยู่ลามินลาสุกสุยใหม่ละท้องใส่ร่างกายก็เสียบหรือว่าไม่หาร่างกายท่านง่ายไม่หาสวยมันระวังต้องเสียมทุกวงปงเททำไมทุกก็นี่ไม่กวยในเฮาเทกลำทุกระวังคนหลงเราตินะตีปันนะรำธนาวงไม่ก็เข้าในไม่กวยบนปนักเสียมไม่กายเทก็รอขัดทำไมฮะไอ้ตัวเฮาเนี่ยเฮาเมย์ก็มาเลยกี่expect เนี่ยสุเมเฮาเนี่ยเฮาบอมปลาเกอันอัตวังนี่สุบอมปลาเกเราบอกในนี้มีตัววินัยบอมบอกตัวไปถ่ายมาแค่ก็อารมณ์นิ่งตัวสุนตัวก็รู้ตัวไปตัวเฮาตัวปลาแค่ไอก็ไม่กายแท้ๆอ่ะเชื่อมหรือว่าไม่หักสวยๆฮักแท้ทวนกูเว้ยตีกี่ทำไมไอขัดหับเหล่านี้ไม่กายเชื่อมสวยเรานะระวังแดงก็กวงหน้านะกวงเลยนะอันนี้ท่านทิ้งมังเลยนะกายเป็นมันใส่สูมันนะระวังในสุนนั่งไม่สุดแต่ระวังในใบลอยหรือเปล่าสิ physically อันนี้ตัวใบลอยมันบ่เอ้บ่แม่ไทยเป็นนะไอ้ปรีลาวนะ second Samuel สรุปกรีนะปากไก่มันก็อันนี้เราเอาไอ้ปาลักแค่ปรีงอนนะอุจาแต่บ่ไม่ปูหายเดวิดเลยนะกินอยู่ตรงอาร์คราชาเป็นอัลเตอร์แต่เยรูซาเล็มก็พุ่งวิขังแต่พุ่งวิไม่แกงเขากวยกรีเขาเล่าที่ตัวพุ่งวิไม่แกงก็หายกวยกรีแต่ก็ลุ่งนะตัดดิ่งสู้ในเส้นกักสิมัยมันจะปุ่นไก่กันสู้ตนะไม่ปูให้อุจาแต่ว่าไม่ปูเลยนะเท่านะปุ่นปุ่งเท่านั้นก็ฮีโร่เท่านั้นสิเท่าเต่าโลเท่านั้นปุ่นปุ่งให้ตนะให้ปูแต่กระดิ่งก็ไทยตรงนี้กระดิ่งก็ไทยแท้ก็เลยเดวิดก็ลงไล่เท่านั้นก็ลงไล่ที่ทำไมตัวเยรูซาเล็มพุ่งกดประกันเขาไม่ต้องปวดเอโลกุลมากันเขาก็ไม่เนี่ยเต่ามาแล้วตัวนี้ก็ไม่นั้นเต่ามาแล้วตัวไม่ไทยงามไม่ปวดเท่านั้นก็ลงพ้นแต่เราแต่ก็ลงพ้นเด็กก็ไม่ก็ไม่ก็ขัดเสียงเนี่ยก็ไม่ฮะเยรูซาเล็มพุ่งกดมันอ่ะก็บังคับท่ออเบดอิดอมสามีปูแดงตัวเจนไทล์มีปูแดงตัวอิสราเอลมีตัวอัลเตอร์จะพุ่งไกลโลกของออเดอร์สโลที่นั่นตีเราที่นั่นด้วยกันแล้วก็ตีเราที่เราขันเราที่เจนไทล์มีปูอเบดอิดอมตัวมีปูแดงเขาบูทุ่มตังไงไม่ปูหอยลุงไก่สิงคิวอามันนะ prosperous ลุงล้วนคนนี้ไทยปุ่งบารีกายเมฆเขาริ่งเขาหน้านี่ไทยเซนดุยนี่ไทยอามันนะลุงบ้ามีแต่เดวิดก็นุกวันสู้ได้ที่นั่นตัวไปสู้ที่นั่นผู้กุฏิเกะผู้เสียงกุฏิเกะให้ผู้หอยเราวงตะปิ้งไหมเราวงตะเจียนไหมเดวิดตัวไม่แต่ละกังนะบังกังก็เอาไปนี่เดิมกายลุงมุดก็ตัวเต่านะไทยแต่ก็ตัวไงน่ะอิสราเอลมีไว้ให้เจนไทล์มีนู่นแต่ราสกตัดมึงไหมรานิ่งมึงไหม pagans เราหวังกูบ้ามึงไม่นู่นแต่น่ะก็ขันตรงนั้นน่ะ
ไม่กายก็ตะกังเราเราเราคงจะเจียนนะลุงบ่ไม่ตุกทอเราคงละกังเราดรับตัวไม่ทอสวยยำพังนะลุงก็ไม่หาเวก็แต่น่ะเดวิดนี่นะ after 3 months ก็ไม่ได้นะไม่ได้เราแสงมันจะสวยยำหลังน้ำสั่งอันเดียนตายไม่นอนแต่นี่ปูตาพงวงเลยนะคงเสียงสุเรานะลามนะกระดับกระกายก็พงวันเลยแท้ไอ้ไม่ปริงมุนซ้ำไม่ทอละสลายก็ไม่ตาสารไม่รักไก่ไก่มีเสียมหรือว่าไม่หายสวยยำลาเต้าคงเสียมหรือว่าไม่หายอันนี้ผมนะอุจาคมนะ temple altar หิมาโลนะไทยบัมปลอมไม่ physically ไทยบัมโนเออันนี้ก็สวยยำลาเต้ามุบัมปงไงอเบรดมคมนะเราหวังหลงโลนะท่านนะไก่ไม่ต้องปันตีสุนเราหวังสวยยำลาโลนะเราหวังตะปิ้งไม่สุนะลุงก็ตัวไม่ไอ้สัตว์โลนี่นะท่าเราบางคนจะไปนั่นไหนไอ้ที่นั่นดูโลนี่เถอะใส่เราหวังกายกายมีเสียมแล้วไม่หาอันนี้นะคุยกันไม่ลุงคนนะกายไม่ต้องละสาลนะรวยลุมาขังสุขไม่เขาเรนะโซโลมอนเนี่ยนะเราหวังต้องลำให้กันดีมีกวยนั่นเลยถ่ายรูปตัวขังธนาสามีตายกันดีมีกวยเลยนะอารมณ์ธนาหวังตาเราสับกันไม่ไกลหลวงไกลคุณมันใส่กวยเย่แต่นะถ่ายไปไม่มันใส่ไกลหลวงสุนหลวงขังอันนี้เราหวังต้องลำไม่ดิ้นตัดโคตัวไม่เห็นโดยนั่นแม่ก็สาลนี่เถอะสุลานะต้องปริหายโดยไม่เป็นนี่เถอะไอ้ก็มันเลยกับปีกับไม้ไทยมันไม่บำรุงเถอะแต่ก็ท้อไอ้สาลนี่ไม่ท้อเราหวังว่าท่านไม่ต้องปันตีสุนหลวงโคใกล้ๆนายบำสุนเราหวังขออันนี้ปนท่านในหลวงมาเกิดเราหวังต้องสวยงามตามความตรงมาเกิดท่านมีปันตีสุนหลวงโคตัวไม่หายเอาไปได้ทำกุมะอัลเตอร์ตะกี้งามไหมเราหวังเดินก็กังนะก็สูงมันเป็นมันใส่ไว้สุขโคตัวไม่หายด้วยนี่ไม่ต้องเปรียบสุนสาลนี่เถอะไม่ต้องเขาให้ continue สุขไอ้เดนะใส่ตัวอันนี้ตัวมันเนี่ยแตกตัวหายเห็นอยู่ได้กินไว้เด็กเสียบเราคนนี้ติดตาตัวสับในการสุขไม่เขาหายไอ้ไก่มึงไปด่าเขากตินะสตอลนี่เถอะไอ้ไก่กันนี่ต้องสินรับกันนี่ดีเถอะนะมันเนี่ยต้องแตกตัวหายคริสเตียนไม่อาคัดสุเมรินะไม่ให้มันเนี่ยต้องแตกตัวให้ตัวขังเทไม่ให้นู่นจะทั่วระวังเลยนะกระตุกน่ะสินมาโมไอ้แต่นิ่งตัววงของตาโนแต่ไม่ให้ระวังต้องลายแกงเทให้ใจใครใส่ให้ church ใครทันกู้ไม่เขาระวังเขาไม่ต้อง church dedicate slow ไม่กันล่าไม่ถึงมีเขาให้อันนี้ใส่ให้ระวังต้องแต่ระวังแต่นิ่งตัวไม่ระวังแต่กระสูไม่สุนะอันนี้ระวังต้องทุกไม่ต้องกวกแปลงเขาวงได้แล้วนะอันนี้ใส่เฮลาสัมโพธิ์ตรงเท่ไม่เขาหาไอซาตโลนี้อันนี้แบปติสต์สุมาจังคนน่ะแบปติสต์เมมเบอร์อาคัดสุมาคันนี้แบปติซึมลาโลมาดิลุโลมาคันนี้จันเขียนโลมั่งมาให้กูไม่ไหวเลยนะไม่ต้องกวกเปงเขาให้ไม่ไหวนะกระทำลาสัมโลโคทำไมก็มาซาตโลนี้เท่ไม่ไหวนะดุงโลดอแปงปัลโลมาสินูเดก็นะไม่ไหวนะดุงโลนะก็มา observe สุสมนะว่าก็ไม่ติดต่อ Baptist ไม่อาคัดสุลนะ Baptism ลาโลมาอันก็นะอปุ่มให้เราหวังต้องกวกเป็นคนละกันนะเสียชุลนุเทแต่ไม่ลงง่ายไม่ไหวแต่ก็มาดุงโลนะห้ามเราปุถุก็ไม่ไหวทุดุงนะบัมสินี่ทุห้ามเท่าโลริทุแต่ไม่อาเบียกันนะก็มาสัตว์โลนี่เทก็นะมันยัดแต่ทุตวงลำก็ให้ไงนะสลักแค่ตัวไปข้างโซ่ number 1นิ่งเต่านะบัมขันเทก็นะเราหวังเลยแต่นะเดียงนะเจียนนะบัมขังคันนี้ไม่ให้เราหวังแต่ดินดาวนะบัมขังแต่ไม่ให้แต่ก็มามันยัดแต่ตัวให้ตัวมีตอนเทแต่ก็มาสัตว์โลนี่เทเราก็ได้แต่ไม่ต้องกอกแปลงให้เรนส์โลกันนี้แต่อายก็มาไกลนะสินจุรับกันนี้ดีเท
ได้เขาจะนี่นู่นได้แข้งสีตัวนี้อันนี้ไม่บ้ามาละดีจ้ะไม่สักก็มาไม่ไหวนะให้ตรงกอกแปลงเขาไม่ไหวนะกวางก็ด้วยไม่ไงเขาไอ้เบาๆบ่มาขันปาลุนี่เราไม่กอรินรู้นะขับบูตวงสุยนักทุ่มบูก็ต้องมีเลยเว้ยไอ้เรื่องนี้เขาดินเราก็ไม่ตายเพราะว่าไม่เลยสาเราปิดลัดเร่มีกี่ทูเพราะว่าไม่จะสู้กับตาที่นี่ไม่จึงบังตายอินเดียนดุมอักขลานะริงเป่าตาทนกูลนะมีแต่บีบักลานะสาเทไม่ให้หนึ่งนิ้วขังที่ปลาไม่อปมเทอาตานิ่งเต้าขังไม่ให้ตาโนมีแต่กุมาจิงบังนับตุตังพวกเขาก็ไม่รู้บวงอักขลานะไม่ให้อาศัยรู้สุลไม่ละดิ่งทันตวงบวงงี้หนึ่งนิ้วไม่ให้จังปุยกระถุยอาตานิ่งเต้าขังตาโนตัวน่ะสาเทตัวน่ะใช่ให้เจงครินะใส่ให้ไม่กวยนะกวางนะบ้าไม่กันก็ให้ไปตวงกวกแปลงให้เรากวางตวงก็ไม่ดีนะอันนี้อุตะถึงเก่ากูตังก็ไม่ตังนิ่งๆบำดูไม่กวยให้อาตานิ่งเต้านะบ้ามขังตานะบำมุเดตัวไม่ให้เรากวางต้องละแกงเทไอ้เจมครีนะว่าไม่เรากวางเลยนะก็ไม่ตาตินิมนี่ไม่ต้องจิงบังตายสิบอกไว้เลยกันอยู่ตรงนั้นบ้านไม่กันก็ตายเตียนดุมให้บีบักแล้วนะไม่ให้หนึ่งนิ้วขังบักปลาไม่อปมไม่ให้หนึ่งนิ้วตูโทหนึ่งนิ้วไม่ให้กระตุบนาตานบะมองไอ้แต่นิ่งตัววงของตานุเดแต่ผู้ว่าไม่สาลไม่ตายใส่อารมณ์ในตวงธนาวงเบปติสชาร์ตวงใครทันกู้มีตรงเต็มิก็ให้ไม่ไหวนาตานสำเราคังเทระวังแต่นิ่งตัววงขังแล้วก็มาไม่ตวงเตียนหายรวมแล้วไม่กระถุยเขาก็มาตีเราตีโทก็มาไม่ไหวนาลาพังเรากันในที่ตายไอ้สาดับนี้ตัวสำนั่นเป็นทอสินเราบำปัวก็กันในที่ตายไอ้ตัวนั่นไม่กันจะโทไม่ไหวนาเขาไอ้ก็กันจะตัวสาตเราดับนี้ให้เหตุตีเราตีโทรู้ไหนที่โตรู้ที่นี่ส่วนเราหน่วยCài bao bằng toan tê trường và nhớ lên bóng đau hòn lưu tu mai tiền hai năm gian đèn ra khăn đuôi na gian đèn hãy vui tết tu su mai bu hai đi khâu cài đà thay lòng
mai pu Giêsu nang khang ku mai abu
กุมคนแต่ไม่ก็เห็นนะเตียนเท่ากุมไม่คังลาเต่าล้มมาไม่กัดล้มไม่นายบ่แล้วแบบไม่นายถ้วยมาขึ้นนี่กุมกันแต่ตาไอ้ไงน่ะสาระแค่กุมไม่เกี่ยว อันนี้ไว้สินสำคัญตายนี่ตรงดีกินจะเบียดทุบมันไหมอันถ่ายขาดนะกลุ่มโลกนี้ตายไม่ไว้นะตุสับไม่กันแต่ไอ้สารดับนี่ไม่ไว้นะกลุ่มเขาทุนกุเทคติกิมได้ไม่รากวงเจ้าเจนไว้ประเด็กไม่ไกลเป้านังโนนะอันเดียวคังมันปมบักปลาไม่ตรงนังตัวนี้เต่าคังไม่ตรงเตียนให้ตัวนบะโมตัวนั้นนังสารไม่เข้าตาอันนี้มันเต่าให้เลยมังไม่ก้อยเลยนะนังจันบักไก่ล้มไม่แต่อันนี้ตัวเท่าปนี้ที่มีตรงเขาตัวไก่จังไก่ไม่ตรงกันเขาอันนี้เขาชี้ไม่กระตัวไม่ปนุไม่ไหนนะบำคุยไทยดูนั่นละกันปลาวมีตรงนังตัวนี้เต่าไม่ตรงเตียนให้ตัวล้มไม่เข้าเลยอันนี้บุแมงหักแสงกันวนไม่ตรงปันตีเขาไตที่ลงเราขังนังเขาสวยเห็นในไม่ตรงเทไม่ก้อยเห็นยิสุจังครีอาเมนไม่ไหวนะก็ล้มมาเลยเรากันให้ได้ไม่ไหวนะสินจำไม่กันแต่ก็มาลาเขาตูตังละนะให้แต่กุมวยนะก็ไม่รู้บ่วงแต่ขัดลาละนะเพราะว่ามียิสุคริสต์เลยนะก็เจ็บไว้ก็แต่ใช่ไม่ให้ปาบไว้ก็แล้วขังไม่ไปนะขังบุญปะแล้วไม่อาศัยเท่ไม่ให้นี่ไม่ให้ลานะตูโตนะเจ็บไว้ก็แต่สารเท่ไม่ตวงตานหายเพราะว่ามียิสุตัดบัมสนีก็ไม่ได้สารไว้นี่ไม่ตวงมันยังเตกตัวให้นิ่งๆไอ้ตัดบัมสินิ่งๆตานบัมโมเดย์ไอ้แต่นิ่งเต่าขังตันใส่ให้จังครีน่าเต่าให้อันนี้ขังบักปลไม่ตวงอันนี้ขังหลวงไก่ลไม่ตวงใจแต่ดราคาดุยแต่มาลุมเล่าไม่ไหวเขาจันกวางลบปนี้มาไม่หายลุมเล่าไม่ไหวเขาติดตั้งน่าจันตั้งลบปะโทตัวมาให้กูมาสารไม่ตวงเถอะรู้แต่ไหนแต่ตัวกูมาcontinuous na bai me lu pun solo da po ite sin me te ga na Bye bye, deep walk, my
mag Jesus ay na din He man kung may sayo Yun kung di pian ngaman Bay may di buwag Bay may mag Jesus ay na din Nihai amat sun dithe Bay may mag Jesus ay na din Akhang tun may chak lau khang Bay may mag Jesus ay na din He man kung may sayo Yun kung di pian ngaman Bay may di buwag Bay may mag Jesus ay na din Riso apat kiw ngaman Bay may mag Jesus ay na din Riso tigay tuwing ngaman Bay may mag Jesus ay na din He man kung may sayo Yun kung di pian ngaman Bay may di buwag Bay may mag Jesus ay na din Atasutan lau ngaman Bay may mag Jesus ay na din Atagwag lau khang nay khang Bay may mag Jesus ay na din He man kung may sayo Yun kung di pian ngaman Bay may di buwag Bay may mag Jesus ay na din Bay may mag apat di kwa khang Bay may mag Jesus ay na din Atan gay may panhambe Bay may mag Jesus ay na din He man kung may sayo Yun kung di pian ngaman Bay may di buwag Bay may mag Jesus ay na din Nihai amat sun dithe Bay may mag Jesus ay na din Akhang tun may chak lau khang Bay may mag Jesus ay na din He man kung may sayo Yun kung di pian ngaman Bay may di buwag Bay may mag Jesus ay na din
ai gai ne saloi la khe ko me ki tho ani u hai sin thau sam khang tai ani tong dikin an thai puri na kolom lok na ti ta ai ka gan sa da pani me goi na sil bom po kolom kho mi goi na rom lo kho hallelujah hallelujah than mai bo mang than mai pu ring mai pu nang roi sai hai nang ta tan ka roi bom do khang nang ri ka di lo mai tai nang zai kai đó ma lom lo ma nang khang zai kai đó mai tai soi mai nang goi pa mai na nang goi tu kai jang kai na khau si mai gai mong mai goi de taiดูนั่นละการลน่ะสอยยำเราประทุกครั้งที่ทาวน์ตูทาวน์นั้นไปเด้งจังทาวน์นั้นไปเด้งเขาใกล้เป้าเราก่อนยิสุคริสต์นั่งเขาเสียเราหน่อยในเวลาสอยเฮสู่เราดาวเราสอยยำเรายิสุกับนายเงเอเมนไม่ก็น่ะสินเท่าสมเราขอกุมเราคนนี้ที่ตาให้ไปตรงบวงหายเราได้ครั้งก็มาถ่ายกันในนี่นะสิ่งวันดับเป็นเท่คุยแต่เท่ากับไม่เราวังครั้งที่เรานี่มีนายที่เท่าก็มาเส้นด้วยปุ่นนี้ที่เราได้จุนหนุเท่ก็มาไม่เห็นกับข้าวกงไม่แต่ไม่ไว้นะขอเราคำพูดโทษตัวใหม่ก็มาสาโลนี่เท่ให้นี่สินจุดนี่ทีนี่ลู่นายที่เท่าก็มาสวาโลด้านนี่ส่วนซ้ำๆนะHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ไม่ละลูไอสวนเลจบน้องไม่ปูอารามวังเอทำไมเวอาตาเต่าได้หลับข่าวกำลังเต่าได้หลับข่าวกำลังที่นายรำเก่งเขาสุนเราเองตะวันเสียงสิ่งทั้งอาตาจิตเราเทมาตะขัดไม่ก่อยนะระหว่างตาสควงสุโลนะปีบุงไกลโลโคกลามกุโตกมายรีนะกมงดอนก่อยหายกอกเป็นก็ไม่ก่อยนะกวางนะตุสมโลเทถุยนะใจไกลโลเทไม่รู้เขาที่ปาลไม่ต้องปล่อยไว้ขันนี้ด้วยนายกลมโลปนี่ลมคอทวนกุยบัวใหม่กลามทูน้องไว้อันนี้ไว้ของสุนจางนะรำไว้กันกายมีที่เราเทไม่ต้องกอกแปลงเขาอันนี้วังท่าตุสัมจังสัมโลเทระวังนางริสาลไม่ตะกุมะนางตันนิ่งเต่านะนางตันเจียนนะนางวังตันไม่ตะมากุมนะบ้าไม่ต้องกันที่เราได้ไม่ต้องทุนกูเทไม่ขังตาว่าไม่นะบ้านนี้ไว้ก็ตินัสนิสกีนานะสินติปลไม่ต้องสินด้วยไว้ให้ระวังนางคนสิลไว้นางสุนทรโลโทปีอุมิกันเขาไม่ต้องเชิร์ชกันก็เกณฑ์นายมีบ้ามเขานต้องมินิสทรีขังตันสวยเนี่ยแต่งงามขังสวยมากขังสุนทรโลขังให้ต้องมุ่งดึงไว้เขาคือลอยเผาขาลไม่ตะทนกูไม่ต้องลัดแกงขันตีปัลไม่ต้องปวดใจไว้สุนทรโลขังยิสุจันคนไหนยัยอาเมนทนกูเถอะทนกูเทอันนี้ตรงท่อเปาเลยนะตันสุยนะตาเราเทไกสำเนดินสุยนะดินเราเทกรุคนนี้ราวงไอ้สวยยามบุญติเราไม่สู้กันเดียวมาทั้งลอยไก่ขังเตาให้ทนกูไม่ลัดซาบังไม่รู้ว่ามองไม่หูเขาทนกูไม่ลัดซาแต่กำมงตวงบัมปีเลยนะวางมาลาเราพูดเดียวท่าเรื่องเลี้ยงไม่เขาเรื่องแต่ดำลงไม่เราวันแต่ทนกุ้ยมีกลุ่มไม่ตรงมุงให้ก็กลุ่มก็กันกายไม่ติ้งไหนกายไม่ปันตีรากายไม่ก็ตัวกระติดไม่ที่ไหนเล่ามันมีตรงบรามให้
thuy na gai na ti tat kai lo mi khang ta ma rai lem ma khoro ngong ta dai na thon ku mi tong the sai mi ku mi tong mong khau thuk na thon ku lo ni mai ni tong ku mong khau ta lo na ba mai thau pau ni ra sa khwang su bi rop mai ni khapum zon tong secretary ka jan sam mi tong gan khau ti ai skai chang lung ka mai hai ni tong tan don goi thuk mi tong tan don goi hai ta lo na ro ta na hoi lo mi tong gan khau ka mai nu lo na pa na tan si na ta lo mi khang ta ko ma ni ko mi ti biak thang ri na ko ma thon ku lo ni mi tong the na ri tan pa lo na ba mi goi hai ani charge khang ka thai gai na thai na bam bani ai tu mai he ma sa lo ni mi tong the ni rom gai ma ti lo ngom mas ni kai po ra ko sa yam bu mi tai na ri tan si lo me khang ta ko ma ti lo ma su di tho nang to ministry khau gai mai ma ti lo pa di tho tu ma chong ngai ma sa lo ni mi tong the ma ka thum e ko re ni chong sa khwang su na ba mai ni ke sep tung pastor nun deacons nun kani sub society strong leaders koi mi kum mi tong mong khau gwang na sang kom lo na nang ni tong thuk mi tong ra swai gwang na ti lo na ro tna ni son mi goi re sa lo mi tong an khau mi goi na sang kom lo na ke ge nai mi goi gwang na hoi nai lo ge nai mi go gang na sam sai lo tna ba mi khang ta kuma mi goi na ta kuma thon ku mi tong e ma hen ram ong mai tong ni tong pastor nun goi ni tong pram lung khau ka niu ta ka thau khang ka lum lo khang la sa gai ma sa lo khang mi ku mi goi hai ka niu ta context su sui ri na niu su ma khe ku mom se niu tong area hai niu tong phom ni thei to mai ta lum gai mi le ka zau na ta lo mi tong gan khau zian mai pasan nun goi ri la nu lo na ka niu ri na tan sui na ka lum sui lo la sa gai ma sa sui lo mi tong church ka ngong na hoi nai sui lo bo meng tong seng lon ko kum nan lung ni na dei tu mai ka tiu sui lo mi khang ta jen me pastor khan ke sep tong pastor nun goi ka tong khum ko bam me goi ta ra gong zan ko re na ni committee biak thang ri thon ku the jen din tong ministry hai dai hai na bo meng khom me tong tan hai bu na tan pa mi tong ministry goi subong khang ra gong re soyam lo diu tu mai tong la keng hai ma sa lo ni mi tong the ma ram sengai thang ri na kai mai kini ubam ma khe ga gan thai tina nian mai ta mi jang khri niu seng du mai mi jang khri ta kan the kini ta la sa gai mai sa lo khang khani tat rai khau niu ban sin kriu na ta lo mai khang ta god na la keng khana si sa lo wo tu na god na sa sui lo the kini ubam ma sni kini ta ni ku ma dai na thon ku mi tong the ma sai hai ani re sa khwang su mai emle ni gong tang lo the la keng gai mai gan se sa lo du the mai mi tung sars khang ram gai mai pai na kuma ti lo mai pu the kuma jang kri na tan gai mana mi tung mung thu gang tang lo ni na de tna gong tang lo na la keng gai mai sa lo mai khang tni kuma mai bam masni kuma mai goi na ho ko thon ku lo mai tung thai thuk basna sai hai Ram Emmanuel Baptist Church thang rikai mai New Region mai ni tong associate pastor tong team kaniu tani kuma kangan ma dai na thon ku me tong the taw gan hai ngai gan su me jang kre pai na tan tin na bang kun the kuma me so dik khat na su kup na lung na bam ti me tho mi kup me tong tan don goi de gal lo na mi tong mung ko hai kai tang lo na mi goi na zau hau sam lo na kalum sam lo ni na de tna kai tang lo da ba mi khang ta kuma ngan ma na da na thon ku mi tong e kniu hai ani tong church khang pai na do lo mi tong church akhat re ta ka mai tong gan ko kniu ri na aniu lao na ba mi tong IBC sun ba mi tong gan kho kai na pai na khang drama tri lao tra aniu khang sian dui kniu ri na teli gong lo mai ta kat na si la mangan la kaniu ani tong church khang ti lo na kaniu ri na ti tan thau lo ba mi ai ni zen mai Emmanuel Baptist Church kha re ma hi kuma ai thon ku lo ni mi tong e ma sai ngan hai kaniu ka gan khau son mai thana gong Baptist Church khang hoi nai lo na ba me tum he ani lung gai mi te
หอยนี่หอยในโลนะบ่แม่หอยได้รับมาไม่ตวงกะนิ้วตวงนิ่งติงดินะมีกุมนะบ่แม่ตรงล้วนเขาตานี่ไทยก้อยสุยนี่นะเด้ตมเขาไทยซ้ำใส่ลงไม่ตรง church ขัดเทอันนี้งังบ่มาขัดเรตมให้กุมาอายกุมาซาลนี่ไม่ตรงเทกะนิ้วตรงทีมตะกังานมาทนกูเทกะนิ้วตรง ministry ให้บุญตานมิสุดิโตเราก็เลยเสียมไอ้นะลาเต้านะมีขังสองไกรันไม่ตรงตานกุมาตานนะบันดกนิโตกตั้งทางนี้ส่วนไม่ตรง church เลยมุเล่าไม่ตรงมักนะตะก็ไม่กันกูกายนะตาเล่าไม่กุมนะตานสุยรัลเราเดโรตมนี่กุมาพาสเตอร์ก็กุมาเซงหวยเหล่านี้ไม่ตรงเทกนี่ตรงตัดดันไม่ตรงเซงวันของงานเราก็ไม่ใช่ยามบูไม่ตะกุมาที่เราไม่สุดที่โตตรงชาลนี้เทก็มาใส่นิ้วสีนาเทตัวมันสิมาเดอร์ซาร์เทตัวนั้นใส่ให้นี่เราก็ตรงกายทันกูไม่ตรงตานที่ตานเทกูไม่ตรงกับบรันช์คนนี้นะกวางเราเทนี่ตรงพาสเตอร์ตรงทีมกวางเราเทกันนี่ตรงคอลเลกส์ก็กวางเราเทมีก้อยนักกวางเรานะcái cái này mới gọi tại tan cái rồi cái sắm đâu thế branches gọi tập bài nó đại nó thôi cũng mình tông thế cũng mình sẽ cái nhiều bạn xin kêu nè cũng là tan là bấm đắc khô quang đâm mình tông gần cái này khai khang mi cũng mình tông đuôn này mình tông gầnเขาcái tiêu cái nè khai khang cooperation thì cái nè bấm đắc khô nó nhiều quang tăng lắm mấy không ta cũng một thôi cũng thế bây giờ lo ní mình tông thế thúc bây giờ nó sai hay diễn mấy lụ gọi cái nhiều ta mi tông church kai than ku mi tong khoi nang niu guang tang lo na nang niu tong thuk mi tong ra swai mi tong church khang hai kat gu lo na ro tro ta na lu goi gong sei na gong lo na sai to ka niu tong ra swai hoi nai lo mi tong pan rồi mi tong church hai bu meng khao khadi hak sang khao dai thau na lung pani the mi lung gai mi nai the nang niu tong ra swai pan kore nai khat khang dai pan naลุงน่ะบ่มปนิเทนังนิวตอเฮตันสิทธิ์มีตรงกันเทคริสต์มาสนะกุมเอเซมเพลกุมบัมสิตังไงภาพมันนะไอบัมโลดุมีตรงซาร์สดิงเอตนะวางตังเรานะก็ลุมเราไม่ขังตะกุมมาทวนกูเทใส่ให้กันนิวไว้กองเรานี่ไม่ไปนั่นไหนเออันนี้คนนี้โฟนสุกังมีตรงเทกุมไม่สดกิกกุมก็กันเดน่าดุนั่นจะมีทอคริสต์มาสกันให้วางเรานี่สิวางเรางั้นมันนะดินัดลุงนิวไม่เหมือนกันเสกนายแต่บ่ไม่มีแต่นิวตรงรำส่วนนี้กูไม่สดกี่นิวนี่เต้าหน้านนกระแป้งกระแสงทุตัดตลอดกันนิววางนั้นไม่คำตอนนี้นิวสักเราตัวมีตรงงานเขากันนิวนั้นนี่มีกูไม่ตรงเขาไงสวยยำลาเต้าซ้ำนี่มีตรงตานแต่กูมันนายไม่แรงคนนั้นมีกูไม่ตรงให้กูมาสุเราแต่ละเทนิวลุงหนอนเราเลยโทตัวไม่คนนี้กูมาซาโลนี่ไม่ตรงไทยใส่ให้นรับมาแค่นี่ตรงไก่หลวงเขาไปนะคุณมาสุบะเมนี่นายเทยุดกว่ายูแมนไซตี้กว่าแก่นายมีกว่าให้มีตรงซาร์สนะตาเล่าคังซาเล่าคังแก่นายมีกว่าซาเล่ามีตรงงานเขาพอเฮตเล่ามีตรงมันไปนะสุสีเล่าเทลังดีมีตรงตันสีนะตาเล่าเทร้องก้อยนักกายมีตรงตันให้คัดนัดเดย์อันนี้ societies บายบังสินะอันนี้ตรงไก่หลวงเขาปัดนะบังมีคัดนัดเดย์ทำไมตรงล้วนก็ได้สักควงสุไม่ไปกันสู้กันเท่านั้นอันนี้บายไม่ใส่ยุดตวงอุเมนไซตี้ตวงTSUมีกุมีก้อยเด็ดกว่านะมากูซีเรานะสุเราไม่ขังตาก็มาคุมีตีก้อยแบกทั้งนี้ก็มาทนกูไม่ดับตรงไทยมาใส่ให้เจียนไม่เป่ากระจัดสามีกันเขาเป่ากันงำลงกระกายให้ไปนะนี่ตัวสาสตะกระเตียมเท่าล้มไม่ตรงกายคนละขาดไทยเดินร่ำมีกันเขาใจเท่าล้มไม่ตรงกายคนละขาดไทยรับเวนะให้กบำบายนะบำเสพวรพุ่งแล้วนะลุนนะบำไม่ตรงกายคนละขาดเรใส่ในไก่ตังมาแค่ไก่ตังเราเรียนตัวไก่สุยนี้ตรงเทก็ไม่สดเป่าสากันกุ้มปุ้มเขากองตังสังไม่ตรงนายนะบำไม่แรงกองตังมาแค่ตัวบำเทนั่งเหนียวตาเราไม่ตรงพี่ใจอันเหนียวตรงเชิร์ชอันเหนียวคอมมิตี้เลยตาเรามาแค่ก็ไม่สดเกิดดำเราไม่รากวางก่าทุบบำไม่ปูไทยตาเราบำไม่ตรงสวดใจเราเรสยมง่ายไหมก็มาที่เราไปดูโทษทำไมให้มาดูนักสำรับนักสารเรานี่ไม่ตรงแท้ใส่กระดาษได้ทวนกูเรากันเทกูไม่สดทวนกูเรานี่ไม่คัดคำไม่เขานี่เสียนไม่ใส่ไม่ตรงกายให้กระสีกระใส่มาขังนี่ตรงอาร์คิเทคต์นะว่าไม่กระจัดสามีกันเป่ากินไม่ไปนะ
สุยๆเลยเฮาไกนี่ไม่คังตันสุยเลยติบนี่ไม่คังกำไมเลยสุยๆเลยเสียนดุยเสียลันกุลนักคังพายแล้วนะตะบอยชุนะซุมมีตรงรำไงกังมันก็สังตันสุยนะท่าเลยมีตรงพีเรียใส่มีกุมีตรงติบเรียมีตรงกายเฮาไกก็ไม่คงกายตันเต่าหนบ่มีตรงดิ่งตรงตันโดนก็ให้เขาระกอนสยามบูไม่ที่เรานะนิ่งติงปุ่มตันกายไหมมีคำทรงบูไม่ได้ตันบรรณาระกอนคริสเตียมลาเต่ามีปุ่มสุนัขสบวนปุ่มสุนัขลุงบังวันนี้ว่าเหมือนมาสาเหล่านี้มีตรงแท้ใส่ให้นี่เสียนใหม่ใส่เกมราเมนนี่ไก่หนับบำเทกันนี่ว่านี่เดินราหลักเทไปนะใส่ในประเด็นเจนสุกันเทมาเดินราหลักนะบ่มีกวยแต่ก็มาทวนกู้มีตรงเทมีกวยน่ารักว่าจันคนแข่งสำโลบ่มีตรงเทนั่งนิ้วขังนิ้วจ้าสีดำกายไม่ตีลงงามัสนี่นั่งนิ้วตาเราไม่ตรงพีไตเราบอกเราเสียมขึ้นมาตีเราไม่สุดที่โทษทำไมขึ้นมาสาเหล่านี้มีตรงเทน่าไก่นะยังแจงำใส่ซาวตรงชินนะบ่มีกระตรงบ้านคนชินนะบ่มีตรงเทนิ้วไทยตั้งน้องไม้เฮาตั้งน้องไม้กระเสียมตั้งน้องไม้กวยแต่กวางกระเสียมเราหน่อยมีตรงปรามลุ่นเลยเฮาไอ้ตีเฮาไอ้เรานะบ่มีตรงเทไปนะทวนกูเทมีกุมไม่ตรงตานให้บูนะตานนะนิ่งติงปุ่มตันนายนะรากงตรงหิมขังมีกุมมีตันสุยนะตานนะบังปนิโวตัวกุมาสาเหล่านี้มีตรงเทอันนั้นเรามาเกใส่กระบำบ่ายทรารำลงบาทเลยตะบุยทุเรนบ่ายไม่ไปนักวังเลยไอ้เหล่าสุมาแจงใครซาตังส่วนตังไทยมั้ยกุมาได้สุดกิจไม่ไหวนะลุงหนูเราเรียวไม่เหล่าตนะเทจะซาไทยส่วนไทยมันไม่ตรงไปนั่นนายตนะเทกุมไปแจงใครเราบ่อยนักกายไหมอันนี้เขากวางนะตาเราส่วนขาเราไม่ตรงกวยแต่อันนี้ตังรอยตังเราหมกให้กูไม่สดกันนั่นนี่สิ้นมีตรงนายนะบางสิ่งมีตรงมุงให้กวางตังเรามุงหนุ่มหมกให้ตัวไม่ตรงล้วนให้ทุกดอกกวางตังเราไม่ขังตาไอ้กระสันอาคัดสาตังงามมาบางสิ่งไม่กวยนะแต่อันนี้กูมีตีเบียกทางในทนกูเว้ยตัวให้กูมาไม่กวยนะเขาสาเหล่านี้มีตรงไหมอันนั้นไม่กล้าดอกสากัดเราไม่ไหนใส่ลุ่นหุ่นไอ้กล้าดอกนั่งนิ้วตรงกายปอดกายไม่ที่เราไม่ต่อไอ้ทนกูกาเราเทสากัดเราเทใส่มีคนให้ดิ่งเรานะบ่มีให้ยันไม่ลุนนเลยนะตานสุยนะตาเราไม่ตรงแท้มุนนิดสุยนะสุลมให้กันอยู่ตรงเลยเทก็นะใส่มินรำมาเกยันไม่ไก่นาไก่รีงามเลยนี่มีกุไม่ตรงโพเดียมขัดให้ไม่กระเสียบเราไม่ตรงแท้ก็ไม่งามเลยแต่กระเสียบเรานะบ่ไม่ไปนะทนกูเว้ลูดนนน้องนี่ตรงสวยยำให้มีเขาเห็นลาเต่าน่ะลงไปในเทมันใช่อันนี้สุนคนน้อยเทนั่นเนี่ยตานตะลมนั่นเนี่ยตานลมตะเจ้านะอันนี้นี่นั่นเนี่ยของคอยไหนนะบางปนี้มาสาเหล่านี้ไม่ตรงเทใส่กันนั้นนี่ไม่กุบไม่ตรงไปนะตาเรานะบางดิ่งเทใส่ก็ไม่อายไม่ทกตาเรานี่นะเทเดี๋ยวลงดิ่งได้นะไปนะตาเราเทมีกุบมีกวยให้อันนี้กูมีตีกวยเลยเนี่ยรับง่ายไม่ขังเราดังงั้นมาแค่แต่กี้เราก็ต้องสวยยำบูไล่ไม่ได้เอามาตีเราไปดูโทษทำไมให้กูมาสาเราไม่ตรงไทยใส่ตรงมุงให้ดินนักขัดทุกไม่ไหวนะลุงเหนียวมาเดิมเททำไมแต่กูมาเฮาเทกระแจงทุกคริสต์มาสเสนาเทกระตานเตาเหตุนายนะบำเทใส่ติดนั่นเนียนไม่เทกระกงกันให้ไม่ไหวนะลุงก็จะเจ้าไม่ตรงกันไปนักกระตัวว่าไม่แต่อันนี้เฮาเทอันนี้ทนกูเราตั้งนี่ไม่แต่นายไม่แจงไปไม่ไหวนะเขากูมาสาดาวเราไม่ตรงเทใส่ให้กวางน้ำบำไก่ไม่ให้จูเป็นนักไก่ให้เราก็ต้องสยามลาเต้านะปันตีนุ่งสิงนะสูบไม่นุ่งไม่หมักนะเราก็ต้องสยามลาเต้าไม่ต้องปันตีไก่สุนัขลุงน้ำบำคนนิ้วโต้ตัวไม่ต้องให้ไอ้สาไทยมักสนี้ทนกูไม่ต้องรักษาให้กูมาสาเหล่านี้ไม่ต้องแท้มาเต้าขับไม่เข้านี่เรื่องไหมนี่ตรงเท้าเป้าขังอันนี้กูมีที่เบียกทั้งเลยเราคัดสิที่เราขมาเกยติก็ขังกระติดน้ำไม่ตรงตานให้กูมาตาลุนี้นั่นน่ะตัวน่าแต่กูมาตีกองเราท่อนี่ตรงเท้าเป้านี่ตรงมินิสเตอร์ไทยมาตาคัดเท้าดิ่งเราขังกูมาตีไทยเราตรงไหนกายเทไอ
ลัดไกนี่นี่สัทไทยมาเคลาวสุมาแจงครินะตวนรีแม่จุนายนะบำนุเอสาตังมึงแม่จุนายนะบำนุเอไม่ก้อยนั่นตะกะไม่ไทยแล้วมังนะเททำไมเขาตะกอลอกโทไม่ก้อยนั่นตะระวังซันครินะทนกูเทกูมีตีเบียกทั้งเลยทำไมชาเราลอยมิสุนิเทไม่ก้อยทนกูเททวนกูเมลัดซาโลกันเมเลกะซาวมาอินบังมิลูสวนสำคัญฮิมได number 707 gan mi khau tan na praise and worship team tat la na khoi he gong lo tho lit su lo tho mi lu hai swan kai tam kan ni thai bam mera swai hai aram gangwan Zion Baptist Church and pastor ning tau rai kamai rena ai thau ding gala khe mi hi swan loi kan ni thai kamai rena bang mi chung ra swai te hoi nai lo de khang ko ma ti thai lo mi tong thaiมีไว้นักเท่าดิ่งเราคำละเขาคำไม่ดีแท้ไอ้ตรงไก่ไรแต่ดัดนัดแท้เนียนไก่ตัววิจารดีแท้ไม่ก้อยนะไม่บ้องก็แต่ก็มาตรงไกลละปูท้อลอยเทไม่ก้อยนะมาตะขัดกระรุมก็ทวนกูเทติงเก่าทางดินบ่ใหม่เจนไทยใหม่อันนี้ลุมเมรากวางนังไกไม่ปานเขาเลยอารัมธนากวางบัพติสาร์ตรงบิลดิ้งให้ก็หูนุ่งก็กันติ้งแสงนะตานเท้ารับเขาตัวนะไก่คนกระถอยไก่ลวงเขาพรมเริงมิสตรีนั้นของงานนะกระบูกระไซไม่ตวงคัดสนิติเรียวเรามันนะง่ายนะดวงเรานะอาศัยงานบิลดิ้งตรงนิวบิลดิ้งอินโนเวชันงานที่รวยน้ำมันขังตานั่งแต่การงานบางงานทนกูเทใส่ไม่ตวงพรมเริงง่ายหนุ่ยบ่ไม่ให้ไม่ตวงพรมเริงไม่นุนห้อยในรันในตวงปานคนรับมันนะเฮาเราไม่ไทยเราไม่กระถอยดีนะข
คันนี้ไกลไกลเล่าไกลไกลลวงไม่ตรงราสวยที่แม่นี่อันอยู่นิ่งเตาเว้ใส่ไม่ตรงพรมริงขังรวยนุขังรวยแต่นะได้คนกระทุยนะ contribution สุนะไกไม่เราไม่กะเขานายไม่สั่งพงปลนะโดยเฉลี่ยนบำเทใส่ไม่ตรงรวยแล้วไม่ตรงพรมริงให้กันนิวเขากระดันไม่ตรงไหนมีแต่กุมะใส่ไม่ตรงพรมริงให้นี่กระดันละนะกระแจงที่ซีมุไม่ตรงบุแมกระล้วนไม่เขาปันตีลุงเซงนะลุงไม่เขาลีดเดอร์กายไม่ทราบขังสารตรงดิกินบอดเขาพร้อมตรงเขาตาเหล่านี้ไม่ชาเหล่านี้ไม่กันนิวลุงนิ่งเขาหันไม่ตรงมังนะหูตะกุขังแต่ก็ว่าไม่ตาเหล่าดุขังนังเขาไปไหนไปตรงแต่มีนรับมาเกใส่ไม่ตรง dedication program ขังดูไม่น่าไม่ก็ไว้นะสารตรงแสงไม่ได้ไม่ไปนะกงบ่ไม่ไว้คนนี้อิมบูไม่ตรงไกนันไม่ได้ใส่ลุงนิ่งเขากระทันที่เราไม่ตะกมาอันนี้ไกทั้งอันนี้ไกคนพรมดิ่งทั้งตาเดินนะมีให้อันนี้ของเปลี่ยนมาเกอันนี้ไกไม่กระทันไม่ซ้ำให้มันใส่ปันตีของนายขังเดจะไม่ส่วนตานี้ไม่ปมกระทุยเขาที่ไหนแล้วคนนี้นังเขาไปไหนไปตรงแท้ทวนกูเทไม่ต้องมุงเว้ให้กะเฮารบไม่คนนักกลวยด้านนังไกนั่นต้องสวยแล้วไม่คันตากังงันมังทวนกูเทยิสูจันเขาเลยอาเมนinformation ไปตีโลดัดถวยตุมังนาเทโปรแกรมไม่ไว้ในสินบันเทตนะไม่ล้าไม่เตกตูตุไม่ตีนายเทไม่ให้ใกล้ไทยเวียกทั้งปะโลนี่นะเทกวยจันนายปุนีขารนายปุนีกวกจันนายปุนีก็มากระจาดไอเทมสั่งนายไม่ให้กระปุ่มเลยกระเกนายไม่กระกวยแต่ก็มาตุเล่ากันเทคุยแต่เกเปติตาตัวเราได้หรือท้อใส่เรียนร้านในมาเรียนซิงนะสมซิงเราตรงเทนี่เขาให้แต่ก็มันดาบตรีมีนายปุนีไทยไม่กวยนะก็มาใกล้ไทยเบียดทั้งคุยเฮเด็กตู้แต่สินสำเล่าคังกับการเรียนไกลไม่เลยก็เจ้านะให้ก็มามีตัวอินโฟเมชันให้คำนาทีไทยปัตตานีตรงไทยอีกก็มาแต่ชนกูไทย